na tha giang thar chin cầu se ni fa in na kham tu zul toa amani adong tiang an trai lai khoa dây na kalman a bồi pa kha zul cầu mùi nàng lê har nạc a lam an mu sak lai ama treo nàng ni na lam a treo tar lai thế se ram yal te kha a par tar di lai ral cha i mai lei a kal toa na tha ra thar chin cầu se ni fa i na kham tu zul toa amani adong tiang an trai lai lam a idin lâu in bồi pa kha zul cầu an phial mi nol pau chu khul rang in tua cầu an phial ti ga thau lo mai lấy ya kal tua Giêsu he kala chun nat lao khâu lai lao ral cha in mai lấy a kal tua na tha giang thar chin cầu se ni fa i na kham tu zul toa amani adong tiang an trai lai Kripa buni kandak cai liwa chon hi Chungkharkong family night Cawnpiaknak hi family night kan ti cha zan long kan hangi chuna kan hang baldawi zan deuh long kim han asi cha tu chun tu atu hi chu thanhem ngai deuh te in si se chon Cawnpiak tu kan sia te chungjong hi stay dang shim shim in Cawnpiak in an kan tlon mi sitika zartini hi hibantu kan kan han lawa chun apam tuk tia kan hu cha anma sia te Chungkharjong ni an chan an kan peki kan lom tak tak ti ka chim ka du e hiti hin hi byakti kan ratika hin kripa bu maza a zia maza ti kan rati ki ro shim shim loading minung panga prok te chwa zong a hin a hlok tak tak mi se chon pastor te pakhat boy pani talent akan pek mi cho pastor viate ti goning mo asilomi jong khabar chi ko se minung pakhat pani te jong ki kan tha chalo tha che ti kyum kholo pakhat pani jong ki tha tho tak takin chim se
pandemic เลียวอีออนไลน์ท้องทัชิมเลียวกันกันดีเลยปักขัดมันทุลกันปักขัดตะมันไลฟ์พัฒนาตุกันฟ้าเลยจงเก็บปัญญาองไลฟ์พัฒนาตุกันฟ้าจงปัญญาท้องทัชิมตุกันปักขัดกันปัดกันมาอุณหภูมิกันในช่างนี้เขามันโลเตงตุยตักกันชิมข้อข้าก็รอตุกนั่นโลซองกันท่าทุกข์ปักขัดนั่นซองกันท่าทุกข์ที่ชิมกันด้วยสุดท้ายตุยกันตำตุกที่ข้างฮิวิอาร์ตินี่หินการจนดิ้งมีฮิวิอาร์ตินุนักหิมอัปไลน์อุ่นตัวที่ข้าจนเหี่ยวบักกันเนี่ยเหี่ยวไหลที่กระไรกางไอตุกที่ข้าพุ่นชิมตากันดูจนการจันฮีชุนิตักจุดสิแทงไหลแล้วจันเล็บเป็นหิตยังเดี๋ยวจะที่จันเล็บกับปรุกละเชียวอินทอกทันนิ่งสิทธิกาขันมาเบลติจุการลักโลป้ามีจูตุประชาอินกันทอกีชุนจอข้าเตอร์อุสิโลจันกระทำตุกอจุไลที่กระรอฟอนชุนจอโลอาติเลอบูสิงหามอที่กระรอป้าอบูจุบุสิไลแล้วปัดเราเชียวอินประชาอินทอกอุสิโลเลนี่งอลุสิโลเลนี่เลประคัดกันละค่ะชุนจอบสิเซโลประคัดอินทอกนั่นสิโลปันฮีปักซิมลันประคัดเดลองเสถานกับที่กระรอฟอนสุดที่ก็เวียเรื่องนี้อีดินเองต้องปฏิทินกาแฟเลตินไฮดิ้งลูกหลักเองอีดินเองเปิดทานอุศิลาปัญหาองอลุศิลาปัญหาขึ้นชุนจ่อเอซิเซลาเวียกสวลตรงหามอจะตีขกรัวฟอนอามาเนี่ยดูนิ่งพวกกันกัลปิโกเซ่มั้งชุนจ่อเอซิทีเล่เอซิจนอดีตล้ออินกันเอทีเล่บอยพลังเฟนักสกอเซลาทิ้งเทย์บอลจนกาแฟพอดินดิ้งตอมปัตเตอร์โรสแล้วมีพอจงแรงอาเคนก็ไล่ที่ขาชิมตากพอคิมลักซองนั่นเองเขาเตมันก็ไล่ข้าเสียจนการทุดินนักจูบอยพลังเฟนักสกอเซโมเดี๋ยวจะที่อาจารย์กันงี้มีเฮอัตลอมจ้าอาเจตินดากันจ้ากันเทนเฮมข้อเดียวไล่ที่มีข้าดูฟ้าเดียวอินกันชิมจ้ากันสิใจพออินสิเสกันมันมีพอฮีบอยปัสสุนปานักจัตัวสิรำก็เสอีจังฟ้านักเตยกันดีลักกันดีตัวละปุ่มเปียกนักกันไงล่ะมั้งใบประจักษ์ละกันดีลักขจำนักกันไงล่ะจอนนักกันเปียจอละมั้งจอนนักกันเปียจอละจันการลักเตยจอนเปียกตัวนี้หากเต้นดูที่สิเลเต้นเสจนโซโลอันเทียดุนหาสิเลอดูมีพออันเทียคนหาเกมาติดาโลอินจนไปภาษากรีกไหลสัจำนักอิปุ่มเปียกนักกันไงดีอินจนนักกันเปียจนไล่ที่ข้ากับคนชิมตาดูมีสินี่ชนฮีอาสุงลอยตักมีสิกันมาท่าจังกันมาฟิมนักกันมาที่คนนักประคัดมันอาเตลโลปะเทียนลำฟอยนักสิมีน้องนี่ขวาจวนขันอดองนักเบียอังเกตุจูบอยป้าสิตุชนกันโปรแกรมตามอัตลินเตอร์ตูบอยป้าสินาลมนักเบียชิมุสลาอามาสุนปานักกันเปียกไหลใบพัชกเรียดีอินบอยป้าสุนปานักกันเปียกไหลกริฟ้าบุนีบอยป้าสุนปานักไซมันปานีบอยป้าสุนปานักกันเปียกไหลอธิอาจนออโตเมติกอินฮาเลลูยาวิสรีเอาสิมันก็ฮาเลลูยาวิสรีกันเอาเลยที่แค่ชิมที่เราบอยป้าสุนปานักกันเปียกไหลที่อาจนออโตเมติกอินอาการจังที่ข้าเทเจอุสิลาชุนอิตลักกันมันไล่มีจานเวียเตบอยปากกุดาเปียวเสจนออนไลน์นินอารามีเวียเตจ่าจงอ่ะตีโรลสิคนนังหาจ่าบอยปาสินัทจังมุสิจนตุชนจันทิยังไทยจิงจันทิยังกันโปรแกรมฮีเที่ยงเช้าสองอุสิลาเช้าไม่อัลคนนังหาอิปุ่มเปียกนักกันยินหาไลไปภาษาเกรตาไลนุปินหาboy patang I nanidor bantukin nan vale tang a idoru valen ha krini krifa bu adoti anunak apek bantukin nani zongni nanupi lekha nan don ha ok ase valeni nanupi lechu nan pum nani dot bantukin nan don ha la I nupi len ha ni nan vale chu nan mai zan halai
บอยปานิคชวนกันเปียกเปียกก็เสบอยปาสุนปานักเป็นกันจานบอยปากุดกันเปียกหาไรฮาเลลูยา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 บอยปากันปัจเจียนนามินทางทศกัณฐ์เสกันนิลมตุชิงชันtu zing boy pa na sermi ne sung loy ne thar ni a hi vialte na fale boy pa khri pa bu na ke shamaradin boy pa kan pathian ne biathiang chonding a kan pathian boy pa lein chung khar kong chonding a chan tha chan sung loy na kan pek cha kan nilam to sing shan boy pa Kansas City in boy pa kan pathian Karen City in na fale Reverend Enoch Pate di Chungkar na kan tha pyak na cha kan nilom ni zanzong a boy pa program boy khat kan mangchang tu choni boy pa program boy ni na kan pe chang lai boy pa nang ma kan som chang tharau kan som e kat pa na pa mur ka mangin boy pa kan pathian ne betak phuang lo boy pa kripa bu chunga mi pon chunga pung pak chenun nak chunga mun ma angai kho nang ha boy pa kan pathian mual angai kho nang ha nun theng tu boy pa chung khar theng tu nu vakar laga boy pa thir sining biate theng tu si in mi pum boy pa kan pathian kan ni thang nak asi kho nang ha kan dam nak asi kho nang ha ding cha a kan pathian boy pa hi kan program hi nang makuda kanin pegi boy pa thla chuan kan pek pek sham kautia kan som tu chun boy pa kan pathian kan man lai mi chan vialte hin ku da kan in pek zan tiang zong asi se thai jing tiang zong asi se hi na fale chung khar kan sina num chung vialte an phuan lai mi bia vialte le an te te khan nak vialte hi boy pa kan pathian mual ange i boy pa nu va kal laga chung khar lak chung khar chung a krifa bule mi pon chung a man ange i mual ange i boy pa kan pathian theng tu asi kho nang ha boy pa tha chu na kan pek pyak sham kautia kan som atang mi kan program vialte chunga boy bai nak phun skip chungin kan luatar lo boy pa na kut kan sampyak lo dai tin boy pa lung boy pa hangam te in boy pa kan pathian hi na bia chunga kan lut i chuti chun boy pa hi kan program atang mi via te hi pakhat chiu kan cha al hlok na ka si nun thleng tu si dam nak pe tu si kho nang ha thla chuan na kan pek pek sham ko tia kan som kan chan kan nun nak atang mi vial ten na kuda kan in pek nang ma sun par nak cha kan mang sham ko tia akan kham tu kan boy pa Jesu Kriminin nasina lom na he thla kan cham kan pap thiano amen kan thun halai sia chon chon piak tu kan som chol lai atim to mi viate kan dilak cha boy pani thla chona kan pek pek ko se amen hello masabik in sungloi tung mi chan boy pani kan ser piak kan pathian min thang tham ko se pathian chunga pakhanak bi kailo chon panina ka krifabu tron wo ngai tu pastor vialte chungsonga lunglom nak tampi ngai kan puji a song tu singan nakan telpi cha tha sang tampi kamu chen ti mi ka ban simdu chon chan peng thong thar ngai tu nan dilak chungsonga lunglom nak tampi kanei online kan telpi tu nan dilak chungsonga lunglom nak tampi kanei tu chuna nu leva kong boy panin Bible ni akan chon piak mi nuwa kong kau pi kan ruati na lai nuwa kong tia hen wan chim te ka lai mi ke lai hol ka mang cha mo kan ma lai mi thlok deu a hen chin wan te ko se lai mi cho wan bi deu so lai kan chin mi phun thlok chunga hen pa deu ni hen pa ka si cha nupi ka thit hau kan nupi chu kanola ngai lai kanupi si cha fa ka shin piak lai ina rola ka chun piak lai inna ka thien piak lai tia chu ban tuk in nupi le chu
กันมาปัสเลจะกันดุนิงอินเสทุดเสตวนเสตีลงเฮอุกบักอิอุกอิอาณาบักอินปาเลนินุปีเลตัมปีเฮช่วยกันนิติไล่ปากันไมซ์เซตกันติไลจอมจุลกานั้นนี่เราเพย์โซนั้นสิตุกเลียมไหลเราเกยจานกันชิมบังมีพุนดังกันมาชินมีพุนมันอาเห็นเชียวคัดปาเลโจอันนุปีเลอันเนกโคนิงเลอันนุปีเลใจอันเรลเรานิงกำหุติกาเห็นกันไอเชียตักเฮปากสีจาก็กุมอัดลิงจังจ่าเห็นนุปีเงยพุงสีที่บรรทุกอินหอยนี่นุปีเงยรวงกันในเวทีขันรวยจุดที่โจนอพุงบรรทุกเมียไอรัวมีอันต่ำตุกลายมีลักษณะปะเทียนนินอชิมนิงเตนนูเลวาอสุลัมตักตักฮีอันเฟียนเลวติกาวอลเลย์จงอาเห็นปะเทียนนินนูเลวาเตอร์นาตีชุงคารักันเป็กนาสุลัมอันเป็มตีเลวติกานุนโนมีมันทบนำนาอันเตตีเลวายในเชียจังฟักตักตักฮีอันเซมาจะตุซินตุชุนโมจานกันในจุงไบเบิลนี่นะกันจนเปียกมีปะเทียนนิดอชิมีนูเลวากงเตียโรตีนาอุเสโรดิงตัมปีอาอุมีจนดิงตัมปีอุมีไบเบิลจุงคำนากงซองจนดิงอาอุมทางชนากงซองเปกนักนุนกง leadership กง ministry mission เดียนตัวนิงจังปอล pastor ดินมุนิเซตินาคริฟาวกันช่วยเลยที่บรรทุกจนดิงตัมปีอุมีละกาตุชุนฮีนูเลวากงเตคิก้าวปีนกันรวดตีนาไหลจนลายมีละกะกันอูเลกันปาเลปอซองนี่อันชิมตุกรัวเราอินกำหุงไอนูเลวากงนี่อันเฮชิมเกาไลน์สมัยสลเกยมากระเทยเราตรงสินะกระเทยโตกะตูชันจูออนไลน์ชันสีอินเทอร์เน็ตชันสีเกยซองเอานี่น่าจะทงท้าอันเอาปีโต้ตีมีเกยมากระสีโคโตเตอินกันเลียไลตัวนี้ก็ง่ายเวตัวนี้นูวากงเฮมจุดลูกปีอินกันมาประเทศที่ตรวจตู้บอลนี่กันเอาปีมีอัตโนมัติรัวที่อาเคนเกี่ยบมูนิงสิกับปะจงสิโคเมนใจคลุกอินนูเลวาฮีอาเบปีเซียตูชนะกันรัวตีน่าเลยมอมประเทศนี้ชิมมีนูวากงตีเดียวกันต่างตาบรรทุกเต็มบรรรัวอุสิล้อตีนกันรัวตีน่าเลยมอมประเทศนี้ชิมมีนูวากงตีกันรัวตีน่าเลยนูเลวากงนักนักจะมีเลี้ยงอินกับวันชับยักไหลนักครัวจงหาเตไหลเกยจงกระเฟียนหานะฮินูวากงเฮนูวาเฮจุเลตีที่เต็งขวาวันสักตีฟ้าวันงี้จะติดจนมึงขัดเตะขวาสักตีบรรทุกเมนาขันนักรัวต้นบรรทุกรัวเวกนายขันนักอินอัทุกยุกมีนูเลวาทิดมีตีตรมีปะเทียนติดมีข้ากับวันเฟียนนูจนอลาวจงกลาวเวโอ้ฮิตลุกมอมนูเลวาการอารักแบบปีติมีกับวันเฟียนนัวบอยปานินอากันติดเปียมีเกยมาจ่าสิเสนังมาจ่าสิเสจูกันติดโคนักดิ่งจ่าเห็นนูวากองกันเฟียนมาสาตาลาวาจอนนูเลวาการละกะปะเทียนดุนิงเตอินกันนุนมาสาลาวาจอนอาเจตินมันอินปะเทียนนินอชิมีทาราวขานุนนุตลิงปัตลิงนัจันเขาบัลไลเราเพียงไม่ที่พูดที่กับวันเชื่อมไลไบเบิลเฟียงตุกีงักเชียบันตุกินสีนิงบอยปานีอันกันตุสักเปียกเราถ้าเราเลยนุตลิงปัตลิงสีนิงอันกันตุสักเปียกอัลลัมกิปินทางนาเสตีอันกันตุสักเปียกนุตลิงปัตลิงที่เบียฟังเตะเฮคือจะก็อวดตุกอารมณ์จูปัตลิงนุตลิงที่มีเฮอัลลัมกิบอินกิดนุลงอาคันนุตลิงปัตลิงที่เอาโคสิจอฮิติกวันเชื่อมไลเชี่ยวขัดจูตาชนะถ้าเราเลยจามันอเปียงทาร์เจียมีจิวเห็นเชี่ยวขัดจูถ้าจำนุนเลยอันวันนี้เป็นตักตุกอัฐาเราก็ติดดูนักสอัฐาตัวกูนั่นถ้าจำอันตรงตุกนายขัดเลยปะเทียนเบียค่ะไทยออกตุกันไทยหวยเราไบเบิลเรลนุนอันท่าเดียร์หวยข้าพเจ้าเขาจูเชี่ยวขัดจูไบเบิลเรียนอันทงตุกไบเบิลอันสตาดีตุกเขาอภิยอันตีตุกนายขัดเลยเทียงทาราวหอยกลมนางนุนค่ะอันท่าเดียร์หวยเชี่ยวขัดจูท
ทั้งท่านนักเลียอันตุยตุอันนี้เบตักตุกเอาหน่ายมิชชันเรียนตัวนักเลียอันท่าเดียร์หอยมาจากปัตลิงที่มีจูกับขัดลงอีทองเรียงมังอินขัดเลยท่าสังเดียร์ขี้ปัตลิงสิริเราอัลลัมกิบอินคิดนูลงอาคันปัตลิงนุตลิงที่เอาเสฮาเลลูยาจุลกาคันเกย์พาสตอร์ก็สิจ่าเข็นพาสตอร์ดินมันบิอาวันชิมเสลโลเกย์มาบรรทุกอินปัทเทียนเรียนตัวอันตัมปีพาสตอร์ปอลคริฟฟาบูช่วยอันเทียมตุกอันฟิมอันเทยอันโจลจังโคนายช่วยตุท่าพาสตอร์ตัมปีจูอินชุงคาระนุปีเลโดดอันเทียมหอยเราจะบรรทุกจูปัตลิงที่เอาข้อสลายโม no ปัตลิงนุตลิงที่มีจูอัลลัมกิบอินกิดนูลงอาคันปัตลิงนุตลิงเดียปอยปานเนชิมิสิเจอมาจากอัลลัมกิบอินกันลูซิมิคริเลียทันดิงะกันปะเทียนี่อาการดูสักเปียงมิสิฮาเลลูยากับขัดลงอินอ่างะเรานักอวดนักเลยลงอินอ่างะเราชิมดูมิจูทางทัที่นักอวดทุกจ้าทางทันนักเลยลงครับบวยปีจานเป็กเบปีอารวยฮิกาเลยอะปะเทียนให้คอยกบขัดจำนุนได้ทำสองอ่างะไปเลยแล้วกเวบรรทุกินขัดจำอวดทุกเมื่อสิขัดจำเลยลงที่ทองเรียงมังอินปะเทียนเบียเทนักเลยอะท่าจางเดรสองอ่างะไปเลยแล้วเชื่อว่าจุคริฟาบัวเบตักไงตรงนี้ชุงขาระได้ทำมีชุงขาระจานเปโคโลมีนูปาอันตัมปีจุมาจากอัลลัมกิปินกันคลินนูลงอัลลัมกิปินเบลานซ์อสินูลงนุตลิงปัตลิงดิร์มันนี่กันผ่านเตลัยจุลกะกันนี่ลายมีเกยกับหูโตกับหูนิงกาเฟียนนิงอาจอนนูเลวาการละกาเห็นกันได้ทามีงัดออกตัวกันงัดเราวิเบตักออกตัวกันนี่เบตักเราคริฟาบุกงกันนี่เบตักรำเลมีพุนจากกันนี่เบตักนายนูวาจาไอเบตักมีกันตรงตุจุจ้าไปดูสะเตอินชุนคาระนูเลวาการละกะโรคระนักอารักพันเช่นอัลลัมกิปินอัทังโชมีคราวเลยอะสิเวจังนาวสิฮาเลลูยานาอวรมีลำลงหิมอจุไลเจตีมีฮิเปียมาสบิกะขันชิมกับบันดูมิสิจุจ้านุตลิงปัตลิงตีมีจูอัลลัมกิปินใจจงเวลเตอะอัจฉมบ่าวเรามีค่ะปัตลิงอันที่มิเสนุตลิงอันที่มิเสปัทเทียนนิดเทียงคราวนิดใจจงเวลเตอะชัมบ่าวเรามีอะไรเจนนูเลวากาลกะอามานี่อัศรนิ่งอินเลยอามานี่อัชิมนิ่งอินปัทเทียนดูนิ่งเตอินหอยก้มนุนอังันดำมีอีหอยก้มน่ะอีเปะไลนักในมีนูเลวาสีดิงะบอยปานี่อันดูสับเปียกันปัทเทียนมินทางทำกูเสจู่ๆออโตเมติกอินอัดจังไหลเรานางมานิดนางฮัลเอร์มีอาไลนจุดงาดิงมีนจุดเอร์มีลำอาอีจนนเชียลงาดิงมีส่งเตลัยคำนักฮีบอยปลิกับเป็นอาการเปกกันฮัลเจียมีฟรีตักเป็นอาการเปกนายนูปอชัวมีฟ้าปกปนี่ออโตเมติกคำนักอันมูเรานั่นไทยเจียเขาคริกองทองช้าอันเทมาใสอันเทมีคำนักทองช้าค่ะอันซุบอียิสุคริกอันเจ้าลานูลงคำนักมูเลยจูสลามจูเวปันตุกินนูเลวาการสงอังันดามินูวาหอยกมนาอิเปตไลนะชุนคาร์วันรำกันสีโคนาดิงาจนกันเชียลงาดิงมีกันจุดงาดิงมีมีกันเทงาดิงมีสองเวจนละกันนูวากงฮีปอยปานี่ใจตินาชิมติมีกาวปีกันรวดดีเลยเจเนซินกันทองปีเลยมาเจเนซิอังันประคัดวันกาวเปียกลองเจเนซิอังันประคัดชุงเรียลนักตูโจมุนสรีอาคันกับวันอินเจ้าปีไลจ่าคันเจ้าตัววันกับเจ้าปีโลเกมาตุนินอเมจุซัดที่กับวันชิมไหลนักเจ้าปีเตไหลจุนหัวนูวากงเฮเปตไหลเอ็นบอยปานินจะเทียงชุงใจตินากันชนเปียกตีมีกันรัวตีไหลจุดจุนนังหักนักทองอินปะเทียนินอดุมีนุตลิงปัตลิงคราวข้าชินนี้ชุนคาร์วันรำนูเลวาการละกาโดนนักเลนมีชุนคาระนันสังเตไหลมอมนาซีข้ากับวันศุกร์ชุนไหลตัวกันชนเปียกไหลดิมีอัตลางตาประคันนูประคันอาการหลักเตียดิดออกชามิจานเตียมินิตปังงามมินิตประชามดิดจานเตียกับวันเปียกเตไหล
จนตัวนายปาสตอร์ปานิทองทันบังอาทันเจียบันตุอินนาซีปนีเตียงตุจานกันนี่จ้าเกี่ยมันก็วันโซชุนเลี้ยงมังเตลัยเฮร์นิงเตนดินจากกันเปกปัดเตลัยที่นั่นท่าบาเดียวเตียกับวันมุเสียจนอดีตนาจกันเดียร์เตลัยสลาวเลยเอ็กซ์ไซส์นาจกันตัวปีเตลัยชุนนาไทยชานาจกันตัวปีไหลนั่นนี่กันโซอาเห็นตัวบรรทุกโจมเปียกนักอารักราเดียวมีบอลที่โจอาจามฮาลเดียวมีเละปะเทียนเบียอดูเดียวมีนั่นสิติกะขันจุดลกปีนขับรรทุกง่ายๆวันนี้เอ็กซ์ไซส์ตัวเดียวจะหาวตุกอินกับหูเหลี่ยมแล้วครูเซก็ตัวโตนะเห็นคุยกับคริฟาบูโปเฮอันเซปะตอนนั้นมาตอนนั้นไทยปากนั้นไทยเลี้ยงมังโกไรก็จะมีจบนั้นคริฟาบูต้องเสมียนไรครูเซกันในนาไรที่ให้วันเงียบเป็นว่าอัดชวกต้นมีเมนูเห็นชวกอัดชวกเป้งมีปอลเห็นชวกชวกบัลเลี้ยมเรามีจะชวกเวเลี้ยมเราสลองว่าตำเดียวให้สิบเบียเสมอสิกติเบียเสและตุตันซองให้จุดเทียมเลยสินั้นกระทาเช็ดเราหนักและไก่ลบหนักจบตุกันฉันฮีมีเดียฉันนั่นสิจังติกาเห็นปุลปีประคัดฮีวลัยปุ่มปีนี่ชมเสนั่นมาอารักการามีนักมันนี่ออนไลน์ง่ายมีอันตำคบเมนรัวอันตำเมนไหลก็รัวไปจนออนไลน์จังเจียมีจนอัตลาวเลียมตีเราเชื่อว่าจนดูนักโซนแต่ข้าอันหลักอันท่าทันติกาเห็นนั่นมาคริฟาบูนักมันนี่บูดังอันล็อกสุดเลยติกาผ่านเดียวเอาต้นจุกขบันตุกเตะกี้แล้วมาจาก global online ชมชันกันสัจจากเห็นที่กายอารามีลงสลาวเปียกชิมติกาเห็นนางมาเท่งมังนัสนากันโซดูมีสลาวอินซาปีหัวบินมีพุนหัวบินเปียกชิมมีกระโจนเปียกที่มีสองที่วันกับเฟียนเจียดิงาขันวันกับเฟียนเปียกดิงาขันกับวันชิมดูมีเสมอเสร็จแล้วนี่อังานประคัดชงเสรนากงเห็นนิคัดนักจุดเสรนินักจุดเสรที่ยังปะเทียนชิมีนี่นักนี่ทุ่มนักนี่ลีนักวันเลเวลอัสเซอร์ดีอินบอยป้าจูไอโลมที่มีอัชิมีบอยป้าอลุงสีที่มีเบียน้ำหูเลี้ยงมังไลเรียลนักภาษาวันเดียวปีมันล้ออามาสบิงเรียนนักภาษาจู่ๆอามินาวันวอลเลย์อัสเออปุ่มเตอร์มีตีจูริลีที่อาตีวันเลเวลอัสนักของโมอัตัวมีข้าอาโจอีอลุงอสีเต็มปะเทียนินอัสเซอร์มีข้าอาโจติกาอลุงอสีversion ดังอาจนอารมณ์อัฐากอลฮอลิจนก้าวไปเมื่อฮอลิจน very good ที่ขันอาชิมอัสเซอร์มีข้าอาโจอีอัฐาทีวันเลเวลเซอร์นัวอัฐาทีจุดเรื่องนั้นเล่นนี่จุดจะอาจนว่าเลยจงอาจนทิ้งรำอพุนอันเขาโรลวุยมีโรลกุงนาเลไทยอัตลายมีทิ้งกุงนาอันซิมปัจเจียนินอตัวมีจูอาโจอีอลุงอสีเดียชิมทานว่าเลยสนัวทิ้งกุงในไทยเจสนัวอลุงอารมณ์อัฐาเดียชิมทานจุเรลน่ะใครเรียดข้าวันกระโจปีทานมันอัฐาอลุงอสีติมเบียฟังแต่กับวันชั่วปีมิสิมเรลน่ะใครเรียดตาชุนเลซานอุกตูนาดิงเลเจียวนักเลมุยนักอัเทนตูนาดิงอัจฉริยะนาอัตัวมีข้าอาโจอีอลุงอสีอธิษฐานนี่เลขาปาอาร์ฟีพอลเซมนัวขันชุนซานเทนตูข้าชุนซานเซมนัวอัฐาอธิษฐานจนเรื่องนักกุเลขัดตาวันกระโจปีฐานล้อจนแต่จนปะเทียนนี่จนริลีชุงีอาอุมมีสรัมตีนุงปีปีเลติลักอีอัตลอนมีทิลนุงอพุนเลว่าอพุนข้าอาเซรนาอัตัวมีข้าอาโจอีอลุงอสีอธิษฐานสรัมว่างาอัสดีนัวบอยปานี่อัฐาอลุงอสีที่อาชิมทานเรื่องนักกุเลงอาจุดเทียบมีหลังตัดทานจุดจนอินจุดสติลอพุนเลรำลักสรัมอพุนอเมเฮอังันเฮอัสรนาอัตัวมีข้าอาโจอีอลุงอสีอัตัวมีข้าอาโจอีอลุงอสีวันศุกร์ล้อวันเลวเลยอัสเซอร์สินสรัมวิลเตอัสเซอร์ดีปปวาเคนอลุงอสีอัฐาอติเพียงสลามอเซอร์ดิงมีวิลเตไอติมีปะเทียนีอัสเซอร์ดีนัวเรลนาคุลเลโรกาฮิตินปะเทียนีชิมจนปะเทียนีจุดตูจูมินุงกเซอร์จังนาไลกันมามุยอันเกนไลกันมาเฮกันเอโลไลงาสนาเซวานสนาเซอินจูสติลสนาเซรัมลักีเอามิสรัมอเมเฮอังันเฮสนาเซอันอุกดีลายที่อาทิมอตูจูมินุงกันเซอร์นาลายที่อาทิมจุดที่การนั้นฮัลเจียบันดุปะเทียนินอาดัมเซอร์
Adam aseri minung aser diin achimi biaka hitin se Genesis angan pani rel nak hleriata Genesis angan pani rel nak hleriat apong te si cha von real ti usi Bible ken mi vel ni mong chon boy pa ni cho mi pa ama long a hi athalo hoi bom tu kaser piak lai ati kailom ni le thapa aser nuwa vale aser nuwa vale ngale saram aser di po in atha alung asimi pathianin mi pa aser di le changkain atha atimo atha lo ate ha sedente atha atimo atha lo ate mi pa kha ama lo om chu atha lo na pong umi van chip nang ma lo umi atha bal lai lo van ti ta selo mo chu ke ma ka idea selo mo sia David dum ran mer chol le ma long hi atha bak lo te pathian palen a minung hi pakhat long ding a atit mi asalo ma te long I chol chang ma te long I zuam atit mi chuti pathian tin mi chunga an siti lawa cha pe mi pa hi ama long him athalo tia pathian nin Adam cha anan hal chem se ko cho nupi aser piaki ama pathianin wedding atua piak ko si atu chan hol mo thit na atua piak ama panin la ta tha ku ta si thachua na ape hallelujah thachua pek mi biang mandel pita lai mo Genesis angan pakhat rel na kulle riathi vandel man pathian ni thachua pek na Adam le Eve kha kulle sri vandel thok lo ko si chu ti chun pathian ni minung chu ama mui lo in aser minung chu pathian mui in aser na mi pale minu kha aser na thachua na apek na I te fa tampin ngei ulo nan te fa chu volei chung khozakip a khatna se chon anni ni volei chu ukna se angan he andi lak chung I nol ngei na kan pek na ati kailom pathian ni mi pa chu ama long I atha lo ati thildang vialte aser di le changkan atha ati alung asi ai lom tu pathian ni khin Adam aser di ama long tha lo ti cha nupi aser piak nu aser piak Adam cha chon Adam bom tu kaser piak lai ate Adam cha bom tu nu aser piak lai ate chu pathian plan se chu pa cha bom tu nu chutin ka ti cha nu hi pa na ken aniam dewin bia ka chim ka tim mi salomo abian ning ka van chim du me se hi Bible cha chang kan nu nin apep ni in thok in akam mu ning ai dang tok chang khoro har bak tati khanding tampi ane atu jo seri la law klom pala ka fon khan terve te la hi Bible cha chang te Genesis pani hleriat areli zahana kan chim ko akan nuwa kon tati ka van khani alana boy badot na karak thai hlana zu ka din kuak ka zu achan chana si na ka tong pa casino ka kal phe kai ka lien te ka chel phaisa long ka sa ka tua choban tuk in pathian ka hlana hin kanupi hi kadot lo salo kadot ko na in dot zia ka thiam lo ti se dot na ken kadot cha khan pathian du ning in chung khat anuam mi kan chang lo kan nuwa ka laka ama song lung re thei tuk in tin lo in zam ni zan thum na casino ka tlaw tak te ka sizung mo phan pali mo an tlai mini mo an tha salo le aphok pian chang mo tin ro na phun phun anei chang alung re thei tuk zahane chem ban tuk in boy padon na ka van thei kanun boy pa ni akat thlen piak I chuvial te thil thalo sal tam nak chung boy pa ni luan na ka pek I 2012 in thok in chon 2013 in pathian rian tuan tu dinga evangelist dinga boy pa ni akan aka au I pathian rian ka tuan nuwa hin automatic in chung khar van rama kan chang chol tia ro lai che boy na ti ro lo tia ro la kan boy them ri ko kan boy ri
กันนี่สิกจานจงอัตัมปีรีก็อาวุยตั้มตักเบียกันนี่เอลจังกันนี่สิกจังจนอีชนโคเราประคันเลยประคันตรงสลีอินกันอีจานจงอาอุมรีก็ปะเทียนเรียนกระตวนนูจงนั่นมาเจ้าตัวนั้นเสกเอาไลจิมดิงตัมปีอุมรีโมแล้วมาจ่าเห็นปะเทียนเรียนกระตวนนูจงเป็ดตักทงชาก็เอานูก็เอาปีนูจงนูวากาลาอิสิกจานอิบุยจานตัมปีอุมรีจนอากาศดิรกำโคเรามีเตเตจงตัมปีอุมรีสมัยเซโลอากุมินจุกวันชิมเลมตีเลยเรานี่ขัดจูฮีไบเบิลจะจางกันนูนี่อะไรลิบอยปานี่อธิลลุงอารียนตัวนี้อาดัมบอมตูดิงะปะเทียนี่อีฟเซอร์เปียอาเปมนัวหินอากำมุนิงไอเข่งอามักตุกโลโลเกฮีกวาปาบอมตูดิงอาเปมบอยปานี่อากาเซอร์โกฮิตาเตียกันอาวอนเฟียนนัวอากาชนนิงซองไอเข่งอากาดิรกับนิงซองฮีอัดเข่งตุกจังอามักตุกโลโลเกนี่คนก็ตรงตัวนี้อินะอันนูฟารวลอันมาเทลาอุมตัวอัตุจุกฟ้าวันอุปเดียวจังจะไอนิงเดียวกฟนูอันเนียงเจมเตชั่วอากาศสงสางทัดทุมลีสงสางเราสิเลียวเห็นอุปปาคะเสียงไก่ดึงอัปสริยาทวิติมเปียกหาวอะไรนูสงครับเสียงบาสเราอันนักดงเรากันนี่อินค่ะอันไหนจะมาเทวทะหาวอุปปาจ้าจงอะไรนูจ้าจงไอติมาอันเนียงเจมค่ะอินะอามาลงเชียตาอัฐาเราขวสิกจานเพจจิกปัสริบกะขวสิกละกะสนุละกะทะลีงาหักเสียเตจไอลักเลยอันอูนาวทุ่มเต็นอาบัตละกรัวตนหันลำหลายกลุงจนวมเราไงสมัยสโลบอยปานี่เอามีสีบอยปานี่ฟิลมีสีอัตเต็มตัวตุกเวกาค่ะมันใจน่าเบียชิมเราเองปะเทียนนินอาการฟิลนิ่งอินอารียนตัวดิ่งะกว่าปาบอมตูดิ่งะไปเดียจูทิ้งลงจูรัวนักจูเป็ดตักนิ่งจนอันนุนจูเป็ดเทียนเบียเป็ดตักจูอันนุนปีขอรอหาปะอากาศดีร์กำก็นี่หินเนียอตูบันตุกปะเทียนเรียนซาลอนเตกตวนโคนานี่หินนี่เตียงฮิดิร์มันกับพันนักฮีปะขันนักจูบอยปะเวลทงนะเสปะนี่นักจูกันุปีนินฝากตุกอากาศดีร์กำจ้าเส behind the scene กติไลโมมินมูโลการฝากตุนอากาศดีร์กำ pastor กลิ้งกษณนายคนก็ตนตากเล็กมังวันเลยเลยอินคริฟาบุนวันเชมาเจียลาขาเป็กมีเป็นสิจูเจียโลมัมเลี้ยงนัชัวเป็งเตียคริฟาอุปาโปเลคริฟาบุเลยแกเป็นสุลกันพดขอโกนายกาขัดมันคริฟาบุนิดจะบรรทุกส่วนพดนักชิมเราอินซาลอนเตะกันทาตรนาอารวงสงจูกันนุปีนี่อากาบอมทุกจ้าเสเกยมานิกระตวนนาดิงมีทิลตัมปีคริฟาบัวอารากระตวนเปียกมินลงฮิปาตอร์เซลบีเสอตวนมีเวลเตปาตอเรียนตุกเสมาจากกันคริฟาอุปาปะคันนี้จนกันนี้จนกันหลอกทุกอติเสียปาเตปาตอร์กันหลักเกาหน้าอินแอสซิสแตนต์ปาตอร์กันหลักชิบรรทุกสเกาอติจะหันกันชิมบังทองจะชิมเลยจงอากาบอมมิโซสิขันกัลปีเฮร์ฮอลเลตเฮร์อินาเฮร์มิเลียแต่บอมเฮร์มิเลียแต่อามานี่เห็นอัตโตเรลปีนี้จะบอกปัตตะกตีตอนเลยคริฟาบุนี่ลาขากันเป็นการกตาเสลานังมาตาสก็อิลาเขากตีตอนเลยกันหนูทุกกระเปกดีก็จูนูเลวากาลิโชวากองสงจานเลยดูว่ามันชิบทันเลยจานนี่นักกันเปกเราเสลจานตรงกันเปกทันแต่ก็เลยนูเลวากาละกาอิราลริงดิ้งมีเตเตเชลดิ้งมีเตตัมปิอมจูเวลเตละกาตุกชิมดูจำมีจุยกาโซนากันนุปีนินบอยปะโดนนะกะไทยหลานสิเสบอยปะโดนนะกะไทยนัวสิเสโจชุนองคลากแต่อวันกะดิรกับมีปะเทียนินเป็กมีวาอสีบอมตูดิงะปะเทียนินอากับคิดมีเรียนสิที่ไอมุฟียนนี่สินทอกอินอันนั้นนิ่งไอเข็นบักองจุดตักแต่ข้าจิโซนิชิมีเป็ดตักจุนังหัดไหลเป็ดตักนี่จุนล้วนนาอันเป็กไหลเดจูปะเทียนเบียเป็ดตัก
นูเลวากาจงอาคินปะเทียนชิมนิงเต็นนันุปีจงอานับปัสสลจงอานับมูลาเลาจงเฮนันุปีฮีส่วนพอดูนักมิดอินโมสลาวเลเรมปะเลานักโมใจดูนักมันนับมูเปียงกูไลสมัยสลาวเปตักซูนับเปบีปะเทียนชิมนิงนับมูอาจนนันนูจงอินนับมูนิงนับวาจงนับมูนิงไอเทียงดีไลมาจากบอยปานินูเลวากาละใจเต็นอาชิมทีมีกันเฟียนเฮเรทีมีสิฮิลักะฮิวิลเตลักะมาสบิชิมดูมิโจนุปิเลนะปะเทียนนิดนวาปาบอมตูดิงะอัติดมีอัปเลนนาดูจงะดูเลวจงะนาอวดเลอวดเลวนาปมเลปมเราคงกันชิมเราปะเทียนเบียคงกันชิมสินาปองยูมินูปปควันกันชิมเปียกนวาปาบอมตูดิงะอัสเซอร์มีnasi von ketipiak nawa pa bom tu dinga answer misi von simpiak ta nulena nan simo salau silakan hal to alai nang manimon nawa pa na shuai lai nawa nimon shuai lai na pong umi ka von simtan nu ka ana ting itim la van ti da si choเชี่ยวข้าชงขาดจูอาณาติ้งนั้นทิมจูตุกชิมมีหิมอาหาวดาสางเดียวอาหาวดาเนียมเดียวกองเฮกันชิมแล้วโมปัทยานินอากันคิดนิ่งเตนกันมาเลตวนวูกันเรียนกันนางนี่มีมุ่นมากันมีกันนุนอดีดงเตียงอินกันตวนอาศิอาชนบอยปานินปัทยานไม้นดีร์เตกาไตตู้จุโมตักสัลท่าอันตีเตลัยซุงซาเลสุปานะสุปานอันสมเตลัยฮาเลลูยาคอยกาอารักันตวนใจโพสิชันนักกันไตตีมีนักินปัทยานินอากันฟิลมีนิ่งเตนกัตวนโมติมีอาเปปีเดียวฮาเลลูยาคริฟาบูเรียนะอาสางเจมอันเนียมเจมตีปัทยานินหัวจนเลมแล้วจุจ้าไปปุ่มขัดอัดเจงเงกันสดีตีมีอากันตาชุนเปียงมิสิโจกันมาเลโซนเจวะกันทนมสานกันตายดีก็สร้างเลยเราเนียนเลยเราวาสิรวงะนุปิสิรวงะนางเอเกเอติสเลมเราจูวานี่วากันเรียนกันตวนไลนุปีเลนินนันนุปีเลนนั้นเรียนนั้นตวนโวเตนันนี่งัลีปัทเทียนดูนิงนั้นกัลลานาโจนบวยนางเอาไลเรานิคัดนูนิคัดอังันดำมีอินชุงคาร์คราวข้ามีนูเลวาปัดลิงนุดลิงนันจังชินชินเตลัยฮาเลลูยาปัทเทียนเบียนิงอินอักลลาโลมีปุ๊บปุ๊บจูทิลดังอาโรดลิงมันเสลอทาราวเลยบอยปดูนักอนุนาอัดลิงบัดไหลลงเชี่ยวขันนูโปจูปัทเทียนนินติดนิงเตอินอาติบเรานูสกาวนัยอามาตูนินลูเจมบันตุกินวาดิร์มนาอานาติงไอติบมีนูตัมปีกมุบัลเวโกอันเปียงทาร์บอยปดอนนะอันเทยขัดจำอันท้อไบเบิลอันเรลโคโกสิมันเซโลปะเทียนเบียนิ่งอินอาวาปาอุปตะเปกเราอาวาปาอดีรกำเราอาวาปาอบมเราอาวาปาจุนักสมจิอเนกฟุกมีขัดจำทองงังตรงนี้วาเลนเนกมีนูอันตอร์จะบรรทุกนูเฮใจเตียมมานะปะเทียนดูมีนุดลิงอัชัวเขาบันไลเราเช็คจานโตจ่าจนอวตารเขาไลอารมณ์ลินมีจงอวเวเขาไลมันเสลอนุดลิงตักทาราวข้ามีคริมุยซัมอลักมีนุนอาจังเขาบันไลเรามาใจกันมาเลยกันเรียนเตกันนิเทหาวีปะเทียนชิมนิ่งเตกันนิเฟียนหาวีจูปะเทียนตินเปียกนินจูลำจูกันจุลเฮกกติดูนักจูสิฮาเลลูยาจูละกานุปีเลฮีวาเลบอมตูอุสลายนุปีเรียนฮีฟอยเต็นซิมเปิลเต็นกัจฉมาจนทิลปฐุมลงเอาฮิวิลเตหัวเป็นสมารายกตัวเองก็วันเทียบจากตลาดนุปีเรียนโตยเต็นจนหัวขันเก่าเป็นกันรัวทันแต่ไรนั้นเทเลี้ยงมังโกไลตุนายาปาสตอร์ปาสอันกันเรลเปียกเองเอฟเอซ่าปังอาชงสงะนุปีเลนะนันวาเลคะอันโนลไงอุเดียจะก็เด็ดไททัสตากันเรลเปียกตาอะไรหมดไททัสอังันปนี
เรียลนักปฐุมปลีปังอาติงเสะจุกะนุปีเลกงอัชมีกันหุเตลัยไททัสอังันปันนี้นั้นมุจมาตาเดียวโปลขานั้นตุนิงมีไมซ่าอัฐยมินันสีออกสีนัดที่นาลายมิจงมังมิเลมิจูรัมอันสีออกสลาวเรลนักพลิเซนูโนเดียวโปลขาอันวาเลเลอันฟาเลโดดอันเทียมนักเลเตวาเลอันโดดไลฟาเลอันโดดไลเตเรลนักปังมาเลมาอุกเขามีอันสีนักงาอันสีนักงาเลอัฐยังมีอันสีนักงาเลอินชุงคาร์ขวสักท่าเตอินอาจุเข็นโคมีอันสีนักงาเลอันวาเลเบียอังไงมีอันสีนักงาทิลทาณจนเปียกนาลายเตียนุตรดิวโปลจูนชิมนาลายจุดที่อันตัวอาจนทองชาจูมีนินอันทางเช็ดเขาไล่เราทีจุกาโซนะนุปีเลขาอตัวอีกงก็เชื่อมาจนอปัสสัลขาอโดดไล่อฟ้าเลขาอโดดไล่ทีโดดดีลงมันสลาวินโดดเสียอเทียมนางฮานวจนเปียกไล่ทีกันนอลชันไล่โมนุปีเลปอลขาอันวาเลเลอันฟ้าเลสังฟ้านักเต้นวันกระสุนเปียกอันวาเลเลอันฟาเลขาโดดอันเทียมนางากาลมใจนางาตีโดดอันเทียมนางาตีน่าโดดนาลังตรเสียเทียมเขาโดดเสียเทียมเขากระโดดตีนักเมนี่อ่างเราจู่ๆก็เอาปีเปียงมีสิไปตักเต็มเฟียนจิวเสียเตียกระดูสักเปียงมีจัวสิอารวงโจลายมีหิปักขัดเลปักขัดกันนี่ดูกันนี่โดดกูมันเสลดโดดเสียเทียมเรามีกันต่ำตรงจูละกะกุมสมทุมกุมงาอุปเดียวหิจูนั่นจูลรวนกันเทฉันทำมินเอาหิจูอันนี้นิ่งเดียวสมลีปังอาอจุงเพยจูขณะกันจูลมีสมงาปอจูตีเดียวนั้นชาติแล้วเชี่ยวข้าสมงาอจุงเลยนูเลวาจูนูวามันนี่นั่นสิตาตักมอตีที่ยังควรกันรู้เตอร์จูสิจูโดเซียอันเทียมเราก็ตีดูนะนั่นนี่โดเราก็เตเราลุงทินช่วงอาจนโดดกูนายโดเซียเทียมเรามีอันทำตักเสมจองโปตาปอยกันยูตาตุกจูจองโปตาเดียวปอยกันยูตาตุกเลยอะไรจงกันเทเลมเราจนลูมูยีจงฮีกันเทียมตุกเลมเราอาจูลจะมีจูนูเลวากาลักีโดดนักลังเตอร์เซียกันเทียมเราโดดเซียกันเทียมเราตักเสวาเลยเรานุปิเลยเราไปนั่นจูลเดียวกันเทจุบันตุกดิรมุนเตนอวันรามีกันสีอตัวรำชารำนวมเปียกันผ่านเถกะไงเช็ดสิมีจูวาเลสินินนุปิเลนินจูอวาปาจูโดดเซียเทียมเราเถกะอวาปาสินอินอจูงาดิงมีโดนักฮะอวาปาสินอจูติเราเถกะจูนูจูปดังนินอันนักจะปาวเถกะอเจลติลาวายจุดจ้าไปเชี่ยวขจุดเดนูเลวาอีโดดกูบุอินอภาเปียนมีอันตำนาอรวงโจนูเลวาการกิโดดเสียอันเทียมเราจ้าเสโดดเล่าสลาวโมโดดกูบุอาขันก็จุดที่จุนตักสะดุนักรวงเล่โดดเสียเทียมเรารวงอ่ะชุงคาระอังันดำเรามีนูวาหอยกลมนักอัจฉวกนักโจเสจุลกาตุกชิมดูมีแล้วก็วันหลังเต็มดูมีโจนุปีเลเรียนกันติไลโมนุปีเลนิดนันวาเลคาเดนันโดดลายจนนันอุปัตลายจนอันเบียนันไงลายเดฮีปฐุมฮีอหวบตุอัตไลตุปันตุกอาขันนะเสกับวันเดียลเปียกลาย simple เตเสนุปีเรียนกับวันเดียลายมอง
นุปีจวนวกันติละโมนุปีนิดว่าข้าเทียมฟอยหนักจ่าโมโดดอุปัตเบียงไงอ้ย sorry thank you มันกระบมปะเรื่องมังกรโมนุปีนิดอวาข้าโดดอุปัตเบียงไงสโลโมจุดๆปะเทียนดูมีสิ simple เดชนุปีนิดกันปัสสาวะนั่นปัสสาวะข้ากันกติสวลเลยนับปัสสาวะข้าอันนัดโดนไล่นับอุปัตไล่อภิญาณง่ายไล่ขบวนชิบะวาเลปออันลุงมุยโคนิ่งโครหาร์บักเสเสร็จแล้วมั้งวาเลน่ากันนั่นตัวอะไรทามอทาแล้วเสร็จแล้วข้านั่นมาเลนูวาการ์จินั่นเทคเอาไล่จานั่นซีนิงจิโอมั้งอาศีเสร็จแล้วอาศีนั่นที่ไรเสลาวที่เทคเอาเสร็จแล้วนั่นนุปีนี่ฮีปฐุมนิ่งอินโดนนักอุปนักยังไงนัก 100% อันนี้เป็กมั้งนบีอันไงมั้งอาตมเดียวจูไหลเราจูสลามะเสร็จแล้ววาเลน่านั่นนุปีเลนินเห็นตุกินนัดจุงะฟาเลจุงะโดนนักเลอุปนักเลนั่นโอนไงนบีอันไงนักนัดตั้งไงดอรินเห็นตุกินวนนุนเซโลนั่นดูไรโมดูไรเราดูโมดูเราวาเลน่าทั้งปีนดู right นั่นนัดดูมีจูอัตัวเห็นนัดเจ้าตักจังโมอาจารย์น่ากระโดดอาจารย์น่ากระโดดแล้วอดูมีกระตัวเสร็จแล้วอากาอุปติอดูมีกระตัวแล้วเสร็จแล้วอะไรเจนทิลกระโจกเปียกอาหิตเสร็จแล้วนุปีเลนั่นเรียนจูวาเลนั่นโดนไล่นั่นอุปัตไล่อันเบียนั่นง่ายไล่วันเตียเห็นวาเลอันลุงมุยเขาตุกอาเมนนั่นเป็กอัฐไล่นี่โครหะเสียเสร็จจูนั่นลุงล้อตัวนั่นลุงมุยตุกไล่อัตตักอินเจ้าล้อนุปีเลนี่ไปนั่นโดดเราจ้าไปอุปนักกันเป็กเราจ้าไปกับเบียนั่งไงเราจ้าไปฮิตเตียงฮีวนงอลเสล้อชุงขาระอินนันตินปะวาเลนี่นุปีเลนังมาโรหันชุงขาระกันนี่นวมเรานักสินันตีบักก็ไรจ้ะนักกระโดดเราโรงอาเสนักกอุปเราโรงอาเสกับเบียนั่งไงเราโรงอาสิเตียวาเลตั้มปีนี่นุปีเลสุนันพอดบักก็ไรจ้ะเสร็จกันหัลตัวอะไรชุงขาระกันมาดิรมนะเบลนักเสลาอินนุปีเดียวมอ problem ชัวเดียวว่าเดียววันรู้ตัวเสตัวปอลเทนแค่ reality เดียวอินที่อัตักเดียวเตะขันขวัญรู้ล้อกันมาไล่มี level อัตเขาเสชินมีผลมั้งนุปีนินมอเปียตนาชัวตั้มเตอร์เดียวว่านี่อัลลัมกิบวันรู้ตาก็ question เสียงกูเรามาที่ดูละนั่นนูข้าปองอาเชียรีเขานว่าปาต้องรู้ที่ละตุจุซาปิจ้าโจเพจ้าสิริเราให้ตะกูเสลายมีจ้าตะกูเสนุปีเนี่ยมอ problem ชัวเตอร์ตั้มเดียววานิดกุดที่รู้สึกหาระตั้มเดียวอินชุงขาระบอยนักชัวเตอร์ตั้มเดียวชุงขาระดำเราเตอร์เดียวที่วาเลนสิกอุติอาอารมณ์มีกุวันเทอร์ตัวซาบิฮอบจากที่เบียสมอวาเลนสิกอุติอาคุยโอเคใจวาเลมัมไลจูชุงขาระบอยเตอร์ตัวฮีชุงขาระดำเตอร์เราตัวฮีนูอันสิเดียวกุติอารมณ์มีกุวันเทอร์ตัวเสอะไรน่าเชี่ยวบักเสเชี่ยวเวสิเบตักเตวันเอลเสละบุญนั้นเช่นทันหวยเลยมีฮิกงรองะนุปีรองะวารองะตีนเอลบักก็เลยวันชิมเตอร์จิวเสละนุปีสองนี่วาสันไตเรานะนั่นไงบางคนจุบันดุอันเอลมีปอลเฮจานหันตัวรัวจะกุมทรซานที่บรรทุกบอกมาเส
เคโซเชียลตัวโน้มนักเห็นว่าเลยครับนุปีเลสันไทยเรานั้นชิมเตอร์นุปีเลนินว่าเลยสันไทยเรานั้นเอาสเราเลยว่าโมเบปีเดียวนุปีที่มีพอลเคอันเอลเตเลเบชิมเทียมมีพออันวันเอลตักเห็นอันเป็นหิสันไทยเราละโมตีเตียงขันสิตักโกเราไงเจ้าเจ้าคงมาเสียตัวกันเทียลเปียกนิ่งเต็มวันรัวตัวเสียรอนุปีนี้ว่าขันบทไล่อุปเปกไล่ยังไงไล่เตียเห็นตัวเห็นลายนูตั้มปีอันวาเลอุปนันเปกเรามีเฮโดดจุดเลวันเชียตาเสอปนีนักเฮอปนีนักละอปทุมนักเฮจ้านูวาตั้มตักอะไรนูปอลเฮอันวาเลอุปอันเปกเราหนึ่งเฮมินมุกุตตงบักสกอมอาหาวร่วงติดจุดชิมอาหารง่ายรวงจุดกัน family จิวค่ะไอดังจิวจ้าชิวกับ family จูวาร่วงอาวาปานิบอยนาชวปีตัมชิวกับ family จูอันนุปีนี่ขันเคบอยนาชวปีขัดจุเล่กันมาเล่ depend on กันวันเตลัยมอกันต้นมีเล่กันนุนนิ่งกัน background เล่กันกัลลันนิ่งหัวอินขันชิมอาหารง่ายจูอันนั้นจูนั่นตัวเตียงนี้กับวันเตียลเปียกนิ่งอันวันจูโลกัชิมีสักขตาสมกว่าปังงาตรงนี้กับปัดไหลเราลายนูตั้มปีนี่ลายปาเลนั่นปัสสลีอุปัดนั่นเปลอมนูเลวาเบียอันนี้รัวติกาง่ายงำมันสลาวอารมณ์จูนูเลวาให้80ตีสิติกากันอิงับคุณเวจเชี่ยวขันนูปีเลปอลจูวาเลค่ะเบียชิปนามีไมค์กามันกันอัตลีเตนั้นกุนั้นคิวนั้นหอยโซเชกุชิมตัวละตีพ้นไปเรื่องเลยสมมตินั้นสิกนั่นเลยตั้มทุกเชี่ยวขันนูปีเลจูอาจูลีมีไมค์กาเลกาเราสองเคเจ้าเลี้ยมเราอาวาอุปตะเปกเราเนี่ยอันเนกนี่เฮไงเชี่ยตักเสียมาจากนุปีเรียนจูนับสัลนัดโดดบักไลจนอุปนเปกบักไลจนอภิญาณง่ายไลฮีดีเทลของจูอนุเดียวกันวันกัลตาไลนุปีเรียนที่มีหลักตั้มปีอัตรมเตกวันชัวปีมิเสโมนั้นอัตัวลายนูตั้มปีจะขัดสมกว่าปังงานี่จนฮิดีร์มันกันผ่านริเราที่มีเอลออกเลี้ยมเรานั่นสิจิวก็เลยกระสุมีและมาจากวาเลกับยาฮัลเซลขะน้ำหูมอกันดูนังมาร่วงเป็นนักอุปเราร่วงนักตัวเราจะกระเบียนง่ายเราร่วงนั่นหนูข้าส่วนหอยพอกโคก็เลยนาอินฮิติกวันชิมเลยวาเลนะขวกันรวดแต่ตัวอะไรอุปออกตากดิ่งเตนเวจังมอวาเลนะโดดตากดิ่งเตนางมาชิมนี่นันุปินนัดโดนมาสาเวจังมอนบียง่ายออกขันเบียง่ายออกนิ่งอินอุปเปกกลากอินนันุนเวจังมอเตียลายปาตั้มตักโจอุปเปกกลากดิ่งนัเราโจนบียง่ายออกดิ่งนันุนชิมนี่โจชนออกตานัสหวยเราโจโดนนินเลโจนัดูกันนุปีกับฟ้าเลนกับเบียง่ายเสร็จที่จะน่าให้ดูเขานายนางมานันุนนิ่งจังชิมค่ะโจชนอนัตลาหวยเราโจมาจากไปแค่นี้ก็ตีมีโจอาศัยก็ตีดูนักสลาวนะอัตมเดียวก็ตีบียาเสชุนคาร์อบวยเตอร์ตู problem อัชัวเตอร์ตูเฮอัตมอูจูวาเลเดียวยันเสอารมณ์จูวาฮีนุปีเลใจอันลูจูกันมาวาเลกันสิจูไบเบิลบียานิงินกันมาให้ชุนคาร์ช่วยตูดิ่งอาศัยวาเลบอมตูดิ่งนุปีเลครับปะเทียนินอติดมีอาศัยโจกันมาวาเลตูนินเจ้าชุนออกลากตีนกันกัลลานมาใส่กันนุปีเลค่ะปะเทียนดูนิ่งอินโดดเสียกันเทียมีกันโดดนูอาเห็นขวรฮาร์บักอินฮิวิลเตจูอาราเตลายฮาเลลูยานปองอุมีป่าปุกข้ามวันกัชิมเปียกโลอุปัตออกลากอินนุนมาซาโลนั้นนูนินอันอุปัตเตลายวันกัชิมเปียกตาสมอสลาวหมอกันลายปาเลชิมระโกนั้นนูเลนินอันนี้เนกมีฮีอันโมบักเราอารวงจูนั้นนุนินพริบสานนัดไลเราจูกอลลินเปียตนากงนัสิตักจูนางมาขากตีเบียสิมาจะปะเทียนชิมหนึ่งอินกันอิฟิยนชินอาหาวกตีดูนาเคเสเสคุมวสิเปกะ
นูเลวาตีนาวเงยดิ่งฮีกันปะเทียนนี้อาทิตย์มีสิฮาเลลูยาเตฟาตัมปีในดิ่งบอยปานินขัดชัวอเปกมีสิจุจ้าไปพุ่งชิมตูจุงาเฮตินชิมนูวากงเฮเปตลาวันเฟียนเชนากับพุ่งชิมตูอังันปลีเรลนักปกวาเรลนักภาษาพุ่งชิมตูอังันปลีเรลนักปกวาภาษาจัตลาบนัมเบอร์จะสวิสอมลีเลปริยัดกันไบเบิลไอขัดจนอารางเดียวมีอันนำธารมีมูมีวิลเตนินเรลตีไลมอพุ่งชิมตูอังันปลีเรลนักปกวาภาษาสกันปนิทุมทวันหักตาไหลพุ่งชิมตูพุ่งทุกเบียป้องเตะกันเสียสามดินพุ่งทุกเบียดีนพุ่งชิมตูอะไรตูจิงฮีเบียกำลุนตั้มตักกันนินกาวปีเตะไหลมอถ้าตัววันกันกาวเปียกเลย very good thank you so much วันเดียวที่สิปนิจูประคันนักเองอันเทนมเดียวใจจ่าเตียอันตัวมีเรียนค่ะตำเดียวอันมุขประคัดขาอัดลูกสวดอาจนประคัดนิ่งคันอบมโคสมันเซโลมีประคัดจูอามาลองอาศีอัดลูกสวดอาจนอป่วยง่ายก็อบมตุอาหามันอันตีเราไก่ล้มมินุงปนิจูประคัดนาเกนอัฐาเดียวเดียมินุงปนิจูประคัดนาเกนอัฐาเดียวฟันโซโลตุนากันเรลเปียงมีอาคารจันสีปนิเลเรียตาเคนอาดัมอัสเซอร์ดีปักินปะเทียนินอัฐาที่มอทาลาวติค่ะจุจ้าไปอามาบอมตูดิงะอามาลงจุอัฐาลาวติจุจ้าอามาบอมตูดิงะนุปีที่อาคารบอยปันเซอร์เปียกตัวชิมทานิมินุงฮีปักขันนักอินปนิฮีอัฐาเดียวติปักขัดลูกอาจนปักขัดเนี่ยดีกำข้อสิชิมดูมิจูปะเทียนอัปเลนไอเดียปะเทียนตินมีอาเห็นนังมาเตลงฮีวเลย์ทาราวราลทุกนักเตดิงาอันดูเปียกเรานูวาตันรัวอีดาวตีบักเตยนามูดิงาอันดูสักเปียกฮาเลลูยามาจากวันกษัตริย์เปียกเป็นโมนูเลวาอังันดามีหอยกบนักอันไหนมีนูวาฮีทาราวเลยอันทั้งเช้าชินเชพาสตอร์เลยเราเอเวนเจลีเลยเราคริฟาอุปาเลยเราเขาก็สิเปกะนูวาการะอังันดามีหอยกบนักเรามีชงขาดจูทาราวเลยอันทั้งเช้าอาหารนูวาการละกะอังันดามีอันเสียจนทาราวเลยขรหาอันทั้งเช้าชินเชนอารวงจูปักขัดอัดลูกติกาปักขัดนินอดีรกำขอยปักขัดนินท่าสังอเปกขอฮาเลลูยาตัวเดียวกับชิมังนี่หินดิรมุนเตียงอินกับพานักอารวงโซจูกันนุปีนี่ตั้มตักอากาดิรครับมินุงกสีเวบอยปะโดนนักกระเทยจังจ่าปะเทียนเรียนตวนกสีรงะกัดลูกไหลเหล่าตีนักเสลาเอาไว้ตั้มปีกัดลูกเวกอารมณ์ก็เป็นกัดลูกนิ่งเนี่ยนัดลูกไงขัดเราต้องสกุลแม่นายไอขัดมีจูลูกจังนูจนลูกสกุลจูกัดลูกเวกไว้ตั้มปีกระทาเดรจันตั้มปีกระทาเช็ดจันตัมปีกะลุงดงจันตัมปีประเทศเดียนจวนกะห่วมที่เราจันตัมปีสวยเซลนักพุ่นกะตนจันตัมปีโครหาร์บักเนอฟากตุกกะลุงเยลเตะกวยดินมีนอากันตีจันตัมปีกระตนบลเวกจุดที่กะกันนูนินอากันเนียมจานท่าสังอากาเปอากันดิรกำปักขัดนักินปนิอารักอิดังโตแล้วมาจากตัวจุดตั้งวาเลนนุงาเลียมเราจะประคันนี้ช่องทางลงสระเสด็จวินิทานหอยใช่แล้วอันนี้จะ a future wife จะคันอะไรง่ายเปียกสลายเลยเสปักขัดนักเอ็นปนิฮีอัฐาจงจาลีจูปนิจูปักขัดเล่ปักขัดอิดีร์กับดิ่งอาคันสิจูจะอนุเลวาวิลเตนะอตุเตียงกันวันชิมดูมีจูฮีราลปุกนักฮีนังมาเตลงนัตเตโคบัลไลลานันุปีนเฮร์นันุปีบอมนักนเฮร์นวาปาบอมนักนเฮร์
กันนูวาเตอินกันจันทีไลกันดูดีอาเซียชนอัตักเตอินฮิตราวราลตุกนักกันเตยโคเตไลฮาเลลูยาชุงคาระวันรำชุงขานัวมอังดัมมีชุงขากันเสรโคนัวกันฟาเลทรงอันดัมเตไลจงกันคริฟาบูชุงทรงอาเสเสปะเทียนินอากันคิดมีเรียนีอดงเตียงอินกันจวนโคไหลเตยนุนกันมูไลเตยตูกันสลายฮาเลลูยาจุดจ่าอิฟเยนอุโลนางมาปักขัดลองอินนันุปีเตลโลอินนวาปาเตลโลอินเตยนางน้ำหูไหลเหลาตีมีฮีปะเทียนบียานิงราริกันนิเบกเจียกนันุปีเตลโลอินนวาปาเตลโลอินเตยตูอานัชัวโคไหลเหลาบอยปานินอันจอยสานโคบัลไหลเหลาเตยตูกระชิมเลี้ยงมังนักเบียฟังอรวงจูจิสุชิมนินฮิตินินชิมเบียทามอังันปฐุมเรลนากุเลขัดขวันเรลเปียกมนุเบียทามอังันปฐุมเรลนากุเลขัดเบียทามอังันปฐุมเรลนากุเลขัดนั่นมูมะมูมีเบียแต่วันเรลจังวะเสไกลล้อมยิสุนีนัชมีเคยมาข้าเตยตุกสีติยิสุนีโมเตยตุกสีกป้าปองอีอบอยชุดนักชุดบรรทุกอินเตยตุกสีมีจูกปองอีบอยชุดนั้นจุงอาชุดนักมอลกเปกลายติคริสฟาโปโปอัตเลวเปียงทาร์เจียมีโปอัตเลวอาฮาวโปลติเตยตุกสีมีลองติฮีวอลเลยอาเตยนักมูดิงาบอยปานีอันตุสักเปียกจนเตยตูซีดิงาอันดูสักเปียกเตยเฮร์มีซิมเปิลเตนกัดชิมไลทิลปฐุมลมเตยเฮร์มีปฐุมฟันกัดทิลเปียกกูลองปฐุม number 1นัตักษาดูนะนมินุงลุนเตยเฮร์ number 2 Satan took for na they had. So number 3 volley they had. Volley chungi volley ta asemi po atoy song vantial mi se. They had me pathum taksa du nak ti songin anga mo. Salaw le naminung lunti zongin anga te her mi pathum hi phun thum te lo in te tu a na chang kho lo na tak sadu na chon Satan took for na chon hi volley thil ri man sung pol volley ni chua pi mi pol kaw bi ka chim lem ti la lo nang hal chiao asicha khan hi phun thum hi tây đình a pathianin andu sakpia fonzo lo jisu krin nuna jisu nin ama le ama du na atak sa du na atay mo taylo jisu valay chung anun liwa minung asi chahin pathian fa asanain aminung sinakin du na anayve muntampi alang termila ka pakhate kesmani dum chung atla chaman naka kapa asi ko achon hishahi kathiel pia ko te seman selo kay ma du ning bangin sala se te nang ma du ning sko se te afian tung mi chu shai chu din adu lo ti mi se ama pumpa ken tak sa du na aneve adu a chun zamta kho se kesmani dum chunga mo pathian khin mi rian pathian fiel mi rian tuan lo in shiel ta ki zamta kho mi dirmon adua chu anga ko jisu ne semaselo chu atak sa du na in pathian du nak tu kha pe pia chia chu cha pe keima du na kin nang ma du na kha sa ko se keima du ning salo in nang ma du ning mang sa ko se tia atak sa du na kha jisu krinin atai ko chon Satan took for nak so atay nan thei hi volay so atay nan chu cha pe jisu ning ke chu te tu ka si kapa pong i boy chut na
กระทูบันตุกอินเตยตูอาซีมีเป้าเป้านินกระโปงอีบอยชุดนั้นทูเวลาเตใจด่ากันเตยเฮตียจดฮีพุนทุมฮีเตยเฮมิสิจนัตักสะดูนักนัเตยเฮจูตักสะดูนักละกะพุนดังอินรัวเลวอินโมนูเลวาอีตีตีนักสองอัตเตลนูวาตัมปีอันเผาเปียนนักรวงโจอนุปีอปัสสัลนิอัตักสะดูนักดิเรียมเตอินอัตให้เทียมเปียกเราจ้าสองอัตเตลโตจะเทียมเรานักกองอาเห็นเสียกษัตริย์ทางไอมิเทลประคัดใจเตกาบอยปันเนจิงตักเตลัยกันฮัลโหลปาโลเตนูเตลบักเราอินใจเตนันนูปีโดดไลที่มีกองเฮชิมจนเปียกกระดุงไงลายปาตั้มปีนูปีเลโดดนั้นเทียมเล่านิ่งอัลลัมกิปิงกติโมใจทรงวิลเตอะไรนั้นเทเล่านิ่งเฮไงเชียบักเสจุจ้าไปเชียวขันนูปีเลปอร์จูวาเลโดดกูบัวอันเผาเปียนนักรวงเชียวขัดวาเลจูจุติจุนนูปีเลนินอติสดูนักอดีเรียมติเราจะเผาเปียนมิโซอันตอร์กับพอยจูนูวาปนิกันจันทีนักทองอินเล่ปะเชียนดูนิ่งเตียนกันกัลลานนักทองลองอินฮิราฮิกันเตยโคเตลายฮาเลลูยานับปัสสาวเราอินเตยตัวนัจันเขาเลยเรานันนุปีบอมนักเราอินนางมาเตลองอิน one man show บันทุกอินทีนางมาลองอิรินเรียงมังอินใจติมานาเตยตัวนัชัวเขาบัลเลยเราปะเทียนตินมีเลงอภันจังเมนสลายลำกัลตูพอลตูจุเลตลังวัลกับวันเตียนนุปีงี้เราไม่สิโมขบันทุกินปะเทียนินสเปเชียลินอธิมมิเสียจนพุ่นดังเสียอะตัวทูมีตั้มเดียวหิจูนูเลวาวิลเตจูพอลบันทุกินซิงเกิลดิ่งอาการเอามีอาเซบักเราตีมีจูแต่ตีนสิจังเลมาจ้านูเลวาจันทีนักทองอินปักขัดปักขัดอิบอมชันนักทองอินปักขัดปักขัดปะเทียนดูนิงกัลลันนักทองลองอินเตยนักกันหมู่ไหลฮาเลลูยาพุ่นดังกระชิมทานาจนนันนุปีบอมนักตะลอินนับปัสสัลบอมนักตะลอินเตยนักน้ำหมู่ไหลเลวตีมีขกระชิมดูมิเสปะเทียนปะเลนสิจูจะจ่าไปอาดัมอามาลงอินอุมาชาลเวตีนทัดชัวอเบกแฟนักมาทรงบอยปานี้นางมาเตลงอินฮิราฮินเตยโคไลเลวเตียอังฮัลจ่าไปทัดชัวอันเบกเวจูสักวันนั้นพุ่งทุกเบียอังนั้นเลยเรียกเรนักกุเลนนี่อาคันทัดชัวเจ้านักกองกันสุทันไหนมอพุ่งทุกเบียเลยเรียกเรนักกุเลนนี่อานุปีกันไงโคมีปัสสาวะกันไงโคมีฮิเจสุลัมดาเซติอาคันพุ่งทุกเบียเลยเรียกเรนักกุเลนนี่วันเก่าเปียงมันล้อเรลตีเซล้อทาลายนั่นมูจังว่าโอเคมูมีเวลเตวันเดลติวเซนุปีอามูมีจูทิลทาอามูมีเซบอยปาจูนัจงอาทาติขะอลังเตว้าวนุปีอามูมีจูเซมูติเสร็จนุปีมูมีเรียวมีเซโพลดันส์tu chu se devi akan telpi mi jo thaba thank you nupi amumi pasal anei khomi chu thil tha amumi siti zai cha tia chun boy pa chun na chunga athati kha alang tar ti hallelujah ma cha pathianin saram jong se minung jong se nuwa ten itue ten kan ti lai cho ban tuk in apek cho cha atu chuni rami nupi anei mi vale vial te na thachwa chomi na se nupi le na pasal ngai khomi vial te na pathian thachwa atak te in a chomi long te nan se hallelujah na pong ummi kha thachwa van pek than thachwa chau tak mi minung na se hi iphil hawan ti ta khoi nuwa thuti mi kuwan ka thlir piak na pongan na nupi na pasal umachon tlom de urate se kau se nupi ni khin na pasal ka hitin chimla keima hi na sa chuangan big pakhat kasi wan ka chimpiak ta somo salau si chu ka bia salau pathian bia se chu nupi amu mi chu zai amu ati
เอาไม่นัดเอานี่ทัชวาเป๊กบอยปานี่ทัชวาเป๊กที่มีอลังเต็มหนักจุดนุปีอันเป๊กจุดเวบันตุกินวังไงเขามีนูเลนนาจนนั้นสิเทียมจุดนูจาลงสลาวอากัมนี่จะเสียจุดจนอังันเลยกว่าเรื่องนักเลยลีอาเห็นเลยกว่าเลยลีวันเรียลทานุสิอปองเตอุมจาคันสมันเซโลนุปิฟิมจูบอยปาสินินมูมีลักซองอสีฮาเลลูยานุปิฟิมนุปิทาอามูมีจูปะเทียนสินินมูมีลักซองทัชวนาบักอสีเดจูละกาลายปาเลนะลายนูฮีอุปัตเปกละอกอันทาเลามีพุนดังนาอินลายนูฮีติดสาอันนี้เดียวก็ลายนูฮีปะเทียนนินทัชวะเปกมีนัจจาอีทัชวะเปกมีบักก็สิโจโดดบักดิ่งเสียวันเจ้ากันนี่ลายนูตำเดียวมาตำเดียวเสียตุกชิมีประคัดปนิจาสลาวตำโอน่าวอากันสินเปียกทักว่าชงเต็มตัวนาอพุนอันอินน่าวปอยเบลมีโลเต็นสีวาเลนานันเทกูไลจนฮาร์สัตเลที่เลนุนปักินน่าวอากันปอยเปียอากันสินเปียกันจ้านาฟ้าอันสินเปียประคัดอินปนีอินปฐุมินนั่นมาเลฟ้าจิวกันนับวันเรลูโลจุลมาดีริโลเฮ้ชัดยาอินชุงขาดเรียนอากันตวนเปียกnow ท่านเอาเตสิลิวะอัจฉริยะอินทั้งอารุกเตียงมัดกูเสจานะอัตราโซลาเห็นมิดกูจิมเลจิมเลาทับดินอาจจะเข็นมีนูดิวรู้สิจ้ะลายนูปอลอุปัตกันเปกตัวนั้นฟ้าเลจ้านุสัลทาบักนั่นเสใจตลุนันบาซงะใจตลุนันเรทให้ซงะใจเราเต็นนันฟ้าเลนุคลุมเตนันเปจานที่มานันโถโนนันมามันเอเชียนเราอินเฮ้เฉดียฟ้าเลจ้าขวดมีนูเดียวลงแต่ลายนูนั่นสิจักรตาประคันนี้ร้องชานเราเฮสานไกลเรามีอันฟันชวนนั้นอัตมเดียวฮิโซฟ้าเลจ้าโซนรัวมีนูเดียวลงแต่นั่นสิขัดเลยอาฟ้าสิขัดเลยอาอินชุงคาเรียนวาเลจ้าเลชุงคาจ้าโรลันชุมริเทียมอินนันเทียนดิทิลลันสุริเฮรมีชุงคาเรียนปักขัดมันนันตดเลริลาจูฉบับเชี่ยวขันนุปีเลจูคอมพานีอาเรียนนันตุนรีคอมพานีเรียนจนชุงคาเรียนอาลานันเรทเฮนิกันจูอาเฮนกะจานันฝากตุจุดฉับนวาปานีฮิวิลเต็นนตัวเปียกมีมันค่ะกาลมตีจงเทชิมมัดโลกันนูทัชวะมูมีบักกสีกัทัชวะบักนสีเดียอุปัตเปกซงนัตนเรามีเหตุจางฝากตักเตนสิไลนูเลนะจุดลุกยันนวาปาสันไลเรามันนวาปานี่หินนี่เดียนักลตักริเรามีจงเฮอุปัตกันเปกเทียมรีอากาลตักมีปอลิกโมเชเราอันโมเล่ากติจุดติงกติจะทาสังกเปกติตุนักสลาวโมนูวาอัเทนไลเดงมังมีจนนูวาอัเทนจังรวงะเรมนักเสระคนกระโดดนักแต่บอมกันฮัลมีตั้มตักนูเลวากาคอนซูลินเปกปาขันกับเรมทานมีอันตอรีกะฮัลมาซาใจรวงดานันิบวยใจกงดาติมีกับว่าอัดงนักอัดตั้มเดียวฮีวาสานไกลเราค่ะพี่ข้าโชทันเดียวมาอันกัลตักเฮลัยจูกติจุจ้าเชี่ยวขันนี่จูเชี่ยวขันนุปีบอลจูอันเจลตีเราจะอันวาลอันกัลตักปัสสดังวดังอันทิดาตักสลีวลีเบียกชิมาจะอันโมบักเรากติดูนะโมจุลกะอัตัวนุปีอันเนริมีวาเลวิลเตฮิตลุกนัชชัมบาวโกบุมานะฮิวิลเตกชิมเจียมีวิลเตอดีลักเสลาโมฮิตโตมเตลงกชิมมิสิฮิตลุกนันนูนินอินชุงขาจันนังมาจาอันตัวเปียกมีเฮบอยป้าอิโลมโลนันนูจงะโดนาลังเทอร์ปัก
อาสังจะมีโดนนักเอ็นโดดออกเสียเฮตินเกนี่จุกชิมวอลเลยจุงปะเทียนปะขันนักนาโดดไหลปะเทียนโคอินนาโดดเจมนาดิ่งนี้นั่นหนุ่ยสิออกเสียฮิวอลเลยจุงยิสุคริสต์ดินกระโดดเจมฮีกันนุปีฮีเสียจุปะเทียนเปลี่ยนเสียยิสุนินอนุนาไอเป็กปันตุกินทีวาเลนานันนุปีเลจ่ากันโดตุโลนุนอิเซียนเวดิงาตุนายตัวนี้ว่าพาสตอร์ปานกันเรลเปียจังเอฟซาปังาวะเลยจุงตักษามินุงทีเลสาอิกูโคมีกุดอิไลโคมีนาโดเจมนึงมียิสุโคจนนันนุปีนับปัสสัลตะโกสิออกสิโจกำลังเต็มตัวมีโจฮิตลุกอินทัชวะโจมีพุนตะโกกันเสียหลายมีฮิตลุกนุปิทากันไงมีกันนี่ลมเลยรอชุมเปียงสงอาลมเดชิมหัดแล้วนาวซึ่งเปียงสงอาลมเดชิมเทแล้วไอ้ลายปาเลนะนาลุงฟิล์มอจูจังนาปองมีปาปโปข้าวันชิมนาลุงฟิล์มอจูจังวันนี้เข่งเวตัววันติดะสมอสลาวอตูนันุปีนินอันตัวเปียกมีเวลเตหิตังกาอินมีข้าหอยสานลอฟิลมันนาลาคานี่อาซาลาวสิจูนางกิจุนขัดวสุกติรมันฟังเสียอันละเสียระสิเทมินุมาฟังสรีเตจุนขัดฟังสรีนูเลน่านั่นวาเลอังกีบองมีเรียลเลงมังโลวันหลักตัวจาร์ขัดให้อัตโลมบีจุนชายจะสุกเปียกอะไรก็สุนเขาอัตโลมบีสลาวมอเชื่อก็จะจูลจูฟังสรีครับประชาชนมีอัลลอฮ์สมสรีโรลไว้ขัดชุมาหินกระตัวกันนั่นละคันจะบลเลวจะจุดแล้วก็โดดงโดดเราการเราทรงตีเราอินนุปีเล็กกันให้เนี่ยข้อนี่อาณาบักินกันนุปีไปสกูจุตีพุนพายเมนินน่าจ่าไปน่านุนอัดเห็นเรามารวงไปนางมาประคันนักไปกันน่าโซน่ารวงเสียจูเข่งกันจูจังฮาเลลูยาเข่งดิ่งอัปเกรดตัวดิ่งอัปเดตตัวดิ่งกันตั้มตุกจังจุลกาอามาสเบกินนูเลวาการิกันนิมูนิงกันนิชนนิงบีเข่งเวจังนาอุสิกันปะเทียมเป็นทางชาดมโกษะอเมริกันกันนักพันกันนิปวนกันสุกไอ้นิงกันนิเข่งอัปเกรดกันตัวอัตุทุมีเวลเตนับพันกาลิวนิปวนเป็นต้นนักสุกตีแล้วเจ้ามานุนั่นสตาร์โคนิงนั่นอินกรักลุดาเห็นนั่นทุดันอัชัดโคนิงนั่นโมโตอัตุวินจิตมีนับผ่านกาลิวินนับโมโตเลยนับผ่านกาลิวินนัอินนัทุดดันนัจป่วยนัอีคุณเละอัตุวินนัมันมีทิลวิลเตไอดังตุกจังอัปเกรดนั่นตัวเทฟียน่าจะอัปเดตนั่นตัวเจียวสโลโมนุ่นนักในเราทิลเรียจนนิปวนาจนอัปเดตนั่นตัวนายลุงทินตูจูอัปเดตนั่นตัวเราโกหกก็มันลานชานไลทิลทวมอาจนเละนักทรงปกคิดมีดิ่งอาคันนักล้านนายลุงทินนูเลวากาจุคิดนาเจียมีนะสิสมัยสลาวนับปองมีขวันชิมตานัทิลลุงอัปเดตตัวเวจังวันที่นันนี่ปวนลงสลาวนัทิลลุงชิมข้าอัปเดตอีตัวอจูจังฮาเลลูยาอตูเตียงนักซุ่มลาวจนวันกังเงียนมันกูกันมาไลมีคอมมูนิตี้ชุงอาเห็นอะไรอินเดียนาชุงอาเห็นวันซูโลอินเดียนาอีอะไรเอามีอัตมเดียวฮีนันทิลทวมนันทิลมันมีพอลอัมมักคนนี้กันนี่ลมปีเวเขา yes ชันติลวนนั้นโดยอัปเกรดนั้นตัวหอยบรรทุกเต็นอัฐาเราก็เตเราอัฐาเวเขานั้นตัวขวาจนนั้นขันนักินอับปีมีจูนัทิลลุงนัซยาซาค่ะอับปีเดียวมิสิเล่งเลยใจลุกอินทิลรีอัปเกรดนั้นตัวมุย sorry นี่ปวนโดเตนนายสุสงะนัลลุงพุทไอโดเราอีนันนุปีนัดโดดโคเรานับปัสสาวนัดโดดโคเราว่าจนพุงทุกเบียเบียงกันชมาจนวกปีนัดตนอีเจนสิมาค่ะไล่เขาเลยอ๋อลุงวานเนาะ
วกนี่นักกูบลูกขอเลยนัดตนโอ้ยบรรทุกสลายที่สุดเลงเลยอาจนโดไงตรงชุงเลยอาจจะอะไรใจร้องอ่ะนุนลุนไปกันกันหลานจ้ะใจลุกินนี่ปวนทาร์ทิลดีทาร์กระจกขอลายตีมีนักอินใจลุกินกันนุปีกับภาษากระโดดขอลายตีมีตัวเขารัวเดียวดึงสิจ้ะปอยปนิฟินในเปรชินเสลายนูเลนะลายทิลเลทิลทาร์ใจดักโอดาลายตีมีน่าจะเลนักสายน่าภาษาโดเสียเทียมดิ่งกองข้าโจนเดียวละอันเล่ตินทันโจลายSelama siapa? Atu pengiak tu thong cha live kan thai online ah thong cha bia kan thai mi an kan zau mi nakin live terzual mi na a zau mi hi atam deu kan ya to ne thong cha thai mi hi chu kul som thum thong tha ong se to pal abia tha deu se le zakhazani thongนั้นลายนูประคันนี่ลายที่เราวนซัวประกาศจนอัดทองเด้งมังวิวผ่านจนอัดจูประกันนั้นจูริจนมันจะฟ้าเลยข้ากันโอ้บริกงจิกเตหิมีเนี่ยกลักส่วนไรที่พ้นไปอาดังส่งเสียนที่เราอะไรลายนูปนนั้นมาโคเวนี่คิดจะทิลดีนักทรงโปนี่ปวนอัปเกรดในตัวนักดิ่งจ่าจนนัจานัทาจากนัชวาน่าให้เสียทุกเอนันวาเลโดเสียเทียมนักดิ่งจ่าจนน่าเสียนหัวตีเราอับบิกตลิงอับปีเรามีไปปียกันเชียจ่าไปจุดจุ่มจุดไล่ปลาเลยส่งจุดเทียมสีจอทิลดังอาจารย์นับเป็กเลียนนักสายลายไปรุ่มเราหน้าเจ้าอีโบโลป่วยรุ่มเราหน้าเจ้าหน้าฝนรุ่มเราหน้าตัวนักสายจนใจตินักกันุปีกระโดดขอลายตีมีจนเดียวล้อเร็วเดียวล้ออัดตู้นักินอัดเล็ดตินักทางเชียวเดียวลายปอยปนิฟินในเปชินเขาเสสมัชลาวเฮ็ดลูกกินขัดชัวอาการเป็กมีอสุงลอยตุกมีนันุนับว่าตักสิจูนันุปีนับภาษาลินนับว่าสิจูปัทยานินอเปกมีสิจูนันนักรู้สิจูเอทีตีมีนุนอิเชียวมีนุนอิชอมมีฮีนูวามันนี่กันนี่ดอกเขาตีละว่าจนปัทยานกระโดดตีมีจูมีรอกโหละสักอะไรปัทยานินโดนนาอทุกตุกมีอสางตุกมีโดนนาอิเทเทียมนักดิ่งจ้านูวาตีนักฮีอาการเป็กมีสิจูนูเลวาวิลเตนันเทจิอามิสินูวากันโดดีกันตีติกาใจทุกอนุวามครอฮาร์บักจูไอเดียจูปะเทียนเป็กมีไอเดียสิจูจ้านันุปีมันนัดโดดโคลาวาจนนับปัสสัลมันนัดโดดโคลาวาจนใจตินาเมเตนักจูนมุโคลายอาเบปีมีตูบวยปีเจียวจังนาสิฮาเลลูยาใจลุกอินกันุปีกระโดดนักกำลังตะขอไหลใจลุกอินกวาปากระโดดนักกำลังตะขอไหลใจตินักกันุปีกายล้มตะขอไหลตีมีดูเฮวะเลยจงอ่ะสุนขาวานับสนักะพิลลาวดิ้งชิมปะขัดไอเทลมิเสปะเทียนขอเอ็นอัปปนีนักโดดจันดิงมิโจนั่นอินสุนขานันุปีนับปัสสัลฮีอาเสปอยปนิฟิยนายเปกเอาเสเล้งมินุอันเสลาวชุงมินุอาเสดูเลวาวิลเตนะนั่นเทโกอินชุงขาระนูวากันนิสิอาจนเตเอาเจียวพวกนั้นต้นบัลโกละกต้นบัลเวนูวาอิเรียมเลวบัวเบียกอินนาราสงานั่นลุงทินอาอนุมเลยเลวขาใจตินมันอนุมเขาตีเราฝนชุงอินเกี่ยขวดกระต้นปากกันกองลำประคัดเตรงอาใจหัวหาเรารงอาคันอิสิมันเสรีแล้วก็ชิมีเบียกาคันนี้แต่กับปัลสโลมีรงอ่ะกันนูอลุงอนุมตีเราเห็นกันลุงทินอนุมตีเราลำลาปีมันเสร็จแล้วนูเลวาบวยนาการละกาอุมาเห็นทิลดังวิอัลเตะสุลลำในตีเราบรรทุกคอมจูวันรัวทานุนาโซติกาอันโซเคนตูฟันูฟปาอันเชนเปียกตูในอินชุนคาร์อันโซเคนเปียกตูจูนันนูปีเบสิจูนับภาษาไปสิจูกันนี่เนี่ยอบิกเตลิงกันตัวไอ้กันนุปีเลขากันภาษาเลขา
เบียปีอาเชียมาซาเราอินเลี้ยงไม่นุ่งข้าเบียปีอากันเชียมาซาอป่วยตักมีอป่วยจะมากระเชียมีเทลตัมเปลกับปักขัดที่เสมอเก่าปีก็มันชิมพร้อมมันเฟียนเตะก็เลยมาจ้านุปีเลยฮีปัจเจียนี่เป็นมีขชัวอสังเจมแล้วก็วันนี้ขชัวกติบยาสิโมมินหูกุตองคำนาโคขันกติบยาสิมินหูตักสายตรงโคมินแล้วก็ขชัวอสุงลอยอสังเจมมีกันนุปีเลยสิกันปัสสเลยสิปัจเจียนขชัวมันสุงสีเสียค่ะอีเฟียนนาสิฮาเลลูยานันนุปีมันสุงสีเสียนับเฟียนชินชินาจนปัจเจียนนี่ขชัวเป็กมีใจทุกนัทาติมีนับเป็มชินาจนดีจูมันสุงอาศิมิทิลจูอาโซโซอินเชียนเสียงตีไลเราเฮาจิวปกสุยเลงุนจูมันสุงสิตินันเทจ่าอัตวินันนันตนเตนันสุยทีปอามันฝากตินันเทจ่าอาโซโซอินเชียนเสียงเราจูท่าเตนันจูเข็นค่ะนโมโตท่าปีนันจงมีท้องสมลิท้องสมงานนันจงมีปโมโตท่าสิตินันหัลจ่าขันอาโซโซเมนันนันมันเราท่าเตนันจูเข็นสลาวโมทิลดีท่าปุ๊บจูมันสุงสิมิจูท่าเต็นกันโจเข็นจูเวบันตุอินปะเทียนิเจเนซิสชุงสงอาทัชัวอเปกนัวอเปกมีอัทัชัวนักจูโจเข็นดิ่งเรียนเป็นจากฟันอาเตเจเนซิอันปนิเรนักเลงาค่ะวันกะเก่าเปียกชันมันล้ออาดัมสินิเรียนฟิลมีน้ำหูไหลเจเนซิสอันปนิเรนักเลงางั้นมูหมอวันเรียลติวสิ 1 2 3 goปัจเจียนี้อาดัมข้าอัลลาฮีมีป่าจูอัลลาฮีเอดินดูมชุงจนดูมจูอัทโลออกเลยเวนออกอัจฉริยะเถฝนก็จะเปียกทันโลกกันเห็นอาดัมและอีฟจูทัชชัวเปกเตฟ้าตัมปีเงอุโลเวลีจุงขันนาอุติจนนั้นเตฟ้านาจูเวลีจุงขัดอุโลสรัมวิลเตจุงเสทิลนุงวิลเตจุงโนเงยนากันเปกอุกนากันเปกยาปัจเจียนินอาดัมเลอีฟจุดทัชชัวนาอเปกเอดินดูมาเสร์เปียกนัวนุปีเสร์เปียกนัวจูอเปกมีทัชชัวนาจูนาดูนิงปูอินไว้มันกูอาดัมที่อัตเลวอาดัมจูอโกยเอดินดูมโทออกเลเวทโอกาอัจฉริยะที่ขันอัจฉิมจูนี่อลังมีจูปัจเจียนินอเปกจียมีอัทัชชัวนาค่ะโจเข็นดิ่งขันบอยปานินอฟิลปัจเจียนเปกมีทัชวนาโจเข็นเสียเทียมอับปีโตทั้งว่านุงากันสิลิวนั่นมาเจ้าจงเห็นนั่นสิเกาไลว่าไงเรามีนี่ว่าไงเอ็นดูทั้งว่าเล่นนุปิงไงเอ็นดูนุปินในจังไรเล็ดทัดนักป่วยตัวจังไรเตียจุกันนี่ล้มตุกกันนี่ล้มตัวเขาเจียบนุปีกันในโคจังเตียกันนี่ล้มฟ้ากันวันนี้อาจจะกันนิลมชินสลาวมอเฮาเจียบโหิมฟ้าเลยฮิปเทียนสินินมูมีทัชวนักอาศีเตียกันตีจิวอามันสามซาเลกุลสรีนักสงฆ์ขันชิมเขาฟ้าเลยฮิปเทียนสินิกันมูมีทัชวสังจำเซมฟ้าเลยหลานะนุปินในโคมีฮีปัสสัลในโคมีฮีฟ้าเลยนักอินทัชวสังเดียวมิเซนุปินไงวังไงเราอินฟังไงโคสลาวเจออันนั้นบาร์กัชิมาจงตีเบียเซมาจากปัจเจียนนี้อันเป็นมีขจรนักวิลเตหีนาดูอินวัสกสัมโลตียอาชิมเราท่าเตอินจุเข็นตียกันเรียนเปียปัจเจียนนี้อาดัมจูอัตขจรนักจุเข็นดิ่งเรียนเปียจูเวบันตุอินนางมาเลเกยมาจงอากันเป็นมีอัตขจรนักกันนุปีเลจุเข็นดิ่งฮีกันเรียนเสียกันวาเลโจเข็นดิ่งฮีกันเรียนสิกันชุนคาร์โจเข็นดิ่งฮีกันเรียนสิ take care of your family first hallelujah
na nupi na pasal na inchung khar zo kem ding hi narian masabik asi boy pani fian nai pe ko se tunaya kan rel ko hi ka phung thlup ya kleriat ko len ni a kan nupi le kan pasal le hi a hau sinin mu mi thachora si pathian sini thachwa si chu a thachwa na kan mu cha ilom ti nak menin anga lo akan pek mi a thachwa na zo ken a hau mo hau lo how mo kan na moto na zo kentika na in chungkar na in pi kham in thien nak bol na zo kentika thazang chu how chan pek how chu salomo chuwe bantu in nanupi na pasal pathianin an pek mi thachua family tak takha na zo kending sia chu chan pek how mo thazang chu how mo aw na phona chan pek tuk ti la thil danga chan pek tuk ti la na family zo ken na ka chan tam deu ipe poi pani fian nai pe chin se chute lawa chon naral pa ni hen anin so piak fe lai atu zong genesis liu zong a pathian nin adam chu edin dum zo ken dinga le anupi a family zo ken dinga rian pe ko na in adam arian atol ti kho se chuarian atol cha pe edin dum chu aning pin adam ku chungar ko chu satan nak zongin adam hi nol ngai deu chuliwa chon satan nin adam lot in adam nol tel lo in edin duma lu nak nol nei lo adam nin kham nak nol anei adam nin satan thol nak nol nei ni ni zo kan se ko khwachia chan tha pek la o the khwachia chan tha apek tu hi midang salong nang ma hin sa nang ma na se na family azo tir tu hi midang salong nang ma se na family na in chung khal aro ral na arwang hi nan khrifa bu ruanga salong nang ma ruanga se khrifa bu wa pu tukri la pastor pa pu ri la amma sabeng nule vana nang ma hin se nang ma nin pe pathian du ning te in na chung khar na nupi chunga na pasal chunga boy pa du ning ten na zo khen lo chu khwachia chan than na pek chu nulewa ka laka nulewa nakin thildang be pia na chia chang cho chu cha pe tlei tu na seti lo du sa nun asung tu le roral nun ape na kal cho ma cha abe pi mi hi iboy pi ma sa na usi hallelujah abe pi mi iboy pi masana usi chu fiel te laka abe pi chemi chu number 1 chu pathian hi ase hallelujah step by step ka van nol thana chon zahan ka chimi tlo pa van chalai mi thar cha longa salai atu chu nuwatam ta zairuanga da pathian du ning ten in chung khar kan zo ken kho lo tia chon abe pi chemi pathian tu kha kan boi pi lo rong ase pathian chan kan pek lao tharau le thing bet tak te a kan boi pi lo a hau bantu kan lo tia chon e sau bantu ka lo ter ngai ka ban rel pek lai la ka ban shefia na ban fian ko lai mo sa fa nak ten hebrul angan hlei rel na hlei ruk le sari kha e sau kong tial mi na ban mu lai ban ka pek tha lo hebrul angan hlei ni rel na hlei ruk le sari a tharau le thili zerel lo mi esau zaitinena aum ti mi le kaninuwa kar zonga khan chu he a pe tain zeironga ra pakhale pakhat boy padu ning te zo khen je kan thiam lo na ban mu lai mo hebrul ngan hlei ni rel na hlei ruk in hlei sari kala nan mu ma vode ti usi a hauma nule pasual nak to la u tharau le thil zeimani rel lo mi esau bantuk zong selau ani ni chon ro chou tu sina kha rol voi khat amen a azor ko nan hal bantuk in anu a chon apa thachuana kha mu than du man selo amu than khau ti lo mitli tlak in ta no len man selo atwa chiami kha athen khau ti lo kailom nule pa suana to la u ti tak sadu nak zul la u ti zerong atia chon tharau le thil zai man I arel lo mi e sau bantuk zong selhau ati sang fana ban rel pia tharau le thil
ใจมันนี่อะไรเรามีเอสาวบรรทุกจงสลาอูไกลมถ้าเราเลยทิลใจอะไรเราเดอันนี้จูโรไว้คัดเอนักเมนดิงาคันจนแต่จนอัฟติริสินาคาอจูรีอันนู้ถ้าชัวเจ้าชานดูติกาฮัลเลนซงอัตาเลนซงอัตัวเจียมีอาเทนเขาตีเราทีอับเบกรองกงลำเตโตเตวันชิมไลเจเนซิชงเอามิเซเอสาวรัมเวียกัลอารอตับทุกอีรัมเวียกัลิสากาเราอารักกีรวาคันอันาวปาจะกมนินเปหางข้าชุมีอารักโอมีอมุยทุกเรื่องมุยทุกอีช่วยติกากันาวกรอตรามทุกอีนำเมชุมีเปจุวันกันตักเวตัวเตียคันอาฮัลอันาวปาจะกมนินจนฮิตินจุกันดักเขาไลเรานัฟติรสีนาคักกจวรเตียคันอดีมินุงตัมปีนี้เจ้าอนุเรปการนี้จะกบจูจดจนอปาอิสกาเล่นดิงาอบมที่อาคันอันที่อะไรเจนเซนส์กุงักเชปอนี้อันฮัลมี question เสเจ้าอนุนี้ลีดิงาอบมที่มีเคมินุงตัมปีอภิเษกเปเขาเลยก็วันชิบตาละเจรองาราจังที่จะเฮเอสาวนี้กรอจำวันกันตะกติติกาอันเอาปาจะกบเนินนัฟติรสีนักโจวันกเปที่อาคันอัลลักกินกันเปเขาไหลแล้วนัฟติรสีนักจวริกันนี่เทลว่าจนกเปเขาไหลแล้วที่จูกาโซนะเอสาวดูทีมนาอันนี้อารมณ์จูเจเนซีอาฟัติรสีนักเฮอสุงลอยตรงมีสินั่นไทยเจ้าก็มีสิโมเราจูตูดิ่งสิสุงลอยตรงมีสิน่าเองจะเป็นตุกินทราวเลยทิลปัทยานี่เบียปีอาเชียมีจูเอสาวนี่เจียเรียลาวเดอติมีจูจะเนี่ยสิจงทิลมีจูอาจูฟัติรสีนักจูอาเจียไม่สิที่อาเจียปากอาเรียลาวีอาเรียลาวีจูจ้าโอเคกันจวดเขาค่อยกระโดดคิมพอตาจนกระโปงคิมพอตาจนอาซาเขากับฟัติรสีนักอิลาเขาที่อาตุนายกันเรียลบันตุอินปัทยันติดมีเสียอะไรแล้วถ้าเราเลยทิลเสียอะไรแล้วเราเจ้าตูดิงข้าเสียอะไรแล้วจุดจะอาเปปัทยันติดมีเสียตักเตียอะไรแล้วร่วงอ่ะมันสุงไอเชียเราจะอาเปอาฟัติรสีนักจูอาจวรอามานี่ตัวมิเสจักบอันนูเรบกานินลีเลร์โซโซลินอัลเลนเปียงมาสาร่วงอ่ะจักบนินขจวอาเจ้าติข้าสลาโมเอสาวนิดปัทยมตินมีทราวเลยทิลเราเจ้าตูทิลข้าใจอะไรมาสาเรารัวกันนะเสอตูกันลายมีซองจะเวปันตุกินกันลงงากันตัมเปทราวเลยทิลใจอะไรเรามีกันโตร์ตุปะขันนูปะกวันชั่วปีไรจนเราปะไม่ได้เลยนายเลยเนี่ยกันวันนี้ตินตาเลยมอตุนูไม่ได้เลยงาเราตั้งทราวเลยทิลเปปีอากันเชียเรามีอป่วยตักเสฝนจะอุโลใจรักโลตรเตียนก็ชิมเลี้ยงมังปันตัวอินลายจางฮิบียกะเทนารองจูนาการามกับวัตรนเลียวขันเสนาการามีเสียงทานในเราอันนักสีฟ้าตุกีโกลเจ้าจ่าจงเนี่ยบ่มนานเปหัวหาเลมเรานาการามหิโมกันมาโกรามเลอมินนาคาชุลกาเชี่ยวขันนาคาอันอุปาโปอันกันชิมมีบีอาศิลายจางจงอาศัยเทียมเสียงไก่นากองให้เป็ดไหลเองเสียงนั้นกายาเต็มใจดานั้นเอไลจากูปีมอนั้นเอไลเสียงอินี่โรลันเปล่าเราเสียงกายนักินเล่าเท่าล้อเรียนตัวเดียวล้อโรลน้ำหูเดียวไหลเตียนู่เลยป่าตั้มปีนี่อันฟ้าเลยเสียงกายท่าสานเปล่าจู่ๆกันลายต่างสองอเลียมเจมีกุมตั้มปีอารักเสเบเขาอุปเดียวปนนั้นเทเดียวกูไลอารักฟิล์มเรามีนู่เลยป่านี่จนอันฟ้าเลยเสียงอันกายเตลียมเราท่าสานเปล่ารวงจุดเสียงกายนักินเล่าเท่าฮีโรลช่วงเดียวไรจะอาเดียจากกูมองในไรเสียงนักกายอาเดียเสียงกายเบียนเชียเราจะอันฟ้าเลยเสียงกายคาถาสานเปกเราจุลิวะเชี่ยวกันนู่เลยป่าจะควานรถเขาเดียวติกากันมามันกันสีฟ้ากันฟิล์มเรากันฟ้าเลยตัลจูเตียเฮเชตียอันฟ้าเลยค่ะเสียงอินอันกายตีรีกุมสมทุ่มกุมสมนี่อวันเราว่าจนขลียวอีเนกอินอิจัวมีเสียงกายตีมีนู่เลยป่าอันฟ้าเลยจุอตัวจนมีนักนั้นสั่งเดียวจังมีนักนั้นมีฟิล์มเทียมปีอันชวกจังมั้งก็ชิมดูมีจ้ะวอลเลนินเปกมีเสียงอินมันนินจุดลุกอินฟิล์มน่ะเปกหอย
สมัยเสโลกันปูปากันปีเลยกันปูเชียวกันนูเลยกันปาเชียวกันเสียงกายทันนาอันนักเฟียนเราแต่ก็อันฟ้าเลยเสียอันกายแต่ที่เราเปปีอันเชียเราแต่ก็อันนูอาจนอันฟ้าเลยหอยอันเราที่เราขบันทุกอินเดโกเสียงกายเจรันในไรจากูปีมอนในไรที่มีเบียเฮอาคัดมีสุลลัมไอคัดมีอตู US อพานจังมีลายนูลายปาตัมปีนินนั่นตัวจังมีเทกวันเชมไลจู่ๆถ้าเราเลยทิลกัลลานีเบียปีเลมรัวละวันนั้นรัวจังวันก็จะอุลตัมปีละก็ simple เต็นเราปะเทียนเบียรังไงปะเทียนเบียรักโจนกันตีติกะกันสมติกะเชี่ยวคันอันตีเรียนตัวเราอินทองชาวไงดิจูบิลฮิจูอามาแต่ไอเปเวเลมละเราเล่กันมันกันตัวหาวอันตีปะเทียนเบียนักอินเรียนตัวข้าเปีอาอันเชาปะเทียนเบียนักอินปะเทียนนักอินวอลเลยเลยคีเปีอาอันเชาอันว่าจุดอันตูนิงเต็นอันสุนทานเฟียงเต็นบอยปานตีมีอากาจอยสันมีจุกจอยสันเวนาลายเดฮาเลลูยาจุเวบันตุงจะยาอากาเรลเรามีจุจะยากเรลเวลาเดมาจ้าปะเทียนตูเปีอาอัจฉริมีนูวาอินชงคาเลใจเรลเลมเรามีนูวาโจกุมจานเราเดียวอาเฮมอัฐิลายไอดังตุจ้าอัลเลียมเจียมีกุมงารุกเลียวอีปะเทียนดูนิงินอักลฮันมีนูเลวาโจอตูอาจนอันฟาเลปะเทียนอันไทเวจาอันมานูวาชมอังกันดามินูวาอันจังอัลเลียมเจียมีกุมงาชาเลียวอีถ้าเราเลยใจเรียนเล่มเราอินมาดูนิ่งอัตโนเล่นมีนูวาจูอัตูอาจนมิดลีเฮลุงโรกนักเฮไงเชียนนักเฮบวยนักเฮอคัดจังอันชุงคารานัตุมีนัจุนมิเสถ้าชัวชัมปีจู number one ปะเทียนสิฮาเลลูยานายปะเทียน number one นักกันเชียเราปะเทียนนักลายมีนี่เบียกันเชียมีจูปะเทียนนักกันดูนักเบียกันเชียปะเทียนนักวอลเลย์เสียงเบียกันเชียปะเทียนนักดอลลาร์เบียกันเชียฮีฝนก็จะนู่นเลยป่ะนะตัดตีกับวันชั่วตาอะไรนับฟันูนนับฟ้าป่าเสียงกายเฮร์ติกา Monday to Friday จิงปัสริทอเฮร์จงอ่ะนัทวีเสียงนับลากบายก็มีกูจิเมจิมเราเอตินนั่นเองเราซาเลยโดนอาหาวติกานับโดนมายามากาอินจานงี้นี่งานนายสวม Monday to Friday นี่งานจงนายเนี่ยโคนายสวมเตะโคนายzarpeni te nikhate na fale Sunday school tha ahautia kamalo kathau kholo nati zai excuse mon na lang te kathailo nuwa kip nupa kip kati tu nasala atam deu kati biase volei sieng cha chon nani ne khautu volei sieng cha chon chanan pe khautu nai tharau cha chanan pe khauti lawa Valena, von rotau, chunitlag rian nantuan kautuki, zarkata nazi somli na natuan, nikata nazi pasana, rian natay mak to ko naim, minit pasatalhi, Bible rel di nga cho, nasa kautilaw, narel huam tilaw, kachimdu micho, patien lay nak in rian tuan ju pepianay chia chu, salaw mo, pale po, Krifabu cha chontia meeting nazi pali panganan chut ngam nan chut kho hello ka telo nai meeting nazi pali athu kho mi pa ni minute pali khu bili thana cham kho lo salo mo kan tampi pulpit chunga swimalam pani chung thong tha chim kho mi pa ni minute kul chung tha cham kho hoi lo ai ka ti du mi chu abe pi cham mi khaไปปีจะมากันบวยปีที่เราเจออาไปปีเรามีค่ะกันบวยปีมาสาธิกะอาป่วยเราที่กันรัวจังเอสาวนี่อาฟัตเตอร์สินะค่ะจะยาเรลเราถ้าเราเลยที่จะยาเรลเราจะอาไปอนูอาจนเจ้าอดูเรามีเจ้าจังติกะอาถ้าโชว์ส่งจังติกะอาถ้าไอป่วยสักตุกนี่อะไรมีตั้มเปอาป่วยเรานั่นที่มีอาตั้มตุกจังในไทยมั้ง
อปอยเล่าไว้ขัดฟงเราทำจูอปอยเล่านิหินจูทัดจำเราทำจูอปอยเล่าปุ่มกันเราทำจูอปอยเล่าฮิตินกับตัวมีจูอปอยเล่าอามาให้กับต้นมีจูนาทีมีกับวันเชื่อมหลายนับปองมีวันกับเชื่อมเปียกอปอยเล่านาทีมีอปอยจำมีเสวันตีตาอปอยเล่านาทีมีฮีใจเสียอปอยจำมีสิใจจ่าที่อาจนถ้าเราเลยทิลอาเห็นอาฟ้าเตอเมเตสกูมาเสโลปะเทียนนี้จุดเบียเชียดีสลามอีเบตักดิ่งอ่ะอปอยเล่าอันตัวจิ๋วกูอปอยเล่าอันเอจิ๋วกูอปอยเล่าอันชิมจิ๋วกูอปอยเล่าอันจอกจิ๋วอันสุกจิ๋วตีมีข้าไอเดียฮีเซตันสินอารามีไอเดียเสอปอยเล่าไงตีน่าเล่าเสเบียอิเชียน่าเสนูเลวาจ้าอะไรเจนถ้าเราลิกัลหันนักอีเปตักจำน่าอุเสฮาเลลูยาจะเห็นนับองอมีวันชิมชานอปอยเราเบียให้มังตุกดีละเถอะมุนดังกับเชมิเตไทยเทียนนักดิงจ้าเสลายมีหิมลีรางลีนักลีรางชิมจูอปอยเราอันตีเขาไม่ฟ้านักอันเป็กเราเถอะลีรางอชิมมิเลยอปอยเราไอเชียอดองนักลีนักชิมดิ่งไอปอยสักเวทีแล้วจะเล่ามั้ยลีเดียวฮีลายต่างกันตั้งลีทกหนึ่งฮีตัว US ว่ากันลีทั่วมาจังอปอยเราอันกันเทเลมละเราเถอะอินเดียน่าลายมีกองกระเทียเห็นอะไรอดีน้องเชื่อว่าจะอินชูรันคอมพานีน่าก็ลีเล่สกอนไพศาลนั่นละอันนี้ทีมที่เป็นตัวปอลกระเทียมีทองปังปอลมันนั่นเสียมกระเทียเราตาชนนักกันอินข้าวโม่จะได้สลายฮอลลิจนอินจุงจิตเล่นลายที่เห็นอินชูรันอันปีไอทองชาทองกุลดีลายอันที่จะประคัดปานี่ข้าทองชาทองกุลกันลากเปียกลายอินชูรันนินเกี่ยมากันเสียมเปียกลายจุดที่ชนทองชาทองกุลละกะเกี่ยมันกันเสียมเปียกมีทองเรียกเราดีลายที่อามานี่ทองนี่ทุ่มอินเตกปานี่ทองจะมาสัตอินชูรันกันลีอันชิมีจะมันโฟยเตค่ะอินจิเตค่ะอนุอากุมนี่ทุ่มมากันมิราปอลกุมกุลสมทุ่มขานมีค่ะลายมีจุกุมนี่ทุ่มอรกทานกันลีโคมีกันฟีมากันรัวนูเลวากันลีเจ้าซากันลีสลามอินชูรันกันลีเดียวอดองนักปะเทียนสงข้าลีในติมจังโจนั่นลีเป็นรวงอาเห็นในป่วยสักลำทีแล้วจะจ่าไปอดองนักเห็นมาเลมาจงอิเลนเมียตอรันชัวจังไอ้กติตรงมีจุนูเลวาชิวขจูเทรทานันตัวเทนเราก็มือเจ้าจะเสนาภายสมุดัวกันนี่เทนนั่นเองลีเลสโครลบักินอันมาตุจูอันตีไหนเจ้าจะลาปาจุอีเทนอันจังลีโคมีปปกับฟิมรัวที่เห็นอันรัวฮีส่วนนักเฮกันยังไงชิลานเราชงจุกันทันชาวโคบเลยล่ะโกรมโกลเซียทะเลโกลอุกนักรากับทะเลปนรวงกุมจานสาวปีโกรมสีฟ้ามีรำกันสีจากเห็นจูชงอีโกลเซียทะเลลีเลสโครนะจุนี่อันกันเลมีกันทั้งปี US กันพันนู่นกันลีเทียมเลยลีโคเดียวฟีมากันรัวนับปองมีวันชิมมิลีชิมีรูดนเสียวันที่ตาฟีมเสลารูดเสียตักเตสิจ้ากระชิมดูมีจ้าฮาวด้านนักโชดเดียวจุ number one นังมาเลยนังมานายโชมาซาใจที่นายโชดเดียวจุปะเทียนเล่นังมาการะอีหอยก้มนักเฮอเฟกเขาทีเราอัทุรนมีลุงพุดมิลลีชิมปอลนุนชุงะบอยปะไอลอมโคลอมจุดที่ก้าจุบันตุกินปะเทียนเลนังมาการะคันอังานอดัมเล่ามีหอยก้มนักข้าชวกจังติกาจนถ้าเราเรียนนโซจังจูนโซติกาจนนังมาเลนังมาสอนนักเล่นปะเทียนสองเล่นไหนทีมมาติกานันุปีสินสงานในอินชุงคาร์สงาคันลีพุนอินนัชัวปีจังอปอยเล่าอันที่ลายมีลีชิมกันนี่ฝอยหนึ่งเฮอปอยตักเสเพียงทาร์ตุงโลอินเพียงทาร์มีบรรทุกกันชิม
เบตักเป็มตรงลวินเบตักอเป็มบรรทุกะมาเลมากันตีเตระสลาวมอชุงเลยาดำตักตักตรงลวินอดัมมีบรรทุกะกันตีเตระอป่วยตักตักจุดจะทาราวเลยทิลดำนักันมุยนูเลวาอังันดำมีกันสีโคนาดิงจ้าเบตักเตนอิลีตีลวินอป่วยเลวที่มีเวลเตล้นจังวุสิโลเบตักเตนกัลหันจังนาวุสิฮาเลลูยาจุดที่เลวะจนฮิราตุกนักฮีนัสุงส่วนไลอิตีเตลาที่อาคันชิมกันดูอิตีเตลบักละ2014เลียวะอควาจุกวันชิมเลมตีไลเราเอ็มนั่นเทสุไลจ้ามิทีครุเซกับตัวนักความิทีมีกันกตัวมีครุฟ้าบัวสลับบุดังอาทิตย์แล้วมาเตกาขดังเจียวอิสยาเลปาสตอร์เลปอนรามกันขวาสลับกันนุปีสองหารักจุดจุลิวาจนข้ากระโดดมิทีอินเซเลวันกัลเวกกตีกันครุเซกันตัวมีครุฟ้าบุนีจนครุเซจุกันแคนเซลเลมไลแล้วปาสตอร์เลปาดูปนกันวันชุดปีไลนังมาตุจุจนเปียกนักเปกกตีกันมิทีอินนาจนปาสตอร์ปานิดควลปาสตอร์ปานิดทองทัชอตุฮีมิทีอินสิจ้าที่นักองเปตแลนชิมหาวก็ชิมไลเตมินุงหาวเจ้ากันทีเตะกูไลกันทีเตะกะคุยกาสมองกัลเฮลรามาโมวันรามากัลชิมสเตะกูไลเตจูปาสตอร์ปาบิอาชิมเมโจไกซงกะทีเวเตะกูไลที่นูปินเลยะวันก็ไกลไลโมไกลไลเราก็เฟียนบอกเราว่าเตอาศีนิงอิทุบักเราเองลุงเที่ยงเตะบักกันอาชิมอามักตักนั้นกันนี่จูอิติเตอร์มีฮันสาวมีกันทำโตจูละกะอาจูลมีจูปะเทียนมายานาอิติเตอร์มีเลนันุปีไม้นับปัสสลไม้นาติเตอร์มีนี่หินดำนักอชัวเราจูจะคราวเลยทิลเบตักเตนเอสาวบันทุกินเซเรลเรามีสติเราเองอป่วยเราที่มีเวลเตนูเลยกัลตักจังมุสิโลเบตักอินปะเทียนเลยกัลลันจังเวจังนาอุสิฮาเลลูยานังมาดำนักจากขันสิจูกันนี่จูอตัวปะเทียนนักอินเรียนตัวนเดบียกันเชียปะเทียนนักอินเรียนตัวกันที่เด็กตังกาปะเทียนนักอินโฟนปะเทียนนักอินนิปวนปะเทียนนักอินทิลรีปะเทียนนักอินเสียงอินวอลเลย์เลยกันที่เบียเซอันนู้จะมาจานกันให้เนเสเลปะเทียนจุจานไปกันให้ทีมอบิกตะลิงกันตัวจุจ่าไปกันงันอดัมเล่านาคีอาเซมาจ่าไปนัดชุงเลยอโซจ่าไปนัดดำเล่ารวงอาไปนูวาการซงอาคันอังันดำเล่านางันดำเล่ามีนูวาหกมนักชัวนักเสจนัดเทเสียจนจูนัดสวลนักนับปนักยังไงชีดิงะทุจิงะสมกันดูปะเทียนนักินนับบุยปีเลี้ยงมังมีใจด่าเสนักมาเตฟันรุตาตังกาโมนวมนักโมโฟนโมสวะเลยเลยที่ใจบรรทุกตานับบุยปีสวลนับเฟียนาจนสวลยังไงชีโลปอยป้านังมาตุปะขันนักกะเชียเราสวลมีกะปัลนักกังไอเทียมกูเดียสวลพวนขจำนักกันในดีไลจะขอจนจิกเต็นมินิตประชากันนิดิดไหลกันเปิดทางแล้วสร้างฟ้านักเตวันดีตาอุสิโลกันดีลักเห็นเอสาวนี่จนอัฟติรสินาคราวนี้ทิลคาเซอะไรเราอีอปุยแล้ววะกระโปงคิมพดอาจนอาซาโกตีเมนินคราวนี้ทิลเซียอะไรเราร่วงอาคันปะเทียนตินเปียกมีแค่ช่วงนั้นปีอสุมขบันทุกสีเดงะปอยปานินอากันเสียเราจะอภิยาอินอากันโจนเปียจูกันปัลนักเวลเตจุตุซิงะยังไงชีนักตักตักเฮปอยปาเลียอิเมร์ทันจังนาอุสิฮาเลลูยาถ้าชัวอันเป็กตุฮีอเมริกันเจ้าจ่าเสลาปะเทียนเสนั่นนุนักดำนาอันเป็กตุดิ่งยิสุคริสต์เสนั่นนุนักในอินชุงคารนั่นนูวาการชุงคารวันรำตักตักอันเสร์เปียกเขาตุปะเทียนลองเสปะเทียน number 1กันนักเชียเราสุมีกันปัลนาวิลเตยังไงชีนักเบอยป้ากันไอเทียมเขาเดียกันดีลักเต็นส่วนพวนไงชีทัจำนักกันในตีไหลสาวเจมทัจำนักอาเมนกันชมตีไหลมินิประชากันดินนาแล้วกันเปิดทานตีไหลถ้าจำตีนาเสฮาเลลูยาเลี้ยงกันบิ๊กบอยป้านมินทั้งชัดอินมเขาเสกบอยป้านจุงอากาลมตุจิงาบอยป้านักกันเป็กมีทัชัวนักวิลเตจู
izo ken dinga boipa na kan du sak piak ko thachua ilom so so dinga na kan du sak piak lao boipa da thachua nak chu Adam chu edin dumpi tho dinga ven dinga edin dum zo ken dinga rian na pek tuan vo na pek bantu in kan ni chiu zong kan family chiu boipa zo ken zia thiam dinga boipa na kan ken mi rian kan zo ken ko na ring cho pakhan na bi nang ma tho na kan her tharau tho na kan her thiang tharau tho na lo in chun boipa te na kan hu kho le lo tharau rian tuan na tel lo in chun boipa tây na kan hu kho lai lo i boipa nang ma lo in kan tua kho mi zaiman lai lo boipa suma selo kan ni chun tharau lei thil hi zaya kan re lo boipa man sung sisia nalak song na thachuana pol hi man sunga kan mu thiam lo cha kan tak saduna tu kan zulim boipa kan du ning kan tron len kan kal cha pe e sau bantuk in tharau lei thil zai kan re lo cha dusa in nuleva kala ka rokral na karak panchang dusa in chungkara nule pale fale kala rokral na arak rami chu boipa kan family chiu kan zo ken lo nak le nang ma bepi chema kan chia lo ruanga khan ase boipa nang ma nak in dollar kan du deu sual nang ma nak in nuam na kan du deu sual nang ma nak in social media kan du deu sual nang ma nak in phone kan du deu sual ni pon kan du deu sual volley room na kan du deu sual chu cha pe nang ma tu be pia kan chia ti lo ruanga pe dusa kan nun na hi aroral mi kan lai mi phun hoi vial te an ruan na an lungput an kalhaning apal mi vial te boipa kan ngai thiam than ko tang kamuna ding lawa kan boipi boipa thilri cho kho na ding lawa kan boipi tak sanuam nak chau nak men ding lawa kan boipi ruang hi kan boi nak vial te kan ngai thiam than ko boipa kami phun hoi na ni nang ma tu nu le ya kan chit sual mi kan pal nak vial te kan ngai thiam than ka boipa kan sining na kan fian ter cha na min thang thadam ko se na kan pek mi thachwa ro sung chem se mi kan chungkar kan nupi kan pasal le chiu nang ma du ning in zo khen zia athiam mi fim na kan pe chin ko boipa nang ma du ning pakhale pakham asang tuk mi don nakin dot zia thiam mi fim nak le thon na kan pe chin ko boipa kan tharau min na kan on piak cha kan ilom na min thang thas ko se na kan pek mi boipa chan chikhat kan din chungri lai tang ri mi kan zan le chan nang ma du ning bangal lam kan roi chin ko so tia lom na be chim chok lo in kham tu ji su ni min thla kan cham thian boipa ni chuan pe chin na se ka lom le ni chiwa kan thok than lai mo
ba kan ngei chu kan nun ka makli vlei tho tho na ka boy lo zung zan nak sa san thlai lo ya her mi pakha boy ba nang ma ngei lo vlei do na ka tlei chan lo zan to ba la zia me ni an si na bia kam lo a fe ki zu o ga la sa kan nu kan pe na ku chung lo ke sa hin na boy ba na tot na long song sa li na mu yeah the lady swa bi bi long le long na say ngay la man ni dây dòng vía na in cần nun ni her mi boy ba kan ngay chu kan nun ka makli boy ba kan ngay chu kan nun na ana boy ba kan ngay chu kan nun ka makliจะจากกันนู้นกันไปแล้วก็ทุ่งลงไกลจะหินหนักบอยบานักโดดนักลงสงสารลีนักมูเวลานี้ทว่าปีมีลมและลมนักใจไงล่ะมันนี่ใจทรงเพียงนักอินกันนุ่นมีเฮร์มีบอยบากันไงทุนกันนุ่นคลามัดลีใจทรงเพียงนักอินกันนุ่นมีเฮร์มีบอยบากันไงทุนกันนุ่นคลามัดลีใจทรงเพียงนักอินกันนุ่นมีเฮร์มีบอยบากันไงทุนกันนุ่นคลามัดลี bồi ba kan ngay chu bồi ba nang kan ngay chung kan nun ka ma li kan nun na anga sa sa nang ma lo kan nun ni an he kan nun ni an he kan nun ni an he Want to hear a short aga serga in ni hin ni dia aga chom sung sa tu ei ok din o i buan cha tan ki cho chua pe tu i va lei chung har sat na chung aga bom sung sa tu lam shuai tu le hu pen tu ei na tha sang pe tu amma kal ta di mi chewi ra ka tel na han se boy pa na tu na sung chu kan sam ta kho lai lo a holy da kan dot na e chung a kan chan kho la chi na mi mo su se mi na mi mo su se a ho man ni chen kho lai lo ko wa han ko do na an na tiang pe kin kham tu boy yang na
tu lòng suy tu lệ hu pen tu tây la tha giòn pe tu amma kal ta ki in mi chiu ni ra ka tle na man se boy pa na to na sun chu ka sang ta kho lai lo Boy pasin tlatam halok man halo le ka cha an tha ke her bao man kang halo si se kanun na ngai tu boy pa ni chun ke her bao mi a main ang an big tiang ang hal di cha thin phan ding kang ngai lo ka chim chang rong le hal thiam ruang a se lo ka din phai ruang le do lo ruang a se lo do tu pa chia na tha na ruang a bel chung a him te in ka lan chim le kwan ka tu ka si ning di la khe ka zang da ri non nang dong tia boy pa tha sia boy pa tha sia sao rau chun liam chia chan ka phili ka mai le kong dei man thei mi ka ngai lo khom wi chung lam tao ban tu men ka si se ka nun na ngai tu boy pa ni chun ka
xem là nên cả xin anh thay đi ra cầm hai lệ còn thiên phan đình cần ngày lâu có chim chăm ruang lệ hay chim ruang xin lâu có đến phải ruang lệ đôi lối ruang xin lâu đôi tu ba chia đã chát nát ruang ao về chuông hiếm đến cả lam chim lệ quan cả tu cả xin anh đi lạc hè có dáng đời non nàng đông giang bồi ba thắt xiang bồi ba thắt xiang tay nag le lom nak nahi kang kasinan có mu te lai bang initin ka nga cha dai nak le na ngam na kan khâu lâu se kanun na ngay tu boy pani chun chun zan hin lawin kanun na aventi ka ngal cha thin phan ding ka ngay lâu ka chim cham ruang le hal chim ruang xin lâu ka din phải ruang le do lo ruang xin lâu do tu ba chia na chat nak ruang ao về chung hiếm đến cả la chim lệ quan cả tu ka xin đi lạc hè ka giang đời non nàng đông giang bồi ba thắt xiang bồi ba thắt xiang chim lệ quan cả tu ka xin đi lạc hè ka giang đời non nàng đông giang bồi ba thắt xiang bồi ba thắt xiang chim lệ quan cả tu bồi ba thắt xiang xin cần luôn rồi cần lộ lại cần lâu ở phiang lâu mi nên nạc lâm thuan cần xuân rồi nạc bôi nạc lom ở tâm hi vô lấy tay chân ốc ở cha lâu mi vô lấy
zu liên ngân sinh san the fear ngay na zu cây cha sa vai la ma mi suai cây cha na pe gi ling lu thiên an thiên an na ca phê yên an chu zu ban tu ngon na hi le a um lo du chân lâu na với sim man se ta long na an ki ka a pe lha kan sak lai hallelujah boipa tha boipa ne kan zang fai tu chun tiang lam kan shroi a ke te hu chu a worship le kan kal na lai mu tu chuna patak te boipa kan thang chat na lai a ilengi umi zong kha nan zung di in nan lim chang se sia jarak lu du lo kan dilak te boipa maya kan kun na lai boipa kan thang chat na lai patak ten boy pa maya kan kun halai zero nga ti sia chun ni fatin te kan nun naka boy pa kan her tok shan boy pa ai talo sia chun na family se nang ma pumpak se lom nak tak tak ti mi len hangam nak tak ti mi dei nak kan hu kholai lo chu cha a boy pa kan ni bau chan halai sam chunga zeida ral kadu ti sia chun sam angan pali am he paruk pasari pariat nakha zeida kan mu ti sia chun khachwa nak muning lo ka heidu sing shanda achimi tampi an mo boy pa kachung a zangfa run ngei ko nangmani lom nak nakan pek mi chu din ok zu tampi angai mi le e ok ro tampi angai mi na ani lom nak nak in angan deu nangam te ki itlai I kang hil phone lai boy pa nang ma long long ne him te in naka ter hallelujah hikam huna pacham bia chunga kan mu mi chu khachwa na ke hei mu uslo kadu sing shanda ti ati seman selo patchen akan pek mi khachwa nak chu zu eiledin chowa rum nak tampi angai min ha nak in kan hangam nak hi afek de we ti asam chatil tu pane achim I kan thei chaman tu sam chatil tu pane achim mi chu David ni he atil mi he city kan thei David ni hitup lom mam in sam chatil tu chung in pachim bia akan dot nak boy pa he ihukop nak anuam zia ni kadang ini thong khap nak boy pa na biak in chung ni khat hikadu de tia ati ter khoutu nangam nak lom nak dei nak ati tuk cha hin hi bia he achim ngam nak he si chu cha nang le ke zong ni fitin te kan nun naka boy pa mai le boy pa thang chat nak anuam zia nangam nak nangai zia na te han lo achun arok na thailai lo sema selo boy pa kan thang chat na lai nanun naka naluat ri lo mi se minong tampi chu boy pa thang cha chu kut thli long long asi lam lo long ati asalo nalung chin shim shim kha boy pa ni anzau mi si hallelujah minong tampi keima kanun naka zida te khan hi worship li kan kalhan azida te khan kadu ti sia chun pathian kan thang chat te ka hlana sak mi thla kan sak mi aba phang te ni nang ma kha bia ru andu hallelujah chu cha hana sak tika na pongkam na zo lai lo pongkam ni hangam nak ampek lai lo na pongkam ni dam nak ampe lai lo answer tu pathian khachua ampe tu pathian tu khan na zo lai chu hla kan sak mi abia chung zeida tha jang nai lak zeida nanu na an chom pek mi tu kha patak tin aha he boy pa na zo lai chu ti chu thang chat na nakal sisia chun khoru har nanun ai thleng ko lai boy pa na thang chat tik amol angai lai luat nak na mu shim ko lai chu cha atu zonga hi chom piak na kan sia pa kan thok hana thang chat nak le kan kal na lai chu kan thang chat nga ding mi chu zabc chung in za thum le pakwa zungzal nang ma kan her ti mi thla kha salai kan di lak te kan di ran hala masabika boy pa sna lom na bia kan shim masala kha kan cham lai boy pa tu zan le tiang lam na kan shui thla na kan pek mi chunga kan ni lom ti in boy pa sna lom na bia kan shim lai im tui biak abia kan thei chami velte chungzonga boy pa kan nun nak aluat ri lo mi zong luat nak kan pe ko atu na ha kan sang ha ding mi se kan chan atang ri mi zonga boy pa nang mani kan umpi ko boy pa nang ma tan nak nang ma nai talo se si kan nun nak pak palong asi chu cha kan ni her zungzal boy pa nang mani
lam kan shoi kan umpi go tin kan di la boipa maya thla kan cham na lai asau bika keima amin kan shoma chuti chun thang chat na le kan kal na lai hallelujah hallelujah boipa ne min thiang thang thadi go se boipa kan nun nak ne kan hurt se mi chu boipa nang ma na si boipa zai bantuk nun kan ton zonga zai bantuk dim hun kan phan zonga boipa kan hurt se mi chu boipa nang ma na si tu chun arami ka dot mi ko unaw ni an hurt se mi chu boipa nang ma na si boipa sam te tu du pa ni chun boipa thachwa nak tak tak ti mi hi boipa nang ma sin lom nang mu le nang ma sin nangam nak le dei nang mu hi thachwa ngam bia ai chia bantuk te in tu chun arami boipa ka u ganaw na ni hin na du nang ata ai an thai i chu ti chu boipa nang ma an thang that ti ka nangam nak le lom nak le dei nak an hu kho nang ha ding cha thang that do atlak mi pachian boipa nang ma ka ni thang that kho mi chunga na chunga kai lom tok sang sa boipa nang man rian tuan ko boipa pakhat chiu kan nun nak thazang kan pe ko boipa thazang ader mi kan si boipa nang man thazang na kan pek lawa chu kan thazang ader nang man ro chan nang na kan pek lawa chu ro chan nak adong boipa nang ma long long boipa kan ni bau chan boipa kan nun nak chiwa luat na kan pe ko boipa na zang fa na ka van lang tel chan o chu ti chun tu chu ne bia angai mi vial ti kan nun na ka atak in luat na kan pe chan ko ro chan na kan pe chan ko boipa azomi vial ti dam nak an hu i boipa ro chan na angai ti lo min ro chan nak an ngai i chu ti chu boipa nangam nak le lom nak le dei nak angai lo min hanun na nang ma thong in nangam nak le dei nak kan phu kho nang ha ding cha kapa nang mani lam kan shoi ko thiang tharau nang ma kan ni som nang mani kan umpi ko ti an sina lom nak bachim in thina thau thami boipa jisu ne min thla kan cham pathian amen kan di la zungza nang ma kan her boipa kan thang chat lai nang ma onem long ni kan ha ngam ter kan her ko mo kan her ko a zung za kan her ko a tu kha chua ka pe tua na si zung za nang ma kan her run kan nei tua tuk for ka intika akatay lo oh kan her ko mo kan her ko hallelujah zung za kan her ko atu kha chua ka pe tua na si kara zung za nang ma kan her no lom chan zong a zung nang ma talo in chun nun chân em lâu oh hallelujah cần her câu mua cần her câu mua cần her câu dung giá cần her câu tu khá chua cà phê tua na si zung za nang ma kan her na du na ni fa katua nak ha ka chun piak tua hallelujah oh kan her ko mo kan her ko zung za nang ma kan her nang ma
Achiang big me. Amen. Hallelujah. Nami kasiter tua. Kasiter tua. Mo pa chian fa. Kan her. Kau mo kan her kau. Dung za kan her kau. Tu kha chua ka pe tua na si kara. Kan dila kay boy pa maya kan kun chala izung za nang ma kan her lom chan zong atin boy pa kan thang thati chan lai. Hallelujah. Kan her lom chan boy pa her lâu chan kan ngay ban lâu boy pa noon chan hem lâu hem lâu kan her câu mô kan her câu dung giá kan her câu tu khá chua cả bê tua na si cara dung giá nang ma kan her lom chan zong nang ma kan her lom chan zong nang ma tal lâu in chu nun chan hem lâu tal lâu in chu nun chan boy pa kan her câu thì boy pa maya kun nào si boy pa lom chan zong ngay chia chan zong boy pa nang ma kan her câu thì boy pa sida kun chan nào si dung zal kan her câu tu kha chua ka pe tua na si kara. Amen. Boy pa na min siyang thang thadi câu se boy pa her lâu chan kan ngay ban lâu boy pa zai tik chan po kan ni her zung zal boy pa ni futin te kan nun na kan ni her chemi chu boy pa nang manasi hina fale adria mi vial de andi lang nan her chemi chu boy pa nang manasi boy pa nang ma long kan luat nak nasi nang ma long kan dam nak nasi boy pa tu chu zong na chiang karen chun na kan her ko boy pa nang manilam kan shoi ri ko boy pa nang mani kan umpi ri ko boy pa kan ngay chet chan zong boy pa nang ma kan ni her kan ni lom chan zong boy pa nang ma kan ni her boy pa kan zot chan zong sa kan dam chan zong sa se boy pa nang ma kan ni her zong zal ko boy pa chu kan ni her nak chu tu chun wa ka pa atak an fian chin chin na kan zang fa ko boy pa atu kan chan kan phang hading atang ri mi vial te zong boy pa nang ma nalam shoi na kan ni her boy pa na phale vial te ro chang mi nu na boy pa nang mani ka pa lavun shoi than halo boy pa nang mani vun umbi than ko na nabia an kan nun kan khenri ko boy pa nabia an thazang kan peri ko boy pa kan chan amang hadi mi sia pa sa se pakhat chu kan nun nak boy pa no ku chung kan chat jisu na min thla kan cham pathian amen kan dila kan thulai e a sia pa ku chunga kan chan viate kan chan than lai. Hallelujah. Chun chikat kan din nuwa chon nak pe chan coding in boy pa ne chan tha kan pe chan kan pathian min thang chat in ko se koi tu hin aji pakhat dek mangbon se naji pania kan ngol lai cha naji pakhat song chan kan ngei ri pakhat le ti song chan kan ngei ri te nu le wa kong zaitin na boy pa ne akan du sak pek ning ten sang tuk mi don na athuk tuk mi don na he kan dot kho lai ti mi kan chon chu ma mi se nu le wa hi aphung ban tuk me ni pa ka si cha nu ka si cha ka kum athin chang cha nu pi ka he nei so ti kha salo nu wa ti ding in pathian tit mi shim ase asham tholiu sin
ป้าชูอามาลงอัฐาเราจะปอยปาเนนทัชชัวเป็กนุปีอีฟคาเซลเปียกีชนทัชชัวเป็กมีอาดัมสินิทัชชัวเป็กมีอินชุงคาร์จูเจ้าเข็นดิ่งปะเทียนินเรียนเป็กรกรัลเลาดิ่งอาดัมลงสลาวกันมาซองปะเทียนินกันอินชุงคาร์ทัชชัวอากันเป็กมีจูเจ้าเข็นดิ่งอากันดูสักเปียกอินชุงคาร์นุปีปัสเลฟ้าเลมันอาจจะเข็นโคโลมีปะเทียนเบียนิงเตินอดดโคโลมีจูเตยดูอันสิเขาเราเตยนานุนอันเงยเขาไหลเราสารันตารวนก็เทนั้นเวลาว่าคันไทยเดละดูชนว่าเขาวันมุเตยนานุนจูเตยนานุนจูอามาสบิกินนูเลวาการณ์อาทกมิสิจออารมณ์จูนูเลวาฮีอาไนเนียมเจมิกันสิจอนูเลวาการีหอยกบนักมันนะเตยนุนเตยนักนะหูเราอาจจะเตทิลดังนั้นตัวมีวิลเตนนะโลอตินจงะนะสะดุฐานิ่งเตนนะโจจังโคจงะปอยประมาณนะพันติกะเตยตัวอันที่เลมเลยเราคริฟาบูเรียนนักมันอินนูวาฮีเอเบบีเดียวไปตักติกันที่จู่ๆอารมณ์จู่คริฟาบูอาชัมทกนักจู่อินชุงคารินสิจู่อินชุงคาร์กิบฟอนมีค่ะคริฟาบูที่อาคารจังไม่สิจู่อัตตูจู่ลายมีตัมปีจู่อับิกเตลิงกันตัวอินชุงคาร์นักมันอินคริฟาบูที่อันบวยบีเดียวคริฟาบูนักอินชุงคาร์อเบบีเดียวจุดจะไปพาสตอร์ตวนอดุมีนิจอนอินชุงคาร์ท่าเดนอจอนเปียโคลายเดอโจเคนโคลายเดอนุปีอฟาเลท่าเดนอดดเทียมไหลปะเทียนดูหนึ่งเป็นช่วยโคมีนุนซีออกซีเดคริฟาอุปาอจวนมีนิจอนจะเวบันตุเอ็นอนุปีอฟาเลอดดโคมีอจอนเปียโคมีอช่วยโคมีนั่นชิมลายเดียคริฟาบูเรียนจวนหลานะอินชุงคาร์จเข็นมาซาดิ้งปอยปาเนี่ยกันฟิลนั่นเซตันินกันทาราวมิดอากันโจตรีชุงคาร์ตัมปีนูเลวาตัมปีจูอเบปีเจมมีตุค่ะอันนูเดียวอากันรัวตระกันเชียตรีอเบปีเรามีพอลอากันบวยตระจุดที่กาจอนเฮตินฟันเจ้าชุงคาร์ดัมนามาสาลเราอินคริฟาบูใจลุกอินนัดโจลจังสงอาเข็นนัดโหดเรื่องไหลเรานายล้มไหลเราสยบปีบรรทุกอินนัดโจลจังโซไหลนายล้มนักินจวนสิทีเราโตนักินจวนสิเราดาวินอายะบรรทุกเล่อภูบรรทุกเมนิโจลจังเสอิจวมมันอภูบักติเราอนุมเราตักเขเสจุจ้าไปอามาสบิกกันเซลเซียนดิ่งมีจูกันอินชุงคาร์เสจูอินชุงคาร์อาเบปีมาสเจมีจูนูเลวาฮีเสนูเลวาไอดอลเรามีชุงคาร์ใจติมันชุงคาร์นัวมาอันจังเขาเรานูเลวาอาโดมีอินชุงคาร์ลงฮีชุงคาร์นัวมตักอันจังเขาป้าประคัดลงในอ่างเรานูประคัดลงในอ่างเบลเรากันปฏิเทนกันจันทีกันการหันที่หาวฮาเลลูยาจุบันตุกันสี่คนนั่งอาเบปีเจมิจูเซซงเดลเตลกะอาเบปีเจมิจูปะเทียน number 1อิชิอาเฮเซวาเลนานันนุปีเลโดดนันเทียมดูอาจนปะเทียนข้าโดดมาสาวปะเทียนนัดโดดเดียวอาหินนันนุปีจุงสงอาโดดเสียนัดเทียมชินเตลัยจุด number 1เซปะเทียนหอยกอมนุนปะเทียนเบปีอาเชียมีจูถ้าเราฟิล์มนักซองอันนี้เดียวเวกันปะเทียนไม่ทางทัศกเสชุงคาร์กันจูเข็นนักดูกันเชื่อมังปะเทียนนี่ทัศอากันเป็กมีทัศชุงคาจูเข็นเฮร์จูเข็นเสียเทียมนักจน number 1ปะเทียนปะขันนักเชียหาวเอาละปะขันนักเชียหาว
ปะเทียนประคันนากาเชียวปะเทียนโดดอุปะเทียนโดดตัวสงลงอินปะเทียนน่ะโดดอีปะเทียนประคันนากน่ะเชียจนบอยปานิฟิล์มนาอันเป็กชินชินเตลัยนั่นนุปีจงสงะนับปัสสาวะจงสงะนับฟ้าเลจงสงะช่วยจะเทียมนาฟิล์มนาอันเป็กชินชินเตลัยสาฟ้านักในเจมังงันปฐุมกับวันกาเปียกฐานอุลอมเจมังงันปฐุมเรลนักเลงงาอินเรลนักเลสริเลเรียดกันเรลตีไลโมจุกาฟิล์มนักพุนทุมกงชิมีกันหุขอจูฟิล์มนักพุนทุมนูเลวากาลักอีหอยก้มเสียเทียมนักสองไอเตลจนนูเลปานิฟ้าเลใจจนเปียกเสียเทียมนักฟิล์มนักสองไอเตลเจมปฐุมเรลนักเลงงาอินเรลนักเลสริเลเรียดกาเรลนักเลงงากับวันเรลตาไลเก็บันกับวันเรลมาสากาโซปิเตโมจุบันตุกฟิล์มนักจูวันจุงอินอารามีสลาวจุบันตุกฟิล์มนักจูฮิวอลเลจุงฟิล์มนักฮิเอซีทาราวอาเตลโลมีฟิล์มนักขวดฟิล์มนักตัวเสียมาจุกาจนฟิล์มนักพุนทุมกันหุโคลายเทียฟิล์มฟอยนักเด็กเจียบเปียกลายมองฟิล์มนักพุนทุมเตียฟิล์มนักพุนทุมจู่ๆปะขันนักปะเทียนฟิล์มนักปะเทียนฟิล์มนักจนปนินักจู่เซตันฟิล์มนักขวดฟิล์มนักปฐุมนักจู่มินุงฟิล์มนักฟิล์มนักพุนทุมเตียเฟียงเต็นกันมุวอลเลจุงฟิล์มนักเสมินุงฟิล์มนักเซตันฟิล์มนักเสสาวองูบัลไลโลฉันเนมนักฉันนักอวเวกเวมินุงฟิล์มนักเนี่ยเรียนจวนโคมิทิลตัมปีตัวโคเสเวกนายอินฮิวิลเตลกะอัฐาเจมมีเลซุงซาอมุนดิงมีจูปะเทียนินเปกมีฟิล์มนักเฮียเซเจ้าโลนูเลปาตัมปีนานั้นชิมต้นมีจูกันนี่จูฟ้าเลโจนเปียกเสียกันเทียมโลเตียนั้นชิมกรักชิบบัลเวฮิติกชิมเวลาวอลเลจุงอัเทียมเจียอินอัชวกมีนูปอชินฟ้าเฮามากันนุ่มโลฮอลซงนัชวกกันอัเทียมมีนัสลาวอัตุไลฮอลเทียมนาอรวงซงจูนั้นมีพุนฮอลเทียมนาอรวงจูเจ้าเพย์ฮอลอามังมีพุนินนารักชัวจ้านัชนนี่นัเทียมสลาวมั้งจะไปบรรทุกินอัตุกันฮอลมีซงอัสซิดีใจซงเวียลเตชัวกาอินเทียมเจียอินชัวมีเฮามากันนุ่มโลจนชมมีลองเตกันสิดีจุลกาฟ้าเลจนเปียกเสียเทียมนักฟิล์มนักจนจูเฮามันกันเทียมจิ๋วโลจนชมมีลองเตสินี่ว่าเลยมีฟิล์มที่นันรัวมีเวียลเตฮีอันดีลักินออโตเมติกเตนอันมาอุมีฟิล์มนักอัดชับมีอันนุ่มโลอันจนอันเรลเสียงอันกายยูทูบนาโมออนไลน์นาโมอันจนี่จุดที่จนฟิล์มนักจูอันชับชินเวนักสิเวมาจะไปนั่นจนโคชุงจนอิจวมุโลตีบอยปะอารมณ์มิทิลใจดาสิติมิงัลโคนาดิงจ้าโจนูอติเทียงคลาราวนี่จุนใจจงวิลเตอกันโจนเปียกตินี่หินชุนีกันชิมมีฮีอารมณ์ลงกันชิมมีสิมอตุฮีอฟิล์มนักตาอเปกตุเกยมากสลาวบอยปะนินอันเปกเวลายปะเทียนลงเนี่ยเปกโคตุเสกระไทจังตีเมนี่อิงอลเต็มดึงอาสลาวอาจูฟิล์มนักตักจูนังไงตักเอฮจูปะเทียนสินีอารามีฟิล์มนักนั่นเองเราอาชนนันุปีเลนวาปาซงโดดเสียตรงนั้นเทียมตีเลยเรานูวาการะขวัสักตินตัวน่ะอินชุงการขวัสักตินตัวเสียตรงนั้นเทียมตีเลยเราจนนางมาซงนฟ้าเลซงฮีจนเปียกเสียเทียมเราวินนอมไทยเดียร์เลยมาจากท่าสังเปกันดูมีจูเฮามันเทียมเจียนชินมีกันนุ่มเราจนชมมีลงเตกันเสียเจเลขวัชินอะไรนาดูตักโมจนดูนักลุงทินนั่นในโมตีมีฮีนางมาดูเทียมเสเป็ดตักเตอินจุงเลยอารามีฟิล์มนักคราวฟิล์มนักโจนาดูตักโมตีมีจูนางมาดูเทียมเสจังอดูเรามีจูปะเทียนี่อเปย์ปักเราวกปีมายาลุงวาร์ปัจเชียละวิจมาจงลุงวาร์ปัจเชียละนักกุดเลละมันเสลายนเตพงทุกเบียจง
มีสูจูว่าโจนเปียกดูละนั่นมาอันหวดลายมีฟิล์มค่ะโจนเปียกเราฟิล์มน่ะอัดชับลายฟิล์มชิ้นลายนั่งมาอันโดดลายแต่สุดลำจูอดูเรามีจูเปล่าที่เฮเสนี่เห็นนี่อ่ะน่ะ problem น่ะบ่อยนักฮีลายมีน่ะสิลายตั้งอินเสียงอินทัดเลวนักรำทัดเลวนักอินอะไรกายมีน่ะสิจ่าตัวขันให้บรรทุกฟ้าเลยโจนเปียกเสียน่ะเทียมเรามีน่ะ problem มาสลาวน่ะบ่อยปีมีตักจูฟิล์มนักโจนดูนักลุงทินนั่นในเรามีน่ะท่าทุนมีน่ะเปียตนาจำปีเฮเสสลาวมั้งนัทธาอัตุตุกลายมีกันทาอัตุนิงคราวเลยอะไงเชียบักเสียไงเชียตักกันทาทุพาสตอร์ส่งอันทาทุใจรันทาทุกันชิมไลขัดจำอันทาทุไบเบิลเรียลเบ็ดตักเต็นปะเทียนจานละอันทาอัตุอฟอยมีลงอันจุนูเลปาซองนันทาทุฟาเลจ่าโจนเปียกเสียเทียมนักลำโกลนิงเตียอะโกลมีอันตรมเอาบังโลกเตลเอาโมตรมตุนูเลวาการไปจูนันจูลชินเชียนใจจงวิลเตฮีจานเปกเลวอินเรียนลิมโคสลาจะได้สิปะขตาตูจิงากันเรียลจังเอปะเทียนินี่ขันนักาจูเสร์นี่นักาจูเสร์นี่ทุมนักาเตียจูอัสเซร์มีวิลเตจ่ามินุงอัสเซร์เตียงะเซร์นาวิลเตอลิมเตียงะจานเปโมเปลาอาเปอาตักินอตัวกติดูนักสิอาทาทุดเล่ามาจะไปกันทาอัทุดทุกรวงอาหินพุงทุกเบียปรุกชุงะปะเทียนนี้โมมิทาทุมิจางทุปะเงียบแต่เขียวว่าจะอุลฟิมนักฝรั่งตัวเตะใจติกเตียงน่ะนัทาทุดลายใจติการนัทหูลายใจติการนัทจวนลายเตะเสียงพระกันในเราโบยอันในเราโจมยักษ์ตัวอันในเราในเงียบแต่เรียนจวนอันนี้ห่วงตุกี้ทัลจานะโรนอันคนเตะสุลมันกันชิมลายเงียบแต่สรำมันนี่อันไม่เลยจากควรรู้จูกันนี่หลายมีจูกันไม่เลยจากควรกันรู้เรานรวนมีฮิกงลองหินรวนมีเสียตำจำนรวนมีจูข้าเราเลยฟิล์มนักจากตักกะนรวนเราจูกันสิ่งมีสลาวโมเทฟินนักจากวันชิมมีเสียเรียนกระทรวงลายตั้งกากันในหลายกระดูมีกระจกโคลายบิลกระเปโคลายมาเตียงลงขากันรวดอาตามเดียวกับที่เบียร์เสมีเก็บจุดสลาวใจตินดากันดูปีกวาปะปัจเจียนดูนึงเตะกินชุนขาฟาดำก็สลายที่มีรวนมีอันโตมีจนเชี่ยวขจูอันรวนนานจานไปอันห่วงเราอันทาทุทานนับพงอมีวันชิมมิทาทุทพออันทางโชบัลเราเถอะนัทาทุตุกนักจะว่าเห็นลุงโรคบักจนนักเขาทราวเลยที่เบียร์สลายมีโม่ซาปิจุสลายแล้วเว้ไอโซมิจนเวกเว้ตั้มปีไอไปตักมิจันตั้มปีเวกเว้นายอัตลางปีวันโจมันขวดชวนอุโลท่าทุตุกวันโจนั้นคริฟาบุษงะลายมินิกันรัวโคมิโจซาเป็นนี้นิคัตเตกันนิปุ่มลายจุดงจุดท่าทุเมนอุมริเทียมจนกุมขาตาไว้ขัดสองครุสิกันตัวลายมาสองสังข้าเล่งอัดเล่งจานไปกันที่ทีมเลี้ยงเดียวทิลดังวิลเตจช้อปปิ้งกัลดิงาเล่โฟนจุดดิงาเล่บาร์บีคิวโรดิงาเล่มาดูมีเป่าตัวดิงาจะติดจนนัวมตักเตนกัลกันทีมถ้าเราเลยกันท่าทุกจ่าเห็นฟิล์มนากันนี่ชับเรามาจะเห็นนูเลวาไลท์ลางอารามีนับเปียตนาจำมีนับรูดขี้เสลาโจนนัดูเล่ามีขี้นับเปียตนาจำมีเสโจนนัดูเล่ามีจุดทันโชเลยเราโจฮิตลุกจานฐานนั่นเองสลาวมอฮิตลุกกิน YouTube ออนไลน์ส่งอาโจนิงตั้มปีไลน์ฮอลเตนอาการเทียลปีมีเจ้าท่าตั้มปีก็ฮีนั่นพาสตอร์ป้าประคาเซมกันเอาป้าเดวิดมันเทียลจังมีเจ้าท่าตั้มปีก็นั่นดูอาโจนเรลโจกเล่าไลน์ฮอลินตั้มปีอเมริกาฮอลเทียมินิเมราฮอลส่งอินก็ฮอลเรลคอมก็ฮอลส่งอินตั้มปีก็นั้นกันนี่โจจางดำเต็นข้าโจนข้ากันดูเล่าปะเทียนปะขันนักกันเชียเล่าอะฟอยมีข้าใจทรงเดียลแต่ทนนักปีบุ้มดำโจเสชุนขัลฟันดำมาพันเสตีลงข้า
กันดูจ้ะใจลูกกันท่าตัวกันชิมดีเลยทองจะชิมเลี้ยวมันอาคันมิดกูเตนวมเตงไงนั่นติมจ้ะสโลมนัทาทุนนักสิจ้ะมาครับตั้มปีละกับปักขัดก็เอาปีละก็มันก็ชิมต้นเขาจ้ะนั่นมาจนนั่นสิตุกเลี้ยมแล้วเชี่ยวขัดบูจะอันจวลจ้ะมันก็จะรอจะฟังเงินมนุษย์จะพิจูน่าเห็นสารมดจานะอังงูมีนั่งตำคอนึงลายมีอันกันเลี่ยมจังจุลกะกุมสมลีอจุงปนันจวลปุ่มนักยิงูนักหุ่นนาวันรัวก็เทลนั่นป่าตอนนั้นชิมกำลังมันกันชิมกูเลยมีนุ่งประคันนี่เบียชิมเลี้ยงงูเทใจร้านนั้นใจร้าสุลามใจจนเบียชิมตุป้าใจเรียลเราไปสู่สโลมประธานนี่เบียชิมงูงาเราโคเรียป้าประธานเล็กคุยป้าเด็กครับเบียชิมจัวมาเลี้ยวอันรักบอยประคัดอังงูเลยอปองมีป้าไม่ทันอะไรกันแล้วกับบักกง2017ดีว่ามีนุ่งประคัดเบียชิมเลี้ยงงูตักที่มีฮีเบียชิมตุป้าใจเรียลเราสู่เจ้าจะส่งลอยตรงมีอนุมีประเทศเบียกันง่ายเลี้ยวจานะลายกลางเนี่ยทอกตีเบียสิกาของเขาชิมเรางูทัวมาปาตอร์ปาตอนนี้ชิมทัวมาเบฮิตลุกินสักขตามีนุ่งสมสรีงูมีส่งอาเซียเรมเขาพอยตักสิปะเทียนกันตีเรากันอุปัตเราก็ชิมนุ่มจะฟอยมีลำกันสุดที่ดาวินยาเมนกันกันลานี่พอยเรางูกูน่าเสะก็สารมันดีอาจจะอาซากูที่บรรทุกเมนี่จะพิจารณามีส่งงูทำจุปอยเราจุกันตีจุดที่จุดพอยเราข้าอัตมตุกติกาพอยจะมี problem มาช่วยจังหวะเจอสลาวมั้งจู่ๆฟอยมีลำจุดกันทีมตุกนะจนกันดูเราหนักเฮียสิจู่ๆไปฟิล์มนากันชับตีเราหนักสินับเปียตนาเจมนับวยปีมีเจมเฮปะเทียนสินินอารามีฟิล์มนาจนนัดูเราโจนัดูเรานักโกลเราจ่าเห็นสิปะเทียนนี้อันเปดูเราสลามอกันดีละกันอากันเปกดูก็นางมานินจนไปนัดูเราจ่อนางมานี่เป็นนักโกลเราจ่อมาจากตุตันิสินทอกเอ็นโกลน่าสิปะเทียนตู number 1อาเชียวสิล้อปะเทียนตูนัดโดนมาสาจนที่ขรวาร์จุงเลยฟิล์มนางอาราชินชินเตลัยฮาเลลูยาจุงเลยฟิล์มนางนันุนักอาราติกาจนเรื่องนักเลยสรินักเอาจังจ้าคันวันก็จะพิจารณาเรื่องนักเลยสริยาสมันเซโลจุงเลยอารามีฟิล์มนักจูอามาสบิกาอัฐยังอีจนได้เตเลเนมเตโอมีหอยกุมจุงอาชัยมีดังจางฟ้านาคันอคติทิลทาคัลตัมปีอัตไลเคยดันนักเซมันเนโลอาเซอร์ซองอาเซอร์โลจนได้เตได้ sorry กันไงเทียบจนได้นักเซอร์ตุปอนินได้นักอินอันตัวมีทายจีนินอัฐย์ทายจูท่านนักอาศีที่ฮาเลลูยาอัฐย์ทายจูท่านนักสีที่จู่จุงเลยอินอารามีฟิล์มนาอันเนมีนาบอลเซ่ไก่ซองนุปีดเทียมมีอากัตเตลเวลากันนุปีซองว่าอุปเทียมมีอาอัตเตลเวลาสมันเสโลบอยป้าปักขันนักกันเชียปะเทียนเบียกันโจนอีกันสีโคตกเต็นทงชากันไงไปบอลกันเรลบอยป้าลำกันสวยนี่เด็กกันโจนนี่ดูซาเต็นกุมขันนูกุมขันบอยปานิดจุงเลยอารามีฟิล์มนากินอาการชับเปียกชินอตุฮีกัดลิ้นจังกัดตีงำนายไซรีเราตั้มปีโจนดิงกันเนเวริโกมีชำบ่าวกับเซเวริโกปัดลิงดินมนากับผ่านเวริเรานั่นสิจิวดีโกเลยขรัวหารินปัทเทียนนัมเบอร์วันอาเชียมันปัทเทียนน่ะโดดดิวน่ะแฟมิลี่โดดเสียจงน่ะเทียมชินเตโกเลยนั่นนุปีเล่โดดเสียจงน่ะเทียมชินโกเลยจุดจ้านูเลวากาลกี้อังันดำมีชุงขากันสิโคนาดิ่งเลยปอยปานี่กันเป็กไม่ทัดชวนนะโซเคนเจ็ดเทียมนะ number 1จูปัทเทียนแบบปีจะมาเชียร์เรา number 1ไอเชียปัทเทียนตูโดดมาสาวจนปนีนากาณชุงขาณนุปีณปัสสาวโดดฮาเลลูยาปนีนาเขารักกันโดดลายชุงขาโดดนี่ตัวจงกันเตียนไหลโม family โดดfamily โดดนักดิ่งกงเฮโดดเทียมนักกงเฮเป็ดลายเอ็น
hi bantuk in family kan dot kho na ding cha nulewa kalaka dot zia kan thiam kho na dinga ama sabikin nanupi mansung asizia na pasal mansung sizia khi na fian masa haw chutu chon nanupi na pasal mansung asizia dot klak asizia na fian lo a hinte zaitin man hi nulewa kar angan tamia ne chokhola lo tampi laka bible chimi nulewa kalaki pakhale pakkan mansung sizia thei thiam na ding chamo tampi laka pakhan ni te ka vandel pila solomon hla angan paruk wa positive ka van chim la na negative te ka van chim piak ta la te phung thuk bia solomon hla sala na khen phung thuk bia ka van rel piak ta la phung thuk bia angan hlei ni rel na pali a nupi ko ka van chimi wa kong hi tam no te ka van chim cha nupi ko van chim to la mo phung thuk bia angan hlei ni rel na pali a phung thuk bia angan hlei ni rel na pali van rel tiu se nupitha chu awa pa cha boy lu chin bantu ka si maingal tertu asi awa pa supa na lang tertu asi te ko se mo nain te nupi thalo ningzana atlon tertu chu zai bantu ka si ru chungi cancer zo nak bantu ka si cha kan le piak tu a kan siapa amakati to a let a thiam tak tak se nupi thalo hi chu cancer zo na ngei bantuk siti simple te ka chima hin pathian min mu a pathian ma ya nupi phun ni lo atha mi le achia mi cholong se pathian ma ya nupi phun ni tu ka rel mi amo kan rel mi a phun ni lo nupi tha mo na si nupi san tlai lo mo na se che kwa cho tu jing ka chimbanga na fale cha na chungkar cha na than nak tampi na san tlai nak tampi ve ko nain tharau mitin van chuana hen nang ma ruanga hen na pasal ni alung rok na khe atam tuk ve an kal tak law mi jong hin na van tha ve ri lai nu than nak chim tampi nain than lo nak chim jong a chim chok lo ko nei ve cho pe tak te sem tampi laka pani song lo ko van chim ta lai lai nu ni nan ti ton mi cho kan ni chu he shun mi te kan se zai man chon mi kan se lo kan thiam lo nan ti nan thiam mi pani thum rong chumo pakhan na wale he isik tika wale lung fa dingit te chim nan thiam ning khorwa har se thim chun ban tuk tein chim zia na thiam to nabia ni le achap kho ve ning azum kho ve ni amak lo lo si khoi ka tin dan ava lim mi bantuk ro na lo cho vale lung fa ding be chim athiam mi pola lai nu nan tel ve ko ro te ka kamu ko cho lai no nan ti hoi pani na kan ni chumo kan thlok achia tuk le pathian bia to kan chin ken kho lo chu e khai nan ti lai nu tlukin thlok thai nan lem ro lo ka ti ka ro na ka nan thlok a tha to sai tin nan thlok tha te chu nu thlok le pa thlok ai dan na ka nu thlok hi pa thlok nakin rian tuan ning hi arang ka ti de khorun mi hi atam nu thlok hi kho an ruwa tuk e pa ban tuk in kan ni pa pol chu khorun lo bakin minit panga o minit hlenga kho mi kan se chu kan dabawa te si pa si na ka khorwa bak lawin kan kho chon pa hi adai tham tia warun la pa si ni ka van chim bia khase adai tham salo pa kan si ning shima lung dai tin kho na thok kan nei chu thok lei research atua mi science boli an chimi bia ka van hlam ta khase pa pol chu an thok chunga mun dang ai then ka hen
อามาเลมุนเตอันไหนดีชุงขาร์จ้าชุงขาร์จิงรัวจ้ารำเลมีพุนจ้าสลาวเลเลียนเตเจลจ้าอามาเลมุนเตอันไหนดีมาจะเห็นปาโปลนี่กงลำประคัดอันใจติกาอามาเลมุนชุงีมีกงเตลอันชัวปีเวรำกงอวันใจยาจนอัดลวกชุงีมีรำกงที่มีมุนมาชุงีมีลองแต่ชัวปีเวทิลดังอัตงบักเราป่าบอลจนอันมักโตมาจะเห็นป่าหิมภาษากัลนั้นเฟียลาจนกว่าจางฟ้านักเตนชิตีวัจกนัเฟียลาเห็นชิตีด่าเราจะมาชัวปีบัลเลลชิตีบักขัดเตนอรักชัวปีสโลโมที่สากันในทุกป่าบอลหิได้เต็นอินชัวกันอูใจความมาตุกันรัวเราโฟนจงกันโจเราทีวีจงกันโจเรากันขออาได้ทำเดียรัวละอาดบ่าวะเตสิเบมาจากนวาไปได้ทำทุกตลาดนูปอลินนั้นเทียมเราแต่กันนั้นวาเลยปะขวาจงนรัวเราช่วยขันนันติโนป่าสินักลุงได้โคนักมุนมาชุมอันไหนเวมุนขัดาจะอาได้ዝርዝርเตอมก็นูทวกให้จะบรรทุกินอามาเลมุนมาแต่ไอ10 minutesสิติเรานั่นนี่นูนั่นทวกจูอันที่ science นั่นชิมิจูวายาชิตอมปีปักขัดเลยปักขัดไอเป็ดไอเวียมีชิตอมปีนั่นสิเดียไอตอมดีกันไอตอมดีเลยเต็มมาจากไอ connect ดีกันตีเลยจูไอเป็ดไอดีมาจากเห็นนูฮีa minute จูชิมละ second ตรงปาลเตมันขรวดเราอินันเขาเราควรนั้นรัวติกสงกงลำประคันนรัวมีอัตลางตาปลีทองนัชวมันขอชิมเชียอารังตุจุจ่าเห็นกันนี่นูเลปากันนี่ดันนะกันนูปีนี่กฟ้าปานาวโรลเป็กวนกระบมตาอากติเอโลกติโรลเป็กประคัดด่าเราว่าจะเจมันรินอกชาติเราโรลเป็กจานักขันโรลประคัดเราหนาวกับเป็กอันนี้จูนูจูอามาลองสเรานูปะบนันสิติเขานาวโรลนั่นเป็กปะเจ้ากะเมนันชุมเทียมตรงปาเทียนนั้นสุกจงอาคันนั้นเขียนขอเทียมอินในเทียนนี้อดีรีเราโฟนค่ะนั่นในชนขอเทียมรีนั่นกุดนั่นเกนั่นกานั่นขวบปักคันมันอลงแล้วอามักตักเสียมาจ่าไปนูเลวาบอยประเสริฐนิ่งชิมกันนี่ดันนักตีดูนักแต่ก็วันนักเทบียสิจ้ะอัดคลอกอัดทาทุกนูปอเลยอัดลุกนั้นกันทันนั้นกันหินทุกคนเรามีทิลตัมเปียมสุขานนูไอ้ปะตักเตเสมาจ่าเฮนูเลวาเรียนนี้วันนี้แข่งตาเสร็จแล้วอัดเจ็ดชิมกันเจ็ดแล้วกันนูปีหิชนิดละคนก็ตัวเรากระจุกตัวนั้นอัดตัวมีเวลเตวันก็ตัวเทเวเสแล้วอ่างอาบักเวแล้วจ่าเนี่ยเรียนบ่มีอากาศเวตอนกสิโคโตกับวันบ่มเวก็ทิลบิลนาที่บรรทุอินเทียนนาที่บรรทุกสิโคโตแต่กับบ่มีนั้นอามาทุกินกังอาเราอันนี้จูจานประคตาเรียนปลีงาอัตวนมันนั่นเสียจิ๋วก็เลยดูปอลโมนั่นเทียมก็อินชุขาเรียนปอลนั่นมักทุกโลโลสิป่านี้อัดลุกชิมกันกันอินทุกเขาหน้าแล้วอุปกันเป็กบางหน้าจะเวบรรทุอินนูนินนักันทุกเขาเวลามีตั้มพิมเวจูตั้มตัวจ้านะเห็นกันหนูเรียนกระบมโคเวลากสีนิ่งเนี่ยผ่านตีแล้วตัวจงกระเชมาจนอดูนิ่งเต็นกระตัวโคเวตีแล้วคาเฟ่ปันตัวเองยันกระบมเราก็ตีกระโดดไปมูนังมาเฮกันนินโบมาจากกันนินโบมโคกูน่าเองกระเรียนนินนักกระบมโคเวลเราก็ตีเวก็ตีหนักเตะคิดเวนูทวกเลยปาทวกกันดีดังนูทวกอามักมีจอมนั่นนี่โจชุนขาจ้าจงควรนันรัวฟ้าเลจ้าจงควรนันรัวจิงรัวจ้าจงควรนันรัวคริฟาบูจ้าจงจ้านันรัวอุลนาหูจากขี้นังมันชุนขาสลาวนาวาเลชุนขาจ้าเต็งจงควรนันรัวขบเปียกดีอะไรเฮติบักปีนนันรัวขอยจุปีนะนันทวกเฮอามักตุกีอารังตุกีนันทวกจินเกนนักอัฐาตุกโลโลเจตลูนันทวกจินเกนนักอัฐาเตียเห็นเรียนนั้นตัวนหลิวอินชุนขามิเลงนั้นในตะกูเสได้ปนนัทเห็นปะสลาวเลยเจ้าการนัชุมชนปะฮิตลุกนักกุดนักเกอลงเราหลิวนักหอยนูนิมีกองอันนิชิม
เมลงนี่อันจิมีเวลเตใครอินฟอร์เมชันเวลเตฮีนับพิดรัวลายเตกรัวเกาหนายถ้าขัดเราหนูสวรรค์นับพิดบักเราขวดกระโหลงี้ตูบันทุกินทัดนักกองบอลมั่วถ้าเรารีไววัลสุนนักสิเสอินสุขัดอาการเจ้าเคนนิงสิเสกับขวดต้นมี experience เตจักขัดเตลงสิขวดกระโหลงมันเดนียอินกับพานกระโดดนักขวดต้นจุดใจอโลติอากาศอาชาตุกตูตันจุบอยปานกันปีเสียแล้ววันก็ชิมเวตัวเตใจเราอันนี้อินชุงคารอยกันโกอีอาติชิมนี่ก็ไทยว่าดีแล้วจักขัดเตลงอาราวไหนกันนุ่งจริกงลำอดีลักดีเทลก็ชิมเขาดีแล้วกับพิลมีอัตมป้าจังนั่นนี่นูปอลจูนาป้าจังอ่ะโรลชุมป้าจังอ่ะอินเทียนป้าจังอ่ะน่าหอยนูนี่อันชิมมีกงลำวิลเตยอาจักชิมละอากุมรามันนับพิลบัลแล้วอดีลักนั่นชิมทันเขาดีจ้ะนั่นเขาอัฐนิงจูอมักโลโลสินูปะขณะกันอมักกติมีฮิตลูกเรียนตัวนี้มีกองนั้นง่ายมีจนนั้นพิลแล้วง่ายใจเรียนมันตัวเราเต็นเบียอินชงเตะทุดเต็นจงอินนัททุยนั่งง่ายมีทองท้าตัวจูนัดทีมปีโคเรามีอามักติมีเสกองลำดังเวลเตจุลนับพิลบักเรานัดจินเกนปัทเทียนเบียเวลเตจุลนัดจินเกนเขาเราอามักโลโลเสกระทวกถ่าแล้วน่าเหตุชับจีนัดทวกอัดทัดคนเขารู้หาสิจ้ะสลามแต่จะคุมเสียนูเลวานวันนี้เทียมหมดแล้วเต้นว่าปาฮีอได้ทำเสร็จแล้วปาอสีนักได้เต็นโคนักขวักโคนักลุงทินปะเทียนิเสมีเสวาเลนานันุปีอพุนใจตุกาวรัวไลเจอาใจตั้มเสร็จแล้วอันนี้จูนูอสีนักขวรัวเราอินนังมาบรรทุกได้เตะเขาแล้วขวรัวเดียวจนลุงจุเรทให้เดียวสกโจมาจะเป็นนั่นลุงเรทให้ทุกนาคเห็นนักกุมเล่นักมวยให้อากาศตีแล้วอัตราทุกมินาลูปานาสองโจนักขวรัวอัตมทุกนาสองฮัสโจ President เรียนนาให้ช่วยตัวนาวันตวนเตอร์เซลนัสสามีปาร์รังเช่นเตลัยแล้วมาจากขันท้าเวก็บอยประกันเซนิงเตขันป่าที่ช่วยตัวกันเชียแล้วมั่ชิมดูมีจงจุดที่จนนูทวกเลปาทวกันนิดันจ่าอิเทเทียมอาหาวมาจากเห็นเชี่ยวกันนุปีเลยวาเลจ่าสุนปาร์เปกตัวนุปีท้าประกันจงนั่นเชี่ยวกันตัวจูอินชุงคาราดูซาเต็นรู้จุงแคนเซอร์โซนาอันนี้เตอร์ตูบันทุกินแล้วก็บอยนักช่วยเตอร์ตูนั่นสิจ้ะนั่นทวกนี่เลยอัฐาปะเทียนเบียเล่ท่านนักตัวนั้นจินเกลแล้วตัวส่วนมีเล่ปะนักตัวจูกุมจันสาวไปเราหนูส่วนนี้หินเทียนพิลเขาแล้วเชื่อกันนูปอลอตูเตียงนวาปาจงอินลุงกิลเรานะอตูเตียงนั่นจินเกนดีมีมาหนักว่าจังจ้ะขันนิ่งขันตะโกนวาปาเสนามินหมายทันนับเบกที่เราจ้ะใครมาแต่ขันนับพวนเล่าหนาอินจานกันเชื่อมั้งนัดเชียเป่งติกาดูซาเตนั่นนุนขันเอจังนุนโรคหนักเลยอันกัลปีจังจ้ะจุจ้านุปีเลนะขบันทุกกันสิสวลเล่านางาดิงจ่าเลยข้ากันมาปอดำโคนาดิงจ่าตัวบอยปัสนะกันลุงที่เรานาวิลเตพวนนาอุสิลเป่งนาอุสิลบอยปันินเป่งมินุนนักทารินดำนักเจ้านาอุสิฮาเลลูยามาจากปักเลปักกาลกิโดนนักอเลียนโคนาดิงจ่าจนที่ปักเลปักกันอิเทเทียมหาวนุปีจงนี่ปัสสัลเทเทียมหาววาจงนี่นุปีฮิเทเทียมหาวจนที่อะไรเจนปาเลนาเบียจากกันดูมิโจนั่นนุปีฮินั่นโดดจิกโคนาดิงจ่าใจลุกมันสูงนั่นจะอาเต็มตัวเนี่ยไอเป็กฉันมีมูโคฟันิจวงตัวทุสิกชิมเจียบังอัตตะกันนูเลวายมิดังปีกันสิโจมิดังปีกันสิมีข้าบอยปัทองอินปัทเทียนตินมิสิจ้ากันตีจูกันตีนัวนั่นนุปีนี่เห็นอาศีนิงดีลักนางมาอันนี้เป็กนางมาอันนี้เป็กจุดลุกอินดูนุ่งตุกมีโดดบักดิ้งขนาดก็โดดเหลาอินน้อยสวอาปามคนอิงจ้าจุจ้าไปดูซาชุนขนาดบอยนาราจ้าเฮตินชิมตานักลักตีเดียงมังพุงโซโลมอนลาอังันปรุเรลนาปนิสินกัทเรลนาปฐมาเซโซโลมอนลาอังันปรุเรลนาปฐมา
Solomon la chungi nu le va kong chimi pagam van zau ta le mo Solomon la barok na pathuma van rel ti usi nan mu chi ucha khan kadot teo keita na si kei zong nang ta kasive khating van se kadot teo te kei chu nata kasi nang zong kata na sive te kan paniin kolon chun tiaw ne tiaw apia alam pain sign de nang ma an ngai tu hi nanupi si bantuk in nanun an nei tu zong napasal si vecho pakhale pakhat chuti chun kanta kata na si nata ka si ve tu tiaw ne tiaw apia ala pain sign khui an nei mi kan si na in ngai chet asi mi cho chiu khat nu va hi an ti ko na in tha te ngai mo la hol ka la hol thing lau cha tiaw ne tiaw apai ma khan cha bu kai zong ka du mi nang zong na du ning ko tia chiu khat nu va tam pi chu apia ala apai ma khan chen bu ka bek asi na bek asi ai thok chang thilung ram sin I ten chang na ta si ka ta se kavan sim lai pakhale pakhat cho bantuk in kata nata tia nanti chung apia ala apai makhan chen tayui do kol holi chumo pakhale pakhat chuti chun I ukter du na lopu nan nei la lo chung chu nan dambal le lo chu la hol ka thai thiam ning kavan chima chun zakata zakat nun nani som tak tak lan lo chung chu nan ngana dambal le lo nan musol mo ka thai lo hi ka chunga olaya ngai mi chung nan musol mo ka ngat lo nuva sip chung bank man isom ti khori lo mi Facebook si se social media song hi pakhale pakhat thu pi mi nanai ri chung chu apai ma khan chen te lo be phide atak ten na apri lo cha khan si cho kan si ni kan ro than te ka hen nan si na si sol mo ka ngat lo za pi cho vasalem la lo cheu kho cho vale ne Malaysia nupi nei ka chu chang ti rongi achain ancha nu zo ni wangai ka chu chang ti ronga ramdang kaladu ronga to nak ta lo pakin rakra chate chon to nak in selo in tawun aya in ipe sale I hal ronga I cha rongi chung khar athok mi zong tampi an lai mi laga chutika du sa ten an sam thok nak sam do na atel lo tika chon aphung in chon an ti pen ko in khata na ye to na ti lo tika pakhale pakhat apia na apai ma khan chembu atu tianga ma ronga pe nuwa tampi pathian serning ten sulam nei tak mi anganda mi nuwa hokom na an cho kholo chucha apia ala pakhale pakhat apain kham phu lure na sining zakat nanun na shop na sian ok ase na pek sian ok ase cho simple te tu na ka chimi chukha cho karian tuan mi ka phaisa jo kata ase te nang na tuan mi chu na ta ase te bank mana I som kholo pathian mit mu a nuwa an selo khana bol cho ngai cheta tak se cho pathian mai le mi pi mai a zei tlung thit nak nan tua songa pathian min huwa bible nin achimi pathian nin chimi nuwa tak tak asalo kha bank kap mana som ti kholo nuwa zei ben tu da khosak na ni tim chuka pe na piatana chu na boina thok chang chu pakhale pakhaman I ukter nan sian ti lo chu kata na sinata ka siveti in 100% bakit nun som na sian lo chu nanu pi kara na nuwa kara zeile zeisimo na ni thu pi chu na chungkhar chingrual kong na thu pi che na phaisa man na kong na thu pi che na social media na phone man na kong na thu pi che zeile zeisimo na thu pi tika zon na khara chang chu tika don na alen ti lo tika chun nan pani kara secret kha chang chu I thu pi mi kha anga lo anga lo in ya nu le va tam pi na tu chune sen thok in tu thim na pani lo
นูวานั่นสิจังนัวจอดดูชิมนักปันนิเตลงภาษานั่นในจังนูปีนั่นในจังฟ้ามันนั่นในจังจู่ๆตูน่ะตุนิ่งเป็นหมอเป๊ะจอมินนดูริสลาวเล่บอยปะเบียนิ่งเตอินปักขัดเลยปักขัด100%อินนูนอิชอมโลโลอีใจจงวิลเตทุปีเงตีเราอินหมอน่าชอมไล่ตีมิจูนั่งมาดูที่มันเสเกนินจอดทัดนักลำตูทีมนี่งะท่าสังเปกันดูนะบอยเป็นฟิล์มนายเปกเอาเสนูเลวาการะทุปีมีใจมันเงยออกอาสลาวบอยเป็นฟิล์มนายเปชินเอาเสฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยานับพงมีวันชิปนูเลวาการะใจมันทุปีตีละวันเตะสลาวหมอจุดจะไปกตานะสิจุดที่จุนใครส่งนัตตากสิเวทีอวันชิมโนอดีรีเราอังงั้นประคตาโซโลมอนละอังงั้นประคตวันเก่าเปียกฐานเราใจลุกอินดาอดนาอวันลังเตอร์เนนโซโลมอนละอังงั้นประคตเรื่องน่ะปักว่ากันเรื่องเปียกตาอะไรก็มันเรื่องลันเตะเต้โซโลมอนละเฮมินุงตาปีนี้จอดโจนเปียกตูตั้มปีสองเฮอันโจนเปียกมีเฮลายมีลักะตู้เตียงกับไทยบริเราอันจะมีอัตโลมตุกลักส่งบรรทุกอาคารอันรวยอัตักตะกาจนโซโลมอนลาหิมครีนินอโมนูสิมีกันมาจุงอีอดนักอลังตันหนึ่งบรรทุกเสียเพียงแต่ก็จะมาจนนุงากลังวาลกันนี่ดูโดตุกจังนัวจนกันนุปีโอกันนุงากนูเตใจทุกินักกมิดจุงไอโดนิงเล่ใจทุกินักกลุงจุงกะโดนิงค่ะนูเลวานุงากตังวาการิโดนักบรรทุกอินยิสุคริสนินอากันโดนิงพอลเคโซโลมอนมังอินอลังเตมีโดนักของเสไอโดเขาตุกฮิกงฮิทักจุงชิมานักเห็นจนดิ่งตั้มปีดีเทลบักเห็นจนอาจจะอามักโลโลนายมินุงตั้มปีนี้โซโลมอนไล่ลักส่งบรรทุกอันรัวเลยอันรบตักเล่งมังอตุติอันสามันก็ไทยบักเราจูลักะลงปาเตตุชนะกับวันเตตระเวทเลยมาเลยอาจารย์ท้าเสร็จโซโลมอนลาตั้มปีกันโจดีทานเลยเรื่องน่าปกว่าคันวันเรียลติวสิกันตาชุนตนตะโกกระดูเจมมังบอยฟาโรเล่งนุรังลาเฮติขัดยังเสียหม้ออาชิมิจูกตาชุนตนตะโกกระดูเจมติมังบอยฟาโรเล่งนุรังลาเฮติอสุลัมจูฟาโรนินอาจิตมีรังบรรทุกอินตะโกกันินตาชุนเตใจร่วงอาราฟาโรนินอาจิตมีรังเทงมังเฮอดตุงมินูเตจูอัตะงาโอติมิค่ะกับวันลังตะลานเดียวเตียเรียลนาเลงาเลดูกับวันเรียลทานุสิเรียลนาเลงาเลมาไอโดตุกนาอมิตสุงอาคันอินเจารีลังกะโดนามุยซัมอัฐานาโดตุกะใจนั่นเราดอกดอกโมนมิตเตซงทุเรามิตเราไอนาดะง่ายเลยรุเจ้าจิมเราอินนาโดกระโดดโอ้ตีว้าวนางเรลปองชุดโอยเรานิ่งนายโดตุกอติกมิดสุงาหินนายโดตุกะเจ้าซงกระจิมเรานมิตเตจูดูนุ่มตุกทุเราบันตุกอสินายโดตุกนักจูฟาโรห์นี่อาจิตมีรังบันทุกินก็ชุดลูกินกมิดชงอาหินนายดูตุกีเจ้านิจิมเราเดียสรำพุนนี่อินตาชุนบักเนอลังเตระอสุลัมจอนอดูโดตุกเตมีอฟียงอลังเตระนักเสอามาจอนนูเลปานานันฟนูนันฟปาเลนันโดตุกติกาใจลูกินอัทุนนมบีจงานมิดชงอาจไอโดเทียมสลามกันโดดจังมีมินงโจกันหูนิ่งทรงฮีไอดังตุกชินสันฟาโรห์นินอจินมีรังโจรังโซโซเสลาอันนี้พอโจสเปเชียลบักินอมูลสิเซอตุงอปุงสันกันตีไลโจท่าเต็นโจนเปียกมิเซอลัมกัลนิ่งทรงฮีเสียงประหังจิตดิ่งจากขันลัมกัลโซโซมีรังเสลาจิตนวมดิ่งอันทริงเจียมิสิโรลโทโทอันเปะเกี่ยมาก็ไทยตกสตาร์ดีตกจนข้ารังพอลีมาลิสกันทีละจนอันเมะจนอันเมะเปียก
อันทรีปอลโมเคอันมาเซลปอลโดเซปุ่มรัวทาเซฟิล์มเซเตียมินุงนักมันอีกขันฟาโรนินอจิตเสียงประหังโนลงี้ตูเจมนี่อจิตนาดิงมีอสีจ้าสรัมเวลเตลละการังเวลเตลละกาอโดเจมดิงอาขันอันช่วยนี้อันโจนเพียงมีเตสิดูนุ่งตุกปุ่มรัวทาอมูลปอสไอโดตุกมีขบันตุกอินตะโกก็มีช่วยในโดตุกเวเตโดนนักมิดอินนั่นนูนั่นป่าฮีฟันเจ้ามันน้ำมูนิงไอดังตุกเตลายฮีกองกระเป็นจังหนัวเห็นวอลเลย์จงอ่ะกันนูตุกินกระถิ่นลงอากาลาเขาถูตีเรามุยสัมโดนากองกระชิมเราโมชุงเลยโดนากองกระชิมไม่เสียเทียนฝอยนากากันนูปีนี้ฟ้าปฐุมอากาศเปียนาวนั้นโปรยจังติกานูโปนั้นนุงักเลี้ยวปันตุนั้นปงสันจะอัฐาเขาตีเราจ้ะนั้นเต็มตัวตุกจังนูโปนาวนั้นโปรยเชี่ยวกระจุนั้นโปนาค่ะอเดียลดีจ้ะกันนูส่งเดียลไปเขาจุดติกาวาเลเชี่ยวกระจุดเดไอ้กันนูนับปงสันเชียจังไอ้กันนูนับโปอเดียลจังเดียขันจุดที่จุดเนกนักมิตินอันจะวิวาเลเชี่ยวกระจุอันนูนักอินนูดังตุปอค่ะจังบาลเทียมเรียงมังอินก็เลงอันจะจังเอนายตักตะกะขัดินสโลจ้ะโอ้กันนูเกยมารวงอ่ะฟ้าปฐุมนักสินเปียกจ้ะนาวนักปอยเปียกจ้ะไปหินนับปออเดียลมีเวลเตซองเกยมาที่สารวงอ่ะไปนาวนักสินเปียกรวงอ่ะไปสิที่มีกวนเฟียนติกาเห็นอปออเดียลมีเตซองกระจาไอโตเทียมเดียนลุงทินโดนนักมิดินนสุอาจอนเท่าเลยเดียร์เรานักเลยร่างเราตุงเนียมเลยตุงสาวเราตุนุงเอาตัวเอลายนูเลวิลเตนะตุนุงนันตัววาเลนะนันุปีฮีมุขวัดอิจวมันปะเทียนชิบนิงเตนมุขวัดอิจวมนันุปีมันค่ะบอยประดูนิงอินน้ำมุขเราเสียจอนสานไกลเราปัสสลจุมงคลักเราสัลไปนัสลายจ้ะจุนินจุโมคริฟากสินโอหิตีจุนินจุโมปะเทียนเจกตัวนาทีรีจุนินจุโมคริฟาบุกช่วยนาทีว้าวมานุปีมันอดอดโคโลมีปานินคริฟาบุเซตินดาอดอดโคลายสโลโมฮิตลุกินกันจานุนเปกอินกันปงเตียเปกมีกันนุปีเลยมาโดดโคโลมีปานินเซตินารำเลยมีพุนกระโดดหลายทีมีเจ้าลีเลยชกโคเลยสิเจ้าฮิตลุกินกันจาเต็มตัวมีนุปีเลยมันกันนุปีเลยมันกันโดดโคโลปะเทียนกระโดดทีมีเจ้าชุงถูเล่งนานใช่นปองอีทูมีป่าปะข้าวันก็ชิมเปียนันนูข้าวดดมาซาตารีวันก็ชิมเปียตาป่าปกติเบียเสนปองป่าทัวเจ้าzaman nanu pi kati biasa mo valen na nanu pi ni atu bantukin apovial te atial na atu bantukin apung san arok changan arwang chu nang ma fa an shimpi rong ape si chu hitluk in atem tuan mi man namu kholo mo valen na kanu pi si ti amo nek nai timri no nanu pi man sung say tluk in tu nung omzia mu kho vani so chutin na von mu a chon te khoro har bak se nan nu da ta ti lawa chun a hau man na thinunga ria ton ti lai la chu tak ve khar ko phunghlung bia chunga akan chom pyak thani pakhat phunghlung bia angan panga rel na hleiriat hleikwa nulewa kong in avan kan chom pyak mi cho phung thuk bia angan panga rel na hleiriat hleikwa tu sa de rel piak lai nulewa kara khan achim mi chu nati khor chu thachua na mu se lo natlang wa liwi nanupia khan ilom ko ate kazul piak natlang wa liwi nanupia khan ilom ko kalom nanupia khan ilom ti rel na hleikwa ama chu ti sazuk du nung ngai le
อาโดมีสักขีบันทุกอาศัยเดอันนุนี่จนใจติกจานปูใจติกปูอ่ะนั่ลุงอินเรียบตรนาเสฮาเลลูยาอัดโดนักนี่จนอินลมตรจุงซาลกูเสเดนั่นนุปีอ่ะนั่ลุงตีเรียมตรกูเดนับปัสสละนั่ลุงตีเรียมตรกูดีเปียตันกัจมาจนนูเลวากันตีจังนูอาจนตีกันนุปีฮิวเลยจุงอาตักสามินุงอาจนกระโดดเจมดิงมิสิจุเวปัตุนกันนุปีจงนี่หินยิสุคริสต์ขอจนอโดดเจมดิงมิฮิอาวาปากีมาฮิสิออกสิจงอตุโจปาลายปาตัมปีลายนูตัมปีกันนุปีกันปัสสเลจงอาดีเรียมเราอตุเตียงอาตรังวาลอเทียมมีนุงอาอเทียมมีนุตุงปตุมนันตอร์นั่นมิดมูนิงอิเทียงจังนุ่งอ่างนั่นเสตีเราตลังวานนั่นเสตีเราไม่ดังตัวเชียร์ดิเสเราปะเทียนเรียนจวนปอลกัมพูติกาเกยซองปะเทียนเรียนกระตวนกาขลิวจุกุมกุเลกุมกวาลงกษรี2013เดียวอ่ะมั้งอตูนักกันนาวรีเห็นนักินกังหักเชียริจ้าวันโจวันตลังวาลบรรทุกเตียกันรถเชี่ยวขันนี่จนกุมกุเลกุมทุมาอันกันรัวปะเทียนเรียนกระตวนกาส่งทางอาหิมแต่ที่กันขันภาษิตรงปอลกันนู่นแต่ที่ขันเตอร์จังไรฮีงักเชปาเตนี่ใจกงรัฐทงทักกันชิมเวลัยเดียกันกันรัวสมทุมเด้งมันก็สิจังจู2013อาคินนั่นกังอุปาตรงปาติกันอุปาติกาคินงักเชมุยอยากอันกันรัวเลยอุปาปอนนี่จนกุมอัตลิงโมไอกันเตและทงชาวันเชมกับวันเชมมีนิทานอันวันนี้ลากปาติกาจนจุดที่จนตาชนอัตักโมนุงักปอนนี่ไอ้ข้าจังหวะสลาวฟ้าไงจังรกปะตุงสิกันขมีอนุปิจุเส้นทางสุรควาสิอันวันที่เลยนุ่งอาปนไอ้อปามโคเวนิงโจอันที่เลยจะพบที่เลยอามาสินานักชิมิบิอาคาเซอันนี้จะเทรีเขาไล่แล้วมาติกาขันมีเนี่ยวันกันอวดติกาทวนกากงกชิมิเสมอทิ้งลุงชงอาหินลุงลมนักที่เตะเราก็เลยจงงากวดที่มีมอมาสู้บุตรพุนไปเองค่ะจังหวะเทียมดูนางลุงเทนาราเล่ปอยปานี่ฝากตัวอากาศเสียกฟ้านั่นนุปีเลนเจรองอาตาขับบันทุกินจังหวะเทียมดูนางลุงทินสลาวเล่กอลฮอลเลยจนแน่เลยยัวเลยกันติไลมอตายเตะเทียมเราเปียวทุกที่มีบอลเฮขับบันทุกินมอเซกซาเรมีสิกซาเรที่ลุงเรียนแต่เจ็ดดูมีมิดอารมณ์ตุกมีกันที่ไรเจ้าขับบันทุลุงปุษยาในนายทีมเดียฝากตุกินบอยปานินอากาศโจนเปียกจูนี่เส้นทุกินกระถิ่นลุงไก่เทียงปาเตสกูจูนุปิดังไงนายทีมโมโนไก่ทีมเราเสียจวนตูนันูนโดดโมโดด yes เสียจวนเสียนุปิดังไงนายทีมทุกเราเสียจนใจรวงอ่ะโมตั้งวาลเทียมนายทีมอีนูไม่ขันจุดที่จนตั้งวาลบรรทุกอินโมนายทีมเดียทินลงอาระกระถิ่นลงไก่เทียงนุปิดังไงไก่ทีมตรงเรานุงอาดังโกลเดกสิฟอนตรงเราบอยปานิอากาเปกมีปะขัตากระชันชุงเวียลเตตีอามาขันจุดที่จนปะเทียนเบียนิ่งเตนอิลมดิ่งกะลุงทินไก่เข็นบักนี่อินทอกอินนูเวียลเตกมูริไอดังดีจังไอดังตกจังฮาวมันใจตกันไอโดมีนวลสีจงกะทินลงอาใจเรียนมาตัวนี้แล้วอารมณ์จ้กะลุงล้มนักกะดีเรียมนักจ้กันนุปีอาสีดิ่งสีที่มีปะเทียนเบียทองอินเทียงสลาวในอวันกะจนเบียกันปะเทียนไม่ทางทำกูเสียฮินุนกะเปมนัวปะเทียนเรียนตัวนี้ตั้มปีตั้งวาสลาวโมปะตุงปอลนุปินในเจียมีตั้งวาอันไหนเทียมกับวันมุตกาเห็นอุปตะเปเขาที่นาเรากะเปเขาบังเราใจลุกกันใจดีกรีมูสงะใจลุกอามินทังสงะตั้งวาเทียมมีอามิดอารมตุกมีป่าปอดอันฟอร์นับปองอมีวาปปวันชิมตั้งวาในสติเราเวลาเรื่องวันที่ดาสลาวโมค่ะนับปองยมีนูเวียลเตสมันก็เชมเปียกนุงอักเทียมทีมเวทีละวันที่ดา
อุปเดียวจนนั้นเสียมแล้วกุมสมงาจงหิจแล้วนับพิจลุนตุกนักหาลุงโรนสวยจ้ะสิจูเชื่อก็ไล่นุปอลจ้ะและมาจากเหตุนับปัสสาวนันุปีลงอ่ะนัดีเรียมนักนัลุงลมนักเวียดเตบุญที่ก็นัลุงทิ้งอิทธิก็วันดังนี้เลยทีมฝนจงเราสลาวมอนุปีดังนี้เลยทีมเราเสียจนเสียเมกันทิ้งลุงข้าอะไรยังปีอาคันนวมนักจะโกลกันทีมรีไลกันนุปีกันปัสสาวเดีย100%บักอินวมนักสิฮาเลลูยาอันนวมตุกจะเป็นตุกทิ้งลุงกับวันนี้นัวเห็นบอยแบบยานิ่งเต็นนั่นนุปีสินอาคันใจติกจานปะวะคันนั่นลุงทินดีเรียมนะเซโลอดอนนักนี่จนอิลอมติรสงซาลก็เสด็จอาศัยก็จุดนั้น100%บักอภัยข้าไล่เดใจจงวิลเตอุกนักกับเปิดดีนัตตากสีกัดเดอดีลักษณ์โชวาวิลเตจงอดีลักษณ์กับเด100%ลักษณ์กันเป๊ะใจติ้งมันอะเกี่ยมาเตะลงกระเรลบัลลานักกันเป๊ะมีใครที่ลักษณ์วิลเตจะบ่มวิลเตอินเตียกับพอร์เป็นริโกอินกันพานกันชัวทากันจำดีทากันจำเที่ยวกับจุดจานเดียลจะบ่มามินเตียนเดียลอันทัดจำใจมินเตียนเดียลประคันนูประคันอันมินสาลเปียกอินทัดชัวกันหัลเปียกอันทัดจำใจนิ่งเต็นกันจำเปียกทัดชัวกันเปียกนูว่ากันนูวาเต็นภายสากันเรลเดียฮิตุฮีบอยปัจจ้าเชียวราเชียวขัดบอยปัจจ้าฮิตุฮีมิชชั่นจ้าฮิตุฮีไม่เลยจ้าเดียกันติดนิ่งบัจจัตเปลนิ่งเด็กกันเทนี่อัตางมีเวลเตจูข้ากระโดดนังมาดูนิ่งอินเดียซุ่มนักกันใน100%บักกับเปอดีลักขินกับเปดีนาตากตาติเรานูวาการะนุนอิชอมกันเสียจังจูใจจงเวลเตชอมเดอัตว่ากสีนิ่งจะขัดสมกับกว่าจูอังหัดทุริโกไลกันมันมีออนไลน์ Facebook Password Gmail กับโฟนใช้จงเวลเตอังเรามีใช้มันอะไรเรากันดูเนี่ยเกี่ยมาจงนี่จะเตจนกันดูปีกงกสิโคตงจะขัดสมกับกว่าจูกังหัดทุเวกอดีลักเตียงอันนวมตุกนูเลวาการะจะตินขวากันสักทีเด็กเห็นเตขรัวหาร์ปักอันนัวจุดเด็กเชื่อกันนูวาเบ่งมันอารมณ์เราติดทงปังกันเทเชื่อกันนูวาจูพาสวดมาอิเทเราหน้าพอลกันเทเด็กอาเจกลาวตัวนูเลวานาอเลเจมวาเลนานั่นนุปีข้าจะติดจนบอยเบียนิงเตนนั่นโดดไอเห็นนั่นมูนิงซองไอดังเตลัยอัจงอีนั่นลมนิงซองไอดังเตกาจะบรรทุกินอาสังตุกมีโดนนั่นวันเปรเตกานั่นนุปีซองนี่เห็นเกี่ยมาดิมก็จะมาจนอามาซองนี่เห็นอุปละอท่าเวเตลาอุปอากาเปครอหาร์ปักเองเสียล้ออามาตัวนี้วันชิมก็เสียล้อเกี่ยมากงตัวจะโตสังฟ้านักเตงคำนั้นก็ล้อถ้าสังเป็กนักเบียร์เลยเสียปะเทียนนี่ลำสวยนิ่งเปกขันเองอาจารย์ก็มันเปกตาไหลมั่มจนตอนปลาอามาในเชิมดีหัวขันก็มันเปทานแต่ไหลกระทุไหลมันก็ดีไหลบาลีมเราหรอกเสียนายปนิกลิงดังมังอาชิพังตุกจังเสียนายปนิกลิงดังจังจ้าขันสาวปีจันกลาตีลายเราประคัดเลยมินิสมงาสิจังมินิประชาลองขัดจันกันงี้จังนั้นรอจงอดำตุกจังไลจิงเตนรอเอโลเตนฮิตินทองชันนั้นไงเขาจะไกลลมตุกฮับันตุกเตนนั้นเต็มตัวนักให้อลักซิชิมไลแล้วบอยปันนั้นอินสุงคาร์ลวดตั้งอันเปียกชิมเกาไลสิรุ่งอาทิตย์จุดเสียปันกันชิมบัดลวดที่กันเฮร์ชันจุดจากกันลวดนางหาดิ้งจะจันกันเปียกเวหาวโรจำจงกันอินจันหาวคุณบิลิทจำจงกันหลักเวหาวจากขันตุชุนจันชาเทจิติมันกันหูชันตีไลแล้วไทยจิงชันตีไลแล้วไม่เลยจงฮิจันกันงี้ตีไลแล้วจากขันนั้นโรจำก็จงขันบอยปัจจัยกันอินชงคราปุ่มปักกันลวดนักจ่าตัวขันอินเฮก็ติมิเตค่ะเกี่ยมาเลยนวันชิมกระดูเวมิสิอามาสบีกับบอยปัจจุบันไกลลมอามาส
sabika pakhatte te khan hi karak du to ke anan sinata te khan talai pathian biai tha jang pe ka kalhana kan khrifa bu hin kan theichia bantuk te kan ni hi alhana chu kan naktam pi saman sila tu hi indong sri hong kan umchang indong street lekan tikan siapa ni achim ada kuat lo na tikha kan kaltak keiman hin fale sizong Sunday school sizong hin keiman ni tuam vokala chun thongthat chim nak le sizong tha jang pek sizong keiman hin tuam vokala it is her nin tikrak chol chang ikachun minung le sinak in achan jana in khat in hi te an zola bang kan tilo hika athu mi pakhat te mo pani te long ki anak siton achan jana minung le sinak ka tha jang ader chan jong khatam pi zia ti in ichial imu kadang tang minung tam na ma Indian hala akan korak sakhi kabanung sun kadu chan jong khatampi ve ko minung sinaki minung loin thong thawan chim tha jang ba tha chen chan jong tampi ko saman selo ka thai mi pakhal boy pani tha jang aka pek me chu hi kadir mune jong jal asilai la ho tim hi kai fiang tok boy pani chan tha he aka pek te lai hi training aka pek si hi athal liu te se karak i thai atak te in chu boy pani abakam ning te in thil me te azumo atlak me chu thil ngan pi zonga boy pani thachona ka abakam ning te in kanun naka tu chun ha jong haman tu krif ha bun nan ka somi hi kadot mi ule naw vialte nam maya thong tha chim khonak le tha jang pe khona ka mu ti ka hin kan pathian anung mi pathian abakam ning ren atwan zung tu asiti mi ta ti ka khan ni si hallelujah ke ma cha shim shima atha tu atutan haban tu te kan nuwate na kan somi chu ke ma cha shim shima boy pani te ti aka pek nang phun asiti ka hin ka chan sung han ka shim shim lai lo ka voi khanak asi tu cha nan khrifa bu jong boy pani tha chona un pen ha selo kan nuwa jong thacham nak te ra kan bobu ti mi te kha vun chim ka do chun ka chim tu ke zong haban tu te mi maya thong tha wa chim tha jang wa pek ti in khan hi minong tampi maya ka dir bal lo te ka cham baw na jong tampi lai kan chim chia ban tu ke sen thang kan si te ka lai khol hi kan thiam shim shim lo arwa zia tu ra kan thiam lo sia devi ni za ka ti ka ma jong jong phe kan si kan khat ka wa ka ti ma khat ka ti khat ka wa ka ti kan hangam tu chu za aral tha te en kan cham baw na ka kan ni mu thiam na lai kan ni bom na lai ti mi te kha atoi kho chung te won chim ka do im siapa ni pathian biala e chung khar konga tampi akan chonpiak chang keima na kan afim de mi chung khar le jong in ai zom de mi jong tampi nan ko lai sema so keima e katol mi te la keima tha jang kai lak mi te nan sina tu zan le chana kavun i share ven halai ti mi te khavun chim kadu e apakhat daga se da chim kadu ti se kan thei chia ban tu no a kong a hlom pa te tha jang bun pen ha usit ya kadu e no a chu kan thei chia ban tu pathian bia thei i pathian ni rian a fiel tika long la sak lai te ati long la sak lai te chu liu chana valai mi vialte ni ahau mat pathian an kol lo ti mi kha kan thai pathian an kol lo tika pathian ni bia a chot ni chuti chun long na sak lai ati tika pathian abianing te no ani atwa ti mi kha kan mu chuti chun an sak ilong an sak chung vial te kumzale ti an raw i chuti chun pathian abakam ning ten ro asur te valai mi vial te ashon ha ti mi kha nangak chiat ten kan thei chu mi kha si chu chung te azira tha jang pe kan du ti si si a ke jong tha jang kai lak tu bi da si kan mu peng mi chu no a tilong kan mu peng ko nan achung maru irian atwan pi tu anu pi la afale pathum kong hi tu zinga tha jang pe kan du na chu fak pi na ro si sia chu nai fiang ko lai atu ka tir mun te in siapa na kan chim za kan vale tang vai dor ava harning kan vale nor nge ava harning chu ka ro than mi chu no anu pi anu na han tam pi khwa ka ro zida karo ti si atua ahin minong tampi lai mi tampi mi vial te kan sidi ko US from labang azun azwal lai tlang le akhachun lo tho e tikhin po chom rak si ka kan vale tanga khan idor mi khan tam deu kan vale tang ani dor i zekade harsat na anton zonga an vuak na zonga ziban tu anton zong an vale tang ani dor deu na lai hikaram kan phanchang nuwa hin chun ka chuan kho ve singkar madam haja ani miak chin te ban tuk mo an mani rin an tuan kho ve tika hin vale hi an herlo va kan herlo tin an ngam asang an ral atha tika vale nol ngai ti mila vale tang dor ti mi har tuk chang i makhatika khan atu bantuk te en kan vale ne biaka khat akan chim tika o kan ngai tlompar akan chim than tika kan ngai fom ti lo voi khat voi ni zar khat mo zar ni mo te na chim tam ti li kan kal chang nang ma pa ti mi mu zairal lo na khara chang du sa aram to kan ngai ko nan tlompar avun luan de avun sau de ti a cho kan chat ti lo na chim atam tuk na zai atam tuk nang ma pi na film lo hetin kan vale zai kan rel tin ha lo
ลายมีตั้มปีตุชุนอาฮิกากระโดดมีกันนูเลนหากะอูเลนหากะนาวเลนท่าสังเป็กันโดดมีจูตัวนายอีใบประจาชงเจนิสิสุกันหมู่เจียบันตุกเต็นปัจเจียนี่มีนุงอากันเซนหัวชันอรวงจูหอยเล่บอมตูดิงะบอยปานอากันเซนมิซีที่มีอีเฟียงหาวสิท่าสังเป็กันดูนะสิตินักกันบอมนาลายกันหอยเลสิติกันนั่งจงฮิกาอาจจะหอยชานังไงก็ไลอเมริกันรำละบังอาจจะ best friend ที่มีอุตสาหเป็กตุกไงเช่นนักอันตนจงอันหอยเลอันชิมมาสานะลุงละเทนักstraight อันไงติกจงอันดาลิงเฮจงอันนี้เปียติกจะ problem ปักขัดอันไงเด best friend ค่ะจงจะเลยฟุมาใส่ชิมมาสาตอนสิอีใบประจันชงเจนิสิสอากันชิมมันตุอินอาดัมหอยจะอะไรบอมตูจะเดียปัจเจนไอติมมีค่ะสิจุดกันฟ้าเลยฮีอันจะหอยทับกันสิเฮร์ตุกีบอมฮีอันเฮร์ตุกชังชันปาเลกงจงตั้มปีกัดชิมแต่ละมาสบิกานูเลนมูกวันชิมดูมีสิจากขันปาเลค่ะอิลมตุกลาวโมปาเลจันค่ะอาราเวเตลัยกานูเลแบบปีกิโมกันตัวหาดิ่งมีบอยปานอากันเซนหัวชันมีเตค่ะตัวขอชงเตนอาจารย์กันไงตุกเราจากขันอารังเดินกับวันกันไลจุดจ้าชิมกันดูมีจุดใจด่าสิติเสียจนใจกันทีละกันวาเลเดฮีใจทุกอินดาบงอันเฮร์ใจทุกอินดาอันจ่าหอยชากันสิกันเฮร์ติมีเดค่ะอีที่เชื่อมหน้าอุสิติท่าสังเปกันดูนะมีน้องตั้มปิดเชื่อใครจุกันวาเลใจกันเรนหาเราใจกันเรนหาเรากันมาตูจุสเปเชียบักันกันนิจับไล่ไม่ตั้มพิกอวร์เรานักบิงมูปักขัดเด็กค่ะตัวฮิการามิกูกระโดดมีกันนาวเล่กูเล่กันนูเล่นั่นซีซองฮิดิลมุนเตหินรถนังหุ่นหาเสร็จยากระดูมีสิดาสิติสิจนมีดังเชี่ยวขาดนูปีเล่จูอันมาจูอันนี้จับตุกครุฮาร์บักอินอันที่ชุบซองอันมันสังครุฮาร์บักอินอันนี้จับโดนลิกเด่นอันนี้จับอันฟ้าเล่ทุนนมปิดอันเชียนฮะอันฟ้าเล่อันอังกีเกียร์ครบบีบอยากอินหันกัลตังฮะค่ะบอมตูชาสโลก็โดดมีกุลนานะจูจ้าอันจ้าหอยชาที่มีละบอมตูชาที่มีจูนวาบาใจด่าอาชุดไลนวาบาคุยกับด่าอักไลอัดชิลอัดทวมอัดลำติงโมอัดท่าจังอัดเดรโมแต่ชุดนักเรียนอันจวนนักสงะนันวาเลฮีซูเปอร์วิเซอร์เตนิโมอันโพสน์อันเน็กจันตัมพิโอเรียนจวนนักฮาร์สัตนักอันต้นจันตัมพิโอกว่าใจด่านั่นโลนักเรียนจวนนักใจด่านั่นโลนบาตุกโมชนเบียกดิ่งอันซีอันลุงอาบาจันที่อัตมตุกเวโกโดมิเลนาวนาจูจักชาเตชนโคอิซวมนาวซีกว่านบาตุกโมเนเรียนจวนนักใจด่าอโลใจด่ากันบ่มไลถ้าจำนักเตจงดิลปีดิ่งซีนี่ฟุตินเตอินเนเรียนจวนเรามีนูกันซีซีอาจนเรียนอันจวนเลียวเตอเห็นนี่ขัดมินปังหามประชาเตโมถ้าจำเปียกนาวสิติท่าสังเปกันดูนะอาเรียนจวนนักอาศัยได้อโลเตียนหาเรานักไทยเราจูจะบอยป้ากว่าเรียนจวนนักทัดชวมุกเอาเสอปงกำให้อีโดนหาเสตินคุบบิลเตทัดจำติงะท่าสังเปกันดูนะโดมิเลนาวนะกอลป้าประคัดนูกอลนูประคัดนี่อะไรเลี้ยวเปียอินเทอร์วิวอันดักตัวอาวาป้าอามาจงมินต์มีเซเวโกอีอาวาป้าจงค่ะเรียนจวนท่าจิกติลายบิสเนสท่าไงที่คินอนุปีข้าจอมเดจูอินเทอร์วิวอันตัวมีกังไงปัตตักเต็นกะลุงทินอากาศเลมเซดาสิติสิยาจุนอามาจงมินต์มีสิไพศาตัมปีโชวาตัมปีอมุโคเวจุนเนี่ยชิมิจูกว่าป้าตีโรลเกย์ฟาเตฮีตีกว่าจะทัดชัวกะฮัลเปียกเตโอ้กว่าทอนเกย์คอมิสิบอยป้ากันมาคริสเตียนซีซุมตูดิมหัวนาจนโอ้บอยป้ากว่าทัดชวนละเปียกจะเกยจงฮีติเลโรเกย์คอมิฮีดิมหุนกับพันคอมิซีตีนโรกันไอไลปะปะอุจงะเจบันตุกันตัวไลปะปะอุจงะอปะขัดนักปัจเชนจงะอีลมอปันหินากันวาเลจงะเห็นอีลมเทียมนาอุสิติมีท่าสังเปกันดูนะจุจ้าฮิกามุนาเรนจวนโลมินซีซีจนเรนจวนจงะปะขัดเลปะขัดทัดจำนักอีบอมนาอุสินว่าป้าเรนตัวเด็กคุบบีเดอาจารย์ทัดจำเปียกโกลุงรถไทยนักวันสัตนักเงยเช็ดนักอินบอยป้านางมันเฮมโกตินท่าจังเป็นหาสิอารักจินติกจงกระโดใจด่านนโลกว่าใจด่านนโลตินท่าตินนัชนนบีเรนอว่าป้าจงเนี่ยอัตุมีฮาร์นักเตอเรนจวนนักอินตัวมิเตอันเชี่ยวเวสเซียจนโอ้นัทท่าเชียละท่าเชียละท่าเชียดิ่งสโลตินท่าจังตุค่ะเปกดิ่งสิอาจารย์จะนะจนอันตุนมิเตเตฮีท่าจังตุสโลอินนางมันนี่ท่าจังนับเปกเราเสียนว่าป้าอัตุกอฟอยตุกนูปีจงจูเทียมนูเลว่าตัวชิมมันดูปักขัดเลยปักขัดท่าจังเปกนักเลยชนนักเลยเบียกันชิมเราเสียจะตุกอฟอยตุก
ikan khwa zida kan ton ti siapa te hi alhal yo pathian re nak ton yo kan khwa pa pakhat pa umi motor mong athiam ko kan hi kan khwa kan nak hi nai pali mok chonga khin citizen hedipol green card te boka shop lang mangsi kan nak khofa te sitika khan le motor mong athiam ko tika khan siapa te kha aisom vun ka zulta tikhan ati tika anila khwatlong la chung te sitika khan kasyang law ka du law ko motor mong so an thiam ko holle zong a haulo mi khi amma de vakal ko na se tikhin ki man tikhin kati makhan tikhan nu pile le kati chang hwa kha o se ve ko motor mong thiam lo mi motor mong bop hau mi song se phone lo tikhin a lo makhan tika avakal imidang kha ai som na avakal chan tika ka ro chan tika kalung tha ti lo o hi thil tha se lo ti mi kai fiang chu cha ka wa pa zong ka chim chu ka wa ka ngai thiam ko thil tha to nak le to an don tu ka si cha ka ngai thiam ko tia sual ama sina ngai thiam ka no makan hoi pa jong chu kan nuwa ten kan ngai thiam ko kha si kom sia tin ama sina ngai thiam ka no chim ka du mi chu nu pi le kan bebi tuk ti mi te tha jang pon pe kan ha ka do nawa pa hi that nak le na chim si se lo that nak le akal lai chet nak le na kal si se chet nak le akal ve shim ko lai chu cha a nawa pa a tha jang ader tika mini an nek tika mini zai an rel lo tika hin chet nak le va chim so lai chi ti mi tha jang pe kan duชัดนักตูนัดชิมลายนัดท่าจังทนเกากระโดดขบันตุกนาจูเสียเรือเปียกละบอยปานอันมุกตะโกตินท่าจังเละลำนับเปียกเสียจะอัดท่าจังอัดทนชินลายโอ้โหเลยกับว่าฟกลายกับว่าตีลายตีมีจงไอซุ่มเขาลายจุดจะกันเบปีตุกนูปีเลยกันเบปีตุกชิงชันจุดจะนว่าท่าจังเปียกตูดิงะท่าจังเปียกกันดูใจติดจ้าปุ๊บกันนูปีเลยกันวาเลซีจงะฮาร์นักอันตุนatu kanu wa ko tam pi te khan ding chu tam pi ko nan chan tam pi kan ngei lo cha voi kha chu arian 20 hoi la ka hin thla lewa khan fak takin arian 20 pachel le ren 2 minute fak pin arak ti meeting an to ti ka khan mi maya khan adir ti khan arak soi fak takin asalo mi pi kha arak ti kan ton leng mang kan khrifa bu kha man tuk thiam khati si ka khan angai chia achal ti lo makhatika kizong kachel velo amhan ko hitluk akan tiding selo kan man ko mi chil tha zai man thatlo na zai man kan to lo mi khatin akan ti mi khachutin ifa sa afoite aza se tin kan ti lai zia asilong mi pi achimi hi jo asi ko tin ki dia tha kan sining de lakter ko sutin iboi ding afoi tu ko sama zo ka tim ju do boi panya kan thai ko boi pan ya kan khal ko chu cha kan ma ni le ru ding salo kan ma ni ti ding salo kan tha za tu thon usi ta tha chia la na ngei chia la ngei chia ding salo haban tu hi boi pan ya kan mu chu sa tin tha jang le lam tu ka pek te ka angei chia tu kan angei chia ti lo a tha chia tu kan a tha chia ti lo tha jang tu ai lak than boi pam hai akal chan tu na long chin tu angei than hallelujah chu cha nu pi le kan be pizia hi kan fa le cha ka be pizia hi tu zana hi ka noa in sung kharna ban tuk te in noa ni long asak kumsa le ti asak ko na en anu pi ni adong tiang abom ti mi hi tha jang pe kan du na atem tur ve ko lai valai chung mi vial ti ne boi pa an kal tak long an sak chuma le mini mi shut an ti na mini zai an ran ha lo pong le kam te long salo valai chung mi via te ni zai an ran ha lo an thang an shet na an bob na lo zai tik mana chat nak an mun ha lo nan shut chang nan mol chang te an ti len ko na in no a anu pi ni chun avani pathian o athei ti ai fiang tuk cha zai ban tuk har sat nak lingza nak lungra thai nak zai tluk in aton zonga ngule a zai tik mana ai mir lo ava pa nu kha adong tiang azul ti mi kan mu hallelujah chu cha hi ka mun ummi ka dot mi ku le naw na adong tiang nan vale an biangai dinga le nan vale tang te ding in an tha jang ader changa tha jang pe tu ya le chun ai piang thar lo mi ashin than lo mi jong tampi anum ko lai chun ha jong an cha thla cham pia ko thang zai ti mana va thang chet la na va pa zai tlun ashu zong na shut ti zai ti mana va ti la ka va na cha ko do ko ke ma cha na si na cha ko kan bo chan do ko tin tha jang na pek si sa arau lai lo ai thleng shim la zai tlun zoding sai si zong zai tlun a cham ba mi zai tlun ader mi si zong nang ma tu ni tha jang na pek ka va kan bo chan do ko na fel ko na fa le zong ni kan bo chan do ko tin tha jang tu na pek si si a ju arau lai lo ai thleng shim la mi vial de ho po te an film di an ma le tok te in how man mi shut kan selo an ma te in khorot kho nak lung chin an ngei thlok an ngei chu cha zai tik man an nawa a cham bau te ka a cham bau na zai tik man awa chim la a tha jang ader te ka chet nak le zai tik ma
kal pila thon nak bia tu tha sang tu kha pe lo chuti chun nan nu wa tin ti khinan kar han asisia chun boy pa ne anuami in sungkhar boy pa ne sungkhar van rama thachwa ampek shim kon halai chu cha hi ka kan hu banduk te in no a anupi ni adong tiang awanol anga e adong tiang long an sak e chuti chu sungkhar ting te lut nak an hu banduk in hi ka arami kan ni zong boy patang te idor na usilo kan vale thazang pen ha usilo kan vale maya zo chun ok tak kan sisia chun kan vale ani thleng shim ko la ti mi zong kha a pakhat nak te von shim ka do im amine pangate song tlopal a vale cha zong vale zi tlokna nan bepiti mi zong tlopal te thazang kun pe ka do i a kan thei chia bantuk te israel mi phunvial te chu pathiani kanan rama kan lut pin halai te ati inikha nonikhat ashoin ha te ka adong naga joshua ku chunga amphani joshua ku chung in jericho khwa andau i chu jericho khwa andau di in nik ram khanu ram khat pathiani kan pek halai te bia akam na i jericho khwa andau adi in khwa khat pakhat ai khwa ti mi an phanchan chu am phanchan te ka pathiani achi me chu zai thil man nan lak lai lo zai thil man nan feel lai lo zai tak man nan mi thila do pathiani bia achi na sama so kan thei chia ban tok ten a khan ti mi pani athil rum nak le ve azau ka amit thi to ka chat lo makhat ka athli ten ai lak athup eat nak tang te ai thup bi hom man an thai lo anu pi zong ni a thai lo a fa le zong ni a thai lo ama te long en chu ai thup ti mi kan mu chu tika ral an dau chan tika an tei ti lo an tei do joshua se boy pa maya abok chang boy pa zaida kan ton zaida ti boy pa maya abot tika boy pa ne fyang te chim namin ha ne kalung chin an ka thur nem te ti achim tika joshua ne andi lakte a hlat lana tika adok na a khan ne ama le ama ai puang o ke ma ne boy pa du lo na ka tu cha a boy pa chinu na ka ta chu thil ka fial tia a khan ne ai fyang tika chuti chun pathian ne zaida thwa asia chun chu a khan in angai mi ama ai pe tlai mi vialte anu pi se a fa se asal se asaram se andi lakin thana o dia pathian ne bia pe chuti chun israel mi vialte ne maile a an to angam tin hak ngalo cha tin a khan le angai mi asal anu pi vialte lenga an chona e lungi an chep nai me an khang na an thidi ti mi ka kan mu chu ne zida alang ter ti se chu sing tu pa le pathian le kanan thang lo chu zaitlo na nan be pi ti mi hi thazang pe kan du na thinak lam tiang na kan kal pi kho hika anu pile afal ne zaiman an thailo na in pajem asimini sul nak atwa tika afale zaiman asiri lo mi zaiman angal ri lo mi tiang thinak tiang an phan ti mi ka kan mu chu cha hika mu na sing tu pale vial te na thazang pe kan nan be pi tuk tharau le na kan shoi tu ding ai nan be pi tuk sangshan nan ni chu nun nak angai tu nan si pale vial te na chu cha pathiam bia chu akan mu banduk te pale chu ti kumbil de tha champeng na selo van le an kut clear peng na setia efisa chunga pathian akan chompiak bantuk te in ni fitin te nanun naka boy pa maya hin kun lo thacham nun te in sungkhar nanu pile na shoina asisia chun lot nak nan mu shim ko lai chuti selo in atu sia pa ne tampi akan chompiak bantuk ten thu mi na ngai sol nak na to pathiam maya thatlo nak sol nak na to asisia chun zai anghal lo mi nanu pi zai man anghal ri lo mi na fale thi nak asiko lai chu cha zai tluk na nai bepi hikam na sing tu pale vialte chu cha ahin boy pa ibo chan na usilo boy pa tang te idor kong na usilo boy pa bo chan butin kanin sungkhar kan shroi sia chun zungzal nun nak lam le na kan shroi lai ai no mi sungkhar ai do mi sungkhar chu kan phan shim ko lai chu cha pale vialte na ibutak ulo tharau le kan shroi chin ko u khrifa bu nan shroi tik zonga in sungkhar nan shroi tik zonga boy pa hin number pakhada chia ulo chuti chun tang dor nak te boy pa ti za bu te nan kan shroi sia chun nan nu pile kan luat shim ko lai nan fa le zong an luat shim lai khrifa bu zong aluat shim ko lai ti mi te kha chan toi chung te akhan ke ma zong ni nan sina thazang vun pek kadu ve mi si mailia chan tha sia chu tampi te khan nak le zong mo thazang pe nak le zong kan kal ti chen lai to zan le chan zong ke ma ni haban tuk te im chan thazang vun pek nu le zong se pa le zong se kan si kho tok te boy pa mai kun ko na usilo boy pa i bo chan ko na usi ti mi te kha atoi kho chung te thazang vun pek mi kadu mi sinan di la boy pa ni thachona in pe ko na se Hallelujah boy pa atha tuk chen san kale kan di lakin di ru sanote thacham lan te a nu leva kong hepet lain boy panin asung loi tuk mi thachwa vial te laka asang chem mi thachwa na an pe
คริสนินอากันโดนนักใจคลุกอินมันส่งสิจะเฟียนนักดิ้งจานูเลวาอินคันปอยปานี่อากันจวนเปียกนันนุปีนัดโดดโคลาวาเห็นน่าอายโอเอ็นอาหามันเนี่ยอันดักโตไลแล้วนับภาษาฮีอุปัตนับเปกลาวาเห็นอาหามันเนี่ยน่าอายโอเอ็นอุปัตอันดักเปกแล้วเอทีอีทีนุนอิสมตีโจมามีนูวามันอิโดโคลาวาจนทิลดังเวลเตฮิโจชุงทูเลียงนาบันตุอิติตนาบันตุเมนสลายมาจากบอยปานินูเลวากาลักินทอกอินโดนนาอามาสบิกอเลนีปักขเลปักขัดปะเทียนตูนิงินกัลลานมีนุนเงยดิงอันกันตุสักเปียนันนุปีนับภาษาสินมานะนันนุนายชมเทียมละว่าจนเดใจตินมันนี่ปะเทียนสินินนันนุนนายเป็กไหลที่มีจุดอาศัยเขาเราตักษามินุงกันภาษาตักษามินุงกันนุปีเลมันนี่นาตากสีกตาดสิเวตีนสักตาสักนุนอิชมโคละว่าจนนูเลปาอุเลนาวนาโรรันนาพันเตลัยมาจากบอยปานิอันเปกมีอสุงลอยมีอสุงลอยจะมีขจวะนันนุปีอะนันลุงลบนาวิลเตค่ะอิบุตโลนับภาษาอะนันลุงลบนาวิลเตอิบุตยังสมกันดูนุงะนัสถานที่ไรเราจังหวะนัสถานที่ไรเราฮีกุมจังเดลวนักลจังจานตำตักกุมตำตักนรกปามเทรโซโซเมนปะเทียนนักอินทิลดังอาจารย์ตัมปีนรกเปนันุปีนับภาษานักอินทิลดังอาจารย์ตัมปีนรกเปจังซาจังนาวเสลุงฟีมาจูจังเข็นนดูอาจด1 2 3 สกออาซากจังก็นี่นินทกันบอยประตูนิ่งเต็นก็กลาจังก็ไล่นาทีอาจนที่อตูปกัดเทียงทาราวนินนังมาบ่มเตียงติมเจ้าเทียมก็นังมาดูเทียมเสฮาเลลูยาไซตันินกันมิดอากันโจเทรสวลไซตันินทาราวเลกันนาอากันเช็ดระจุจ้ากันนักเทเราสบายสรุนี่นะนักเทจังนักเทจังเสียจุขวดเชียจานทับเปดูดีละนักที่จะดูนักข้าจานทับเปดีละโลปอยบะเบียนิงเต็นปะเทียนตูnumber 1นักกันเชียละกันดูปีกันภาษาเล่อดเจมีฮิวเลจงะปะเทียนคนจูยิสุคนนัดเจมีนันปิสจังโกเสยิสุคนนัดเจมีจูนับภาษาเสวจังเสจูนัดนักจูอัลลัมคลิปินกันหลักตระจังนาไลตุจานาฮิกองให้เป็ดไลน์กันจนเพียงทางเตไลใจตินดากันดูปีเดกันภาษาเล่กันโดดนักกันหลักตระไลตีมีค่ากันรัวจีทานไลฮิเวียเวลเตกันเทบิปะเทียนเบียจงะลมนักเบียกันชิมนาไลปนิเตลงเสปอยป้านังมานักินเทลดังเปปียากเชียสัวกับปัดนักไงเทียมติวโลปนีนากะกว่าปานักินกันนุปีนักอินเทลดังตัวเปปียากเชียสัวกว่าปาอะกันนุปีอะสลาวินเกยมาเลเกยมาอะเปกระโซนไก่รัวอีตีอินนุงะบรรทุกกลางบาลบรรทุกเตรดิ้งอะจุบรรทุกอินกันลงไปกุมส่วนมีกับปัดนักเวลตะไงเทียมเขาเดียนัสวลนักนัสินิงเวลเตปอยปมายาพวนทานุสิโลปะเทียนเบียนันเทนิงเตียนบอยปะเลียเกตทานุสิโลเทียงคาราวบกนักทองอินชุงคาร์วานรำตักตักอาโดตักตักมีนูเลวาจุดที่จุนเซอร์ทันจังนาอุสิฮาเลลูยากันดีละกันสุปานาไว้สริกันเปิดตีนาไลจำตีนากันในนาไลฮาเลลูยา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 บอยปานมินทางชัดอินกูเสฮิวเลจุงาอสุงลอยเจมีทักษะสังเจมีชุงคาร์นักเป็กจะอากาโลบอยปานังมาทองอินนุปีกับในโคนังมาทองฟ้ากับในโคบอยปานาโดนากับเฟียนชินักดิงจาฮีชุงคาร์เป็กนักทองอินนักโจนเปียกมีบอยปานาจงอาหินกาโลทุกก็มีพูนหอยนานี่เห็นอาเบปีเจมีนังมาตูเบปีอาเชียซีอันเทียมเรานะอันปักนาเวียเตงไอเทียมทานโลถ้าชัวเราสุงจำสิมีนุปีนับเป็กมีเลปัสสาวนับเป็กมีชุงคานนับเป็กมีอะ
นางมาณจิมนิงินกันนุปีเลกันโดนักกันลังเตอร์เทียมเล่านักเวียลเตบอยปาโดดเสียกันเทียมเล่านักสิเสกันปัสสาวะจุงอาหินกันลุงทินกันนวมนักกันดีเรียมนักบอลเลวินเลงเลยอาคันทิลลีอากันบอยนี่ปวนักกันบอยบอยปานวมนักอากันบอยปีสวลจะหินนูเลวากาลกะเซตันจานทาอัลลานูเลวากาลกะหินขวดเชียนิมุนมาอัลลาอีดูซาอินรู้จุงอีแคนเซอร์จบนักบรรทุกอินชุงขาดชุงอาโรคเรานักละมากันกันปัญจัวมาอีต้นกันดูเราจะมีไงเช่นนักต้นกันดูเราจะมีบอยปลุงกวยนักเทนนักนุนโรคนักจูกันนูวาการาหินอารักพันจัวมากันมีพุนสนะอารักพันจัวมาจู่ๆนาดูมิสลาวนาตินเปียกมิสลาวนูเลวาวิลเตนินโดนนักอินขวสักทีดิงาเลอาสังจะมีปะคเลปะคัดบอยปานังmanin nakan dot bantuk in dot zia tiam chin min nun ngei ding in nakan du sak piak mi asina kong tu chuna athar in nakan thaiter than cha boy pa kailo faro ni chin mi ai do tuk mi rang leng bat rang la bantuk tein an nu pile sina boy pa du do nak lung thine an mu khona nga an mit vial te thlen pia ko boy paอันปัสเลกบอมตุธาเจมอาสิโคนาดิงจ้าบ่ทันจ้าตากเจมวาเลธาบอมตุอันสิโคนานูเวลเตนาโซอันมูนิงอันรัวนักเข็นเปียโกบอยปาชุงเลยโดนนาอินนูเลวากาลกะปักเลปักอันลุงล้มนักอันดีเรียมนักสิเสอันนี้นวมนักจูนูเลวากาลกินอัทกทานโคนางาดิงจ้าบอยปานางมันลำลงช่วยชินกูเดียนมินเทียขชัวกับเบอันดักไทยเรารวงอินูเลวาการิเต็มตรนนักวิลเตจูยิสุคริมินจูสิลวิลเตชาดีจังเสบอยปากันดังนั่นเรารวงกันนุปิเลนกันปัสสาวะทิลดังมิดังตูเบียปียกันชัวสวมิกันปัลนักวิลเตจูตูชูนาจุบอยปาล้วนนำจังเสตียนมินเทียขชัวกับเบกบอยปาอสุงลอยตุกมีชุงขาดวันรำอังงันดัมมีนูเลวาหอยกมนานางมานี่นัสเซอร์นิงเตนกันงี้เขาจิวนักดิ้งจ้านักกันจอมเปียกมีจงอันมินทางฉันเขาเสกับบิอาจูอัลลักินกัสเซนาอารักเกลัยแล้วตัวเศรษฐีกระดูมีกัดลินตะไลตีนเบียกำนักจูทุชุนทงชาอ่างไอมีกอูเลกันเอานุนอะนูวาตัมปีนุนันนัดลินตระจังไลจันมินทางฉันเขาเสต่างเรื่องกันจานจานกันไม่ได้จานเวลเทจูนางมาดูนิ่งบรรทุกอินทลินตระกูโซเดียลมนักเบียชิมจกเราเป็นคำตูจีสุนิมินทากันจับเทียนปวดปานี่นันดีแล้วกันช่วยเปชินกูน่าเสกายลมจานอะกันนี่ต้องทันอะไรโม